โอ้ไปได้อย่างอีแม่ก็หอมอีวะเขาว่าอันเอาตีเฮาเนี่ยวันนั้นเขาหอมปันอีแม่แบ่งเกิงเขาถ้าได้มาก็จะเอาเข้าตีดินเห็นแล้วเนาะอ่ะศรัทธาญาติโยมเนอะเอาพระอาจารย์อันนี้แหมเอาตังออกไปเอาไปปักละอันนี้เป็นหอมมาแต่เจ้าเขาถึงบ่นับใช่ไหมเอาปักเลยอันนี้บอกคือเปิ่นแล้วเอาหอมท่านอาจารย์จะเอาไปหอมมันเอาปักเลยอันเอามีชื่อเปิ่นเอาตังออกก่อนอันนี้ได้จากวัดหล่องกูปอนนับเหตุก็ได้เชือกเล็กเชือกน้อยเดี๋ยวเขาจะบอกเปิ่นว่าได้พี่น้องหล่องกูเปิ่นหอมมาอีนะวันพระวันนี้เปิ่นหอมอันนี้ก็หล่องกูนั่นสถาบันหล่องกูแต่เจ้าไปตะคืนไปนอนวัดหล่องกูเวียงป่าเป้าสถาญาติโยมวัดหล่องกูหั่นก็ได้คือเปิ่นฟังว่าครูบาอาจารย์เปิ่นจะไปแปลงวัดแปลงวาสร้างวัดใหม่ที่บ้านเหล่าเปาวัดเหล่ามนทาถ้าสถาญาติโยมได้มีโอกาสขึ้นใจได้ไล่ใจตันเนอะใครจะเป็นเจ้าภาพตรีดินก็บอกกันได้โทรไปหาอาตมาก็ได้หรือว่าฟังรายการวันพุกนี่นะเปิ่นจะแจ้งว่าเลขที่บัญชีอายังคนเฒ่าคนแก่ว่าท่านอาจารย์มาเดียวอีแม่จะหอมมาเดียวนี้เอาสลุงไปซอยลงได้สตังมาแต่หือบ่ฮู้นะได้สตังมาวันพระนี้วัดร่องกูได้ต่อใดได้สตังมาแล้วเนาะอีพ่อจะกลับแล้วล่ะเอาเดินทางปลอดภัยไปขับรถเร็วนะสบายปลอดภัยเนื้อปอเนื้ออนุโมทนาบุญไปดีมาดีตลอดเส้นทางอันประหลวงกำนันเป็นบ่าวเนื้อสถานี่นะปอกกำนันเวียงป่าเป้าห้องน้ำส่งอยู่นี่เนาะอันนี้สอบต.กำใจวันนั้นยังงามกว่านี้วันนี้เป็นแม่บ้านเห็นแล้วอันนั้นเปิดมีที่พักหันด้วยกะรีสอร์ทวันนามาพักรีสอร์ทได้กะท่านอาจารย์ก็ของอาจารย์กะเน็ตนะอย่างอื่นป่ะเขาไปเอาได้พระเจ้าแสนตนเตียนมงคลเนอะซ้ายขวาเปิ้นไปเอาแล้วอีป่ะยังมาเด้อเบิดป่อกระยูเนี่ยกะได้ป่อเขียนมาแล้วเขียนอยู่ล่ะตู้เป่าเสกนอกบนนอนนี่ห้องน้ำกะตู้ตัวนี้เป็นเป่าเสกห้องบอกเกิดนอกบนนอนนี่ห้องน้ำพระสงฆ์เนอะนิมนต์บ้านของสอบต.เพียรศรีปทุมธาเพียรศรีปทุมธานี่หู้จักเนี่ยอันนั้นเพียรศรีปทุมธากับแห่มคนตีบ้านอันนั้นก็เพียรศรีก็หอมมาปันนี่นะเพียรหอมลูกลำปางมาเพียรศรีเหมือนกันจะได้จื่อเหมือนกันนี่อันนี้เราเป่านี่หลายหมื่นไปว่าหมื่นเดียวอย่างบัตรต้าเหรอไปเม็ดเลี้ยงใหญ่มาหอมหมื่นได้ถ้าแปลงแล้ววัดข้าเจ้าอีกคำเดียวหิมบานเปิ่นเนี่ยไปวัดข้าเจ้าบ่อีล่ะถ้ากลัวนะไปวัดข้าเจ้าอีกคำเดียวหอมปันหมื่นเดียวผมได้ไม่เลี้ยงเดี๋ยวขอพอกันแล้วจื่ออย่างเต้เปิ่นหอมมาในสถานหอมมาปันหนึ่งนะวันนั้นกำเดียวเป็นหอมมาคุณเพนสีบนเขาจำเนียนบ่ใช่เพนสีจำเนียนกันทาทองชุมชนบ้านน้ำทงลำปางหอมมาปันหนึ่ง
กระเดียวปิดอาจารย์เปิ่นจะเขียนอักขระลงเตียนมงคลถึงสองข้างซ้ายขวาพระเจ้าแสนตนโอ้ตะกี้นะเอา1,200ก่อนเนาะโอ้ปีน้องบัน1,251ครับบ่เอาเป็นสองเอา200เอาเป็น300มาเอาเป็น300เบิดเขาขี้ข้านจำนะมันจะลืมมันจะลืมของเปิ้น50นั่นสื่อว่า50เนาะเอ็ดบัดนับมาเนาะ1,300พี่น้องบ้านศรัทธาไปวัดได้แล้วศรัทธาไปวัดแต่เจ้าเปิ้นนิมนต์ว่าโอ้ท่านอาจารย์มาพบปะศรัทธาวัดหล่องกูกำละอีนะผีบาไดค้อนหลวดอูหลังวัดเหล่ามนทาเฮอเปิ้นฟังได้สตางค์แหมปัน300ปัน300อีแม่ปักต้นสตางค์ปัน300ปักเลยมาปักสตางค์มาเพะนั่นพอจานสั่งเข้ามานั่นประจานนี่แน่นอนกันเฮ้ยสั่งแม่เลี้ยงได้นี่มันธรรมดาแล้ว โหนั่นกะประจานด้วยปหลวงด้วยนี่คนมีฝีมือคนมีปารมีศรัทธาปารมีตั้งการปกครองก็มีปารมีการเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้จารย์ก็ดีเอาดีแตะเนาะวันนี้วันลองไฟเนอะศรัทธาวันลองไฟอันท่านสองอบตบัดเดียวนี้ธงเฮางามดิธงติดปักหนตางเนี่ยแต่ว่าบัดเดียวนี้มันจวนน้ำไปมันถึงป้ายปุ๊บก่อนเลี้ยวเข้าหันเนี่ยมีธงมีธงปักมาสักกิโลนึงขอห่างกันสักกิโลธรรมจักรกับธงชาตินี่นะเพราะคนต่างจังหวัดเป็นมาวันพุกถ้าจะได้ขอขยับธงที่มันถีไปปักตรงพุ่นเพราะบัดเดียวนี้มันปักตัดนาปากซอยเลยถ้ารถมาใจกะเขาตีกว่าเปิ้นบาหันนะกะสำคัญคือเปิ้นบาหันนะเปิ้นต้องการพอว่ามันอยู่ตัดได้วัดนี้นะอย่างน้อยสักกิโล2กิโลปักเลยมาห่างๆก็ได้สัก5 อัน10 อันเพราะตะกี้ตู้สังเกตมาแล้วสังเกตมาว่าโอ้เจ้าโลมาตำแท็กแล้วถ้าบักครับรถจ้านี่เปิ้นต้องไปยูเทิร์นเปิ้นน่ะเอาตีตังในเนี่ยมันทีแล้วตังในบัดต้องทีเอาไปปักพุ่นห่างๆเอาเด้อขอช่วยกันครับเพราะวันพุกนี้คนต่างบ้านต่างจองเปิ่นมานักเปิ่นมันอยู่บ่หันตีวัดเฮากำเตื้อแล้วมันปักมุดยังบ่ได้เตื้ออีปอยแม่บัดเดี๋ยวนี้มาพอแล้วตะกี้ก่อยๆมาโอ้ชะลอมาปะธงปุ๊บก็เลี้ยวปั๊บ ถ้าเฮาห่างสักหน่อยเนาะสัก2 กิโลก็ดีนะเปิ่นขับรถมาปึงโอ้นี่รถเปิ่นมีตู้มีอันทำมาจากเปิ่นมีธงชาติเนี่ยตั้งหน้าเนี่ยเปิ่นก็ก่อยชะลอแล้วเปิดไฟเลี้ยวมับมาถึงป้ายที่เขาบอกวัดมณฑารามเปิ่นก็เข้าทันทีนะก่อนมาอ่านมันจับปัดโตมาซิวเลยเสร็จแล้วเอียบปุ่นไปยูเทิร์นแหมกำลายปากตางเจริญบุญเนอะศรัทธาก็จ่วยกำท่านสองอบตนั่นนะเป็นหัวหน้าเด็กน้อยมีหลายลูกเปิ่นม่วนเปิ่นจะได้วัดใหม่กันนะเด็กน้อยทั้งหลายจะได้วัดใหม่แล้วได้มีสนามวิ่งเล่นแล้วหรอลูกหลานเกี่ยมมาอยู่วัดใหม่แล้วศรัทธาวัดเรามนทาวัดเหล่ามนทาเนาะที่บวงสรวงก็งามมาแล้วว่าเดียวผลไม้มาติ๊กแล้วเนอะไผ่มีบ่อฟักบ่อน้ำแก้วแก่นงามเลยศรัทธาเอามาเนอะก่อนจะเข้าพิธีวันพรุ่งนี้ถ้าวันนี้มันยังมาบัดตันเถอะก่อนจะเข้าพิธีก็เอามาฮือตันเนอะเอามาฮือตันเลือกเอาแก่นงามเอาหน่วยงามนะหน่วยบ่งามนี้เกิดมาจะบ่งามศรัทธาต้องเอาหน่วยงามมาเนอะพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เกาลูกปลูกต้นไม้ต้นมณฑาบัดเดี๋ยวนี้เอาลงดินไว้แล้ววันพุกจะเอาดินถม
ช่วยกันปลูกถือว่าเป็นการช่วยกันปลูกศรัทธาอันนี้ก็พระสงฆ์สังฆเจ้าได้ร่วมด้วยช่วยกันท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอาตมาภาพก็ได้มีส่วนเปิ้นหอมต้นไม้มงคลที่ปลูกนี่แล้วปลูกแล้ววันนี้เอาลงไว้เรียบร้อยแล้ววันพุธก็จะได้ถมเอาดินเข้ากรบเนาะตามเวลามังกรที่เป็นมงคลดอกเปิ่นป๊อผูกผ้าผูกอย่างผูกลิ้วผูกรอยงามเลยนะปลายวัดก็งามปลายวัดใหม่พิธีมงคลก็งามปัตตะวันนาถ้าเป็นวัดวาอารามแล้วจะงามปันใดสถาพี่น้องสามัคคีกันจะนี้ความสามัคคีอยู่ที่ไหนความสำเร็จความสุขสบายใจอยู่ที่หั่นการจะยกวัดใหม่การจะสร้างวัดวาอารามใหม่การจะซื้อที่ดินถวายวัดวาอารามบัจจัยเนี้ยได้ง่ายๆสถาที่ดินจะต้องได้กี่ไร่จะสร้างวัดใหม่ได้7 ไร่ขึ้นไปสร้างวัดใหม่ได้แล้วที่ดินนั้นจะต้องเป็นที่บ่มีปัญหาเป็นที่ดินที่เป็นมังคละเป็นมงคลแล้วถวายให้โดยสุจริตใจที่ดินที่เป็นกรณีพิพาทก็บ่ได้ที่ดินที่ทับซ้อนเนาะที่ดินที่ลาดพัสดุก็เนี้ยบ่ได้อันนี้ที่ดินที่เขาได้มาได้จากน้ำพักน้ำแรงน้ำจิตน้ำใจแรงศรัทธาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายร่วมกันบริจาคให้หอมกันคนเล็กคนน้อยบัดเดียวนี้ได้แก่เปิ่นไป1 ล้านบาทแล้วก็รอแหม1 ล้านบาทจะได้ครบได้ข่วยบ่ได้ก็จะมอบเพื่อกับทางเจ้าภาพไปอันนี้ก็คงต้องอาศัยบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวช่วยกันโดยศรัทธาพี่น้องช่วยกันโดยจะตานาบุญบอกบุญกันไปลูกหลานอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเนี่ยพระป่าสามัคคีมาช่วยกันนี่มันก็จะได้เป็นผลสำเร็จต่อไปในอนาคตอาตมากึดกอยว่าหันงานการงานที่เขาทำกันนี่มันลุล่วงรวดเร็วอย่างอีกคิดว่าภายในพรรษานี้น่าจะระดมทุนได้มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธามาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาซื้อที่ดินช่วยกันกับพี่น้องหมู่เฮาเพราะการซื้อที่ดินนั้นเปิ่นถือว่าในบรรดาการฮื้อทั้งหมดทั้งมวลการตานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการตานที่ดินสร้างวัดเนี่ยศรัทธาเป็นการตานเป็นการทำบุญที่ได้บุญนักที่สุดเพราะไอ้อย่างที่ดินเป็นสถานที่ที่จะสร้างวัดสร้างวาสร้างศาสนสถานถวายไว้ในพระพุทธศาสนาปุจจาคุณพระแก้วเจ้า3 ประการเขาซื้อที่ดินถวายเขาเอาที่ดินถวายเปิ้นแปลงศาลาแปลงโบสถ์แปลงวิหารแปลงเจดีย์เอาพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้แล้วศรัทธาญาติโยมได้มาทำบุญสุนทรทานได้มากินมาทานที่นี่ได้บุญได้กุศลกันที่นี่เขาก็จะเป็นได้บุญโดยเปิ้นกุยางกุประการศรัทธาเปิ้นถึงบอกว่ามันเป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์นักถ้าเขาเชื่อในเรื่องของภพภูมิการจุติการเกิดของมนุษย์ทั้งหลายท่านอาจารย์จะกลับก่อนละกาสัตโอ้เดี๋ยวจะมานอนด้วยกันสาธุอาจารย์สาธุได้มานอนด้วยกันที่นี่ประเดี๋ยวผมจะไปนอนหอเหล็กปื้นนะปื้นเก้ากล้วยปื้นนะ ไปหอเหล็กปื้นเก้ากล้วยปื้นนะไผก็ได้ห้ามไปหลอกเนอะขี้ข้านล่นเจห้ามไปหลอกนะยิงสวนเนี่ยเอาศรัทธาญาติโยมเขาได้บริจาคที่ดินไปวันนาเปิ่นสร้างพระประธานสร้างเจดีย์สร้างพระธาตุสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิสงฆ์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่ที่ดินที่เขาถวายนี่นะศรัทธามันจะเป็นที่ดินที่เป็นธรณีสงฆ์ไปจนชั่วลูกชั่วหลานเฮาเนอะถ้ามันจะลกล้างว่างเปล่าไปที่ดินนี้ก็ยังอยู่ในบัญชีรายชื่อของตีวัดตีวาไผ่จะเอาไปเนี้ยอย่างอื่นบ่ได้ฉะนั้นก็ขอบอกให้ศรัทธาญาติโยมว่าไผ่ยังบ่ได้กึดใจบ่ได้ไล่ใจบ่ตันกำเตื้อยังบ่ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันกำเตื้อก็ขใจโวยเนอะได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบริจาคที่ดินด้วยกันเมื่อยายพรกำลังจัดรายการอยู่เนอะห้ามโทรเตี่ย ถ้าจะโทรหาทุลุงเนอะ ทุลุงยองท่าเบอร์ท่าสายยายพรอยู่
ยายพรโทรมาเซลยายพรร้องวัวแดงข้างสันกำแพงข้างกำแพงวัดกระทางทุกแหมละกึดได้กำอย่างละประจานเอามาเนอะไออย่างที่ขาดเหลือจะได้ก็บอกกันเอามาได้ตันอยู่เนาะจะเอามาช่วยกันเนอะวันนี้กี่โมงเขาจะออกอากาศก็ตุลุง6:10ล่ะโอ้6:10เดี๋ยวกี่โมงละใกล้แล้วกันนี่6:10จะออกอากาศวันนี้จะเลี่ยงไออย่างจ้า6:10ออกอากาศ7:00นี้ก็จะสวดมนต์โอ้ก็ใกล้แล้วเหรอ22อยู่กะ24แล้วกะปุ่นโอ้สายน้ำคนขี้จุมาแล้วตุลุงจุเฮาไปอันเมืองพานแต่ว่าโทรนัดในอำเภอว่าคณะสงฆ์จะไปเยี่ยมตุลุงหนีกลับมาดอยสะเก็ดจ้อยมาแล้วครูบาอาจารย์ตุลุงมาแล้วตุลุงเกียมจัดรายการเนอะ6:00ตุลุงแดงเข้ารายการ6:00เนอะโอ้ศรัทธาญาติโยมดีอกดีใจอีแม่ตุลุงครูบาอาจารย์จากดอยสะเก็ดมาเนอะไผ่เป็นแฟนครับตุลุงแดงมาแล้วตุลุงแดงท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าพิธีบ่ต้องกว่าละไผ่ไปเอาไม้กวาดไว้เหี้ยก็แล้วกันไว้เหี้ยบัดใจตุลุงแดงจะกวาดนะกะบัดโตบัดได้สักเม็ดตุลุงนะไอ้อย่างบัดเรียบร้อยนี่เนี่ยคนเดียวมดตุลุงเป็นคนจิตอาศัยแม่เขาหิวน้ำเอามาให้สักขวดละมาสักขวดละถ้ามีนมสำเร็จเนอะตุลุงแดงอย่างก็ตุลุงแดงแบบมีเงินหว่าไปเลยยังพอย่างเมื่อก่อนเจ๊ก็ว่าอยู่บ่กึดตุลุงแดงมีเงินเพื่อจะมีโตจริงเลยจริงสิล่ะโอ้นายอำเภอว่าอันท่านอาจารย์อันดอยสะเก็ดบ่มามาจ้างว่าจะได้เป็นมวยอีกอ่ะเป็นมวยอีกอ่ะอันดูบอกว่ามันคือน้ำหมูแก้มหิมถ้ามีเครื่องนอนผ้าห่มกันเตรียมมาแล้วครับเตรียมทุกลุงขอถวายความเคารพและก็ถวายการต้อนรับท่านพระครูชลทานพิทักษ์หรือว่าครูบาแดงเนาะวัดแม่ห้องไคร้ดอยสะเก็ดแล้วก็ตังตุปี้จากวัดจอมแจ้งโดย วันนี้ตั้งอกตั้งใจแต่ดีอกดีใจเนี่ยเปิ้นว่าสร้างวัดใหม่ไผก็ใครมีส่วนร่วมอาจารย์พระครูเปิ้นมีความตั้งอกตั้งใจได้ลูกจากไก่มานะญาติโยมติดกับเวียงป่าเป้านะเปิ้นมาฉะนั้นก็คณะศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายวันนี้เป็นนาบุญที่หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายทั้งภายในภายนอกภายในนั้นก็มีคณะสงฆ์อันประกอบไปด้วยคณะสงฆ์ในตำบลที่เป็นตัวรักตัวตั้งตัวตีแท้ๆก็อาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูสมหวังท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมทุกหลายท่านหลายตนเนาะที่จะได้ตั้งจิตเจตนาว่าตั้งพี่น้องศรัทธาบ้านเหล่าเป้าหมู่3เนาะเปิ้นก็มีความอยากจะได้วัดวาอารามเพราะว่าข้ามหนทางไปวัดก็ไกลแล้วก็มันอันตราย
แต่ว่าประสบจบเหมาะว่าวันนี้นะพศนี้ท่านก็ได้รวมพลังกันจะได้แปลงวัดแปลงวาสร้างวัดสร้างวาเป็นของตัวเองนี่นะเนาะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นปฐมมาฤกษ์ในการคือสร้างห้างแปลงจะมีการบวงสรวงเทพาอาหัก16ชั้นฟ้า15ชั้นดินแล้วก็จะมีการวางศิลาฤกษ์กันต่อไปเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งแต่ตอนวันนี้วันค่ำเนาะพี่น้องศรัทธาก็ช่วยกันตึงยิงตึงใจคนเฒ่าคนแก่หนุ่มกำใจยิงทั้งหลายได้ช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็สถานที่ก็กว้างขวางดินดำริ่วเนาะสำหรับดินนะถ้าปลูกอันยังแล้วก็ปลูกโต้งามแล้วเป็นสวนลำไยเก่าหรอกนะที่ตังของพี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็ซื้อมานะจะว่าได้มาได้ซื้อมาเนาะแล้วจะได้ปลูกแปลงวัดเป็นลำดับต่อไปเพราะฉะนั้นในยามแรงวันนี้เนาะตะกี้ฟังอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเพิ่นก็ได้อู้เอ่ยแล้วก็ได้เยาะหยอกเคียวกับพี่น้องชาวบ้านไปพ้องได้เป็นที่ละเมาเอาใจฟังแล้วก็ม่วนดีเป็นพี่เป็นน้องกันดีนะเพิ่นว่าแปลงศาลาวันนั้นเพิ่นมายังมีอย่างสักยังแต่วันนี้หมดในละมิดเนี่ยนี่ดูเป็นตัวเป็นหลังมาสำหรับศาลาก็มุงตองนี่มันเย็นจะด่านะอาจารย์ท่านมหาว่าเพิ่นก็ได้มาจากวัดจำลองผู้เนาะนี่นะด้วยบารมีอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมโดยได้ไปขอปูจาเพิ่นได้ตึงเสาตึงอย่างมดนะตองนี่มันอยู่เย็นเนาะก็จะกุ้มเมินอยู่หลายปีอยู่นึกนี่นะฉะนั้นก็คณะศรัทธาท่านสาธุชนที่ฟังกันอยู่ตามในบ้านในจองเนี่ยวันนี้หลังจากที่กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงกันอิ่มหนำสำราญเนาะเสร็จสับเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัววีหัวปะแป้งจัดแจงแต่งดาเสร็จจากภารกิจบัติตุละอื่นใดค่ำนี้ก็มามาสวดมนต์ทำวัดไปกันเนาะแล้วก็เราจะได้สนทนาธรรม6 โมงปลายนี้ตุลุงก็จะได้อากาศราธนาอย่างท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเพื่อจะได้ส่งกระแสกระจายเสียงไปทางปุ่นไหลดอยขุนตานไปทางลำปางบุญญาวาสแล้วก็ดอยนางแก้วโดยนะท่านก็กำลังจะไปจัดแจงเตรียมเนื้อเตรียมตัว6 โมงเนาะเป็นต้นไปบ่ต้อง6:10ว่าไอ้โดเจน้องเจ6 โมงตรงไปเลย ต้องขอบคุณเด้อพี่น้องบ้านไก่ตะกี้คุณพ่อเสถียรฮะพิธาจารย์เพิ่นก็เป็นเจ้าพิธีในวันพรุ่งนี้ตัวเนาะเพิ่นก็บอกว่าพี่น้องไผ่ผู้ใดที่มีตังผลหมากลากไม้ส้มสุกลูกหวานก็ดีเนาะเป็นบักกล้วยกาจะเป็นบะลำไย เป็นบะเขียวหวานบะม่วงเป็นบะหนุนกล้วยสุกอย่างต่างๆนี่นะเพิ่นจะเอามาเป็นผลไม้บวงสรวงถ้ามีก็เอาลำเลียงกันมาเนาะลำเลียงกันมาแล้วก็ชนะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองถ้ามีอย่างแล้วก็ปะกันเอามาเนอะวันนี้พระสงฆ์เพิ่นจะมาจำวัดมานอนนี่หลายรูปหลายตนที่มาไกลเหลือเพิ่นก็ปูนไม่ห้องใครวัดไม่ห้องใครนะติดกับเวียงป่าเป้าพนะดอยสะเก็ดนะท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาจำวัดมานอนด้วยกันเนี่ยเนาะเป็นปฐมฤกษ์ต้นที่จะได้ร่วมกันกึศวัดสร้างวาป้อไอ้ดวงนี่ก็เปิ้นก็จะปิกไปบ้านในกำบุญอาบน้ำอาบนองก็มาแถม มาตั้งเมื่อตอนเจ้าแล้วนี่พี่น้องศรัทธาที่เพิ่นมีที่รับที่นอนแล้วเพิ่นแปลงที่แล้วปัดโมงไว้แล้วตุลุงนี่ก็ยังมีโมงโดยเพิ่นด้วยนะ ยังจะได้ซอหายังมีผ้าห่มสักผืนด้วยดูเบิดก็ของไอ้ดวงเอาก็สอบป่านมาตัวจะลบนอนนะกันเหล่ามนทานะฮะวัดเหล่ามนทาที่เพิ่นตั้งชื่อว่าวัดเหล่ามนทารามเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็กำลังจะกะเกียมกันเนาะศรัทธา
ซึ่งกำหนดการก็วันนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงได้นิมนต์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยนะเปิ้นจะได้มาเข้ารายการแตนตุลุงแล้วจะไปถึง2 ทุ่มนี้ก็มีการถ่ายทอดไปหลายสถานีนึกเปิ้นก็จะมีการถ่ายทอดดังการสวดมนต์วันนี้จะมีการสวดธรรมจักรปวัตนสูตรนะเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าได้เทศธรรมกันแรกคือแก่ปัญจวัคคีย์ต่าง5เนาะการแรกนี้บนไปเทศมีคนฟัง5 คนเหกระแตเนอแล้วมีคนหูไอ้คนเดียวคืออัญญาโกณทัญญะเนาะได้หูธรรมได้ก่อได้แสดงตนแสดงตัวนะเสียสละบวชเป็นผู้เจ้าตนแรกในพระพุทธศาสนาเฮาเนาะน่าช่วยกันอันใดเก็บดีเกี่ยวกับพอตัวตังในนี่ก็ขอบคุณที่เพิ่นได้เอาเต็นท์มากางมันเป็นเนรมิตแต่เนาะตะกี้ยังเป็นปูนอยู่แล้วบัดเดี๋ยวนี้ตังพี่น้องก็ได้เอาเสื่อเอาศาสตร์มาเจือมาปูนะอันนี้ไผ่เดียวกันเจริญปอนอันนี้มีไผ่เนาะไปโทรมาบอกว่าเจริญพรก่อมปากเอาละศรัทธาญาติโยมแม่ทิศก็ออกกำลังยกโต๊ะยกตังได้สบายมาอยู่นี่หลายมื้อหลายวันแล้วนะแม่ทิศอย่างป้าดวงไอ้ดวงเนี่ยไอ้ดวงชื่อแต่อย่างเหรอภูวดลพรหมทาได้ ภูวดลพรหมทาเจริญพรยายพรกะมีหยังฮะหยังมันชัดๆแล้วอย่างก็อยู่ที่ไหนอยู่ที่วัดใหม่พี่กะตุลุงจะได้มานอนวัดใหม่พี่เรามนทาบุตรสวดมนต์ด้วยเหรอบุตรสวดมนต์โดยมีสวดมนต์มีสนทนาธรรมถึง10 โมงพุ่นน่ะจะบุตรจะฟังเนอะบุตรก็ฟังเนอะแล้วก็สวดมนต์ด้วยกันก็เดียวก็ถ้าฟังแล้วมีหันภาพหันเสียงโดยเนอะได้ยินถึงเสียงถึงภาพโดยนะทางคณะตัวพี่หนุ่มเขาเพิ่นจะมาถ่ายทอดเพื่อได้หันกันเนาะขอบคุณยายพรเจจะอู้ตัววะยายพรอู้กับเจกำจากนั้นก็คณะศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมโต๊ะตังมานั่งก็เคลียร์เนาะโอ้คุณพ่อเสถียรนี่เปิ้นก็มีกำลังได้วันพรุ่งนี้เปิ้นจะมาเป่าสังเนอะสังจากประเทศทิเบตนะเสียงจะนุ่มจะนวลจะได้ลองฟังบ่เนอะเปิ้นเป็นเจ้าพิธีนะเปิ้นเป็นเจ้าพิธีเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาเนาะเปิ้นว่าวัดใหม่นี่คนที่เปิ้นจะมาสร้างนี่นักเนอะศรัทธาเนอะวัดใหม่อย่าเปิ้นเฮาจะลงตั้งใหม่เนาะจะลงตั้งใหม่นี่ก็โอ้ดูอย่างนั้นครูบาจากวัดแม่ห้องไข่ร่วมใจของไกลนะเปิ้นก็จะได้มาร่วมในบุญวันนี้ตัวนะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาบ้านเฮาเนอะหลังจากที่กินข้าวน้ำข้าวแรงกันอิ่มหนำสำราญแล้วก็ปากันมายามเจ้าน้อยมั่มใจไก่เนี่ยตกกลางบ้านกลางจองนี่วัดเหล่ามนทานี่นะวัดเหล่ามนทานี่ก็เปิ้นมาจี้ไว้แล้วเนาะอาจารย์วรรณชัยชยานันโทคณะสงฆ์เปิ้นจี้ตัดที่นี่จะเป็นกำแพงเนี่ยค่ะตัดที่นี่จะเป็นหอระฆังตัดที่นี่จะเป็นนั้นโบสถตัดที่นี่จะเป็นศาลาตัดที่นี่จะเป็นวิหารเนี่ยนะเปิ้นก็จะมีล็อกไว้เนาะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองเนอะในเปิ้นบวชน้องเจเปิ้นหันสลาสักเปิ้นบวชวันนั้นเปิ้นห้องหาตัวมาดูแต่อะไรเนอะสดายญาติโยมเนอะตอนนี้
ใกล้เวลาที่ท่านมหาจะออกแล้วก็เดียวท่านมหามาตั้งจุดที่จะไลฟ์สดเนอะจะไลฟ์สดโดยเดียวน้องเจก็ไปพอตัวกล้องอยู่ตัดใดแล้วจะนั่งตังใดนะโอ้ตอนนั้นครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาถึงขอบคุณเนอะเจ้าปี่ในน้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่กำลังเดินทางมาแล้วก็ดีขอถวายการต้อนรับเนาะครูบาอาจารย์ที่กำลังเดินทางมาถึงณโอกาสบัดนี้เนาะคนก่อนนักก่อนหลายเนาะชะดาเนี่ยเปิงเขาได้วัดใหม่กันแท้เนาะบางพ่องก็บอกตู้ตึงจะนอนด้วยกันนี่นะตุลุงนี่นะ จะนอนด้วยกันเนี่ยเนาะเจริญพรนะแม่เนอะสาธุจอดทางหน้านี่ก็ได้เนาะอันนี้ก็เปิ้นมาร่วมทำบุญแต่จะร่วมสวดมนต์ด้วยกันเมื่อแรงนี่ก็ได้นะเดี๋ยวน้องเจได้เอาเพลงบรรเลงใส่ก่อนเนอะตุลุงจะมีธุระหน่อยก็เดี๋ยวท่านมหาจะมาจัดสถานที่ที่จะได้ออกรายการ6 โมงวันนี้ตัวเนาะ
จารย์สมชาติมีหน่อยครับตะลุงฮ้องมาปะนี่กรรมด้วยครับตอนนี้ท่านอาจารย์ท่านมหาก็ไปทักทายเนาะเจ้าของตี้เต้เปิ้ลถวายตี้ได้แปลงวัดแปลงวาก็ขอบคุณนะคุณแม่สีนวลนี่ครับ แม่นวลเนาะนั่งดีๆแม่เนาะโอ้ดีแต่เดี๋ยวท่านมหาเพื่อจะถ่ายรูปคุณแม่ผู้ใจบุญไว้นะเอากล้องไปนะพูดกับท่านหาท่านไปที่เจ้าของตอนนี้คุณแม่นวลแซ่หยีเจ้าของโกย่างการเกษตรนะครับคุณแม่นั่นแม่พอกล้องนั่นแม่เนอะท่านมาหาถ่ายรูปโอ้เป็นนาบุญนะแม่เนอะขอบคุณแม่นักที่ได้ร่วมถวายเอาถ่ายให้ท่านมหากรรมเพื่อถ่ายกับคุณแม่เดี๋ยวถ่ายคุณแม่เดี๋ยวถ่ายกับท่านมหาเด้อแม่นั้นนี่ท่านมหาเพื่อจะยืนตั้งหลังในงานนี้ขอบคุณท่านกำนันพวกกำนันสุทินสุรินทะอดีตกำนันตำบลดอยหล่อเปิ้นปักต้นมาอยู่ 20,000 บาทเลยปักตางเจริญ
ท่านกำนันสุทินสุรินทะอดีตกำนันตำบลดอยหล่อบ้านปักต่างเจริญต้นปักต้นมาหอมเจ้าแห่มาวันพรุ่งนี้ 20,000 บาทแล้วก็เครื่องบวงสรวงตึงมดเครื่องบวงสรวงตึงมดแล้วก็ป้ายทุกอย่างในงานนี้จำนวน 15,000 บาทอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นเป็นเจ้าภาพเลยเนอะ อันนี้ต้องขอบคุณทางท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นรับเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงแล้วก็ป้ายทุกอย่างเนอะในงานนี้นะ 15,000 บาทรายการอื่นๆนี่ก็ที่ไอรัดเนอะ ไอรัดเปิ้นจดไว้เนาะนี่ไอรัดตานุเนาะตอนนี้คุณแม่เปิ้นสนทนาธรรมกับท่านมหาอยู่เนาะเปิ้นสนทนาธรรมอันนี้ก็โอ้คุณแม่ก็มีจิตเจตนาดีนะจากร้านโกย่างการเกษตรเนาะได้มอบถวายที่ดินโดยต้องขอขอบคุณนะมาณโอกาสที่นี้โดยนะ คนมีบุญเนี่ยพอในน้ำจุ่มตาบานเนาะที่แม่นี่ผิวพรรณวันหน้าขาวเนาะจุ่มด้วยเย็นด้วยบุญถวายที่ดินนี่เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เนาะแม่ทิศก็กำลังจะกราบบาทเท้าของท่านอาจารย์ครูบาแดงเนอะแม่ทิศปักต่างเจริญนี่ก็อยู่ที่นี่ตลอดนะคืนนี้ก็จะนอนเนี่ย แม่ทิศนี่ก็ท่านพิธาจารย์ตัวนะคุณพ่อเสถียรก็จะนอนเนี่ย พรุ่งนี้ถ้าพอเพื่อนเนี่ยก็จะเป่าสั่งนะจากจังหวัดทิเบตโอ้จังหวัดทิเบตเหมือนกันประเทศ ประเทศทิเบต หลังจากที่เอารายชื่อท่านมหาด้วยเพื่อจะได้กล่าวแล้วเดี๋ยวจะดังไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะอาจารย์ท่านมหาจะได้ออกรายการเพื่อจะได้กล่าวสักเสริญเยินยอเจ้าภาพที่ดินถวายเป็นวัดอนาถปิณฑิกเศรษฐี อาจารย์พระครูชลทานเพิ่งเคยเล่าให้ฟังแล้วนะอนาถปิณฑิกเศรษฐีได้สร้างวัดสร้างวานี่ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะเป็นนาบุญเนอวันพวกคุณแม่มาแถมเพราะว่าเปิ้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์เป็นการสืบชะตาไปในตัวเนาะการสืบชะตามันดีนะศรัทธาญาติโยมดีอย่างใดก็ดีจะได้วันนั้นท่านพระครูชลทานพิทักษ์เทศธรรมศาลากลิวิจาสูตรสืบชะตาสถานีดีปุถุดังหรือเก่ากันนี่มันเป็นอย่างนี้นะศรัทธาญาติโยมเนาะวันนี้คุณแม่ก็สืบชะตาโดยเนอถึงมดถึงเสียงก้าคุณพ่อเสถียรพิธาจารย์เปิ้นจะบวงสรวงเนี่ยทู่ถึงสุดยอดแล้วเนาะตอนนี้ท่านมหาจะได้ตั้งกล้องตั้งใดเหลือเวลาอีก9 นาทีนะจะถึง6 โมงจะได้ถ่ายไลฟ์สดไปที่สถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอเนาะเดี๋ยวพ่อมีอย่างน้อยโอ้ไปยังเป็นยังพูดไปเนาะเดี๋ยวป้าหลวงเครื่องนอนเนี่ยเบื้องหน้ามาหลายคนตุลุงก็มีด้วยนะกระสอบป่านเป็นที่ลบนอนนะบึ้ดสมบึ้ดมีหลายตัวนะตัวเป็นหนุ่มเขาหมอนเนี่ยเอาแล้วหมอนเนี่ยแล้วก็เอากระสอบป่านเนี่ยเอาละนะผ้าห่มมันต้องห่มมันดื่มจะหนาวกระสอบป่านมาลบนอนกระสอบข้าวสารนะกะ ยุงนี่มีแต่เหรอก็เดี๋ยวแม่ทิพย์มีอันนี้ก่อนมีเบอร์โทรของท่านผู้ก่อนโทรไปบอกก็เพื่อนเอาที่นอนที่ตุลุงที่แม่จันถวายเนอะโทรไปเลยเดี๋ยวเพื่อนจะมาก่อนละแม่จันตานรถเพื่อท่านพระครูอยู่1,300,000แต่แม่จันเพื่อกล่อมเขี้ยวคาดนะเพื่อก็ย่ำลืมตุลุงตานหมูครอบตุลุงแบบ400โอ้นี่พิธาจารย์เปิ้นมาข้อมูลมาตุลุงปดผลน้ำบนบ่อดอยขมอนี่มันจะใกล้ๆนะเนาะปันกว่าซี่กว่าขั้นนะเนาะเนี่ย
คุณพ่อเสถียรเปิ้นจะเอาน้ำดอยขมอมาโดยน้ำมนต์จากดอยขมอน้ำบ่อติ๊บโอ้ต้องขอบคุณเนอะคุณแม่ขนาดเปิ้นฮื้อ6 ล้านก็ยังขายนะนี่เนี่ยด้วยราคาปู่จาเอาบุญโดยการเพิ่ม2 ล้านได้บุญด้วยแม่เนอะขอบคุณนะแม่เนอะจากร้านโกย่างการเกษตรนะอันเนี้ยบุญไพ่พอบหันบาปบหันมาบุญบหันมามงนะเพิ่นว่าบุญบ่ได้หันมามาบเดี๋ยวใหม่ที่ลุงเนี่ยก็เดี๋ยวก็รอท่านมหาตั้งกล้องกันนึกโอ้ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์มาแล้วนะคุณแม่เพิ่งจะไปแล้วเอาระฆังมาด้วยได้เอาห้อยหมูเนี่ยกะเอาห้อยหมูใดตอนเนี้ยแต่หมูเนี่ยกะเนี่ยกลางเนี่ยมันง่ายดีเนาะกลัวลืมเอาแล้วตอนนี้นะก็จะได้มอบเวรประเคียนไม้ได้เวลาพอดีคุณจะได้มอบหมายถวายเวลามอบไม้ให้กับท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยจะได้เข้าสู่ในรายการสารธรรมยามค่ำเพลงเข้าให้น้อยหน่อยก่อนนะน้องเจเอาเพลงเข้าให้น้อยเปิดเพลงตะเกียบุรพารัศมิงนะเดี๋ยวท่านมหาเพื่อนยังพร้อมดีเด้อนะเจริญพรเนาะปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยเท่าแสงส่องฟ้าอำไพเมื่อนทำสีขาวถ้าเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเผยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดคือออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพน้อยทุ่งผู้ทาสบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นทางนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคืนฟังร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพน้อยทุ่งผู้ทาสบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสม
สุขเกิดปิติสุขในทุกทินที เปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นฟังที ร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีส้ม ต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่บารมีมาปกเก่าเกษาปกปักรักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดีตั้งหลายคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ตั้งหลายติดตามรับฟังสารธรรมยามเย็นในยามค่ำยามแรงของวันนี้วันที่22เดือนมิถุนาเป็นวันพระศรัทธาเป็นวันสำคัญที่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนตั้งหลายได้น้อมจิตน้อมใจน้อมกายเข้าไปสู่วัดวาอารามเพื่อจะทำบุญทำกุศลตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะวันนี้อาตมาภาพเดินทางมาที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ศรัทธาญาติโยมเพื่อมารับใช้ครูบาอาจารย์พระสังฆเจ้าเจ้าคณะพระเถรานุเถระในอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อรองอำเภอครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวซึ่งได้รับการถวายที่ดินจากศรัทธาญาติโยมที่ใจดีใจงามต้องการถวายที่ดินไว้สร้างวัดสร้างวาที่บ้านเหล่าเป้าตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งครูบาอาจารย์พระเถระตั้งหลายก็ได้มอบหมายให้ตั้งท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ซึ่งเป็นลูกหม้อเป็นคนเป็นลูกหลานของบ้านเหล่าเป้าของเฮาที่นี่ได้มาดูแลพอกอยซึ่งท่านอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เป็นครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวจัดรายการด้วยกันมาเนิ่นนานหลายปีแล้วศรัทธาก็เป็นที่หู้จักมักคุ้นของศรัทธาญาติโยมทั่วกุฏิกูแห่งในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาแล้วที่สำคัญท่านอาจารย์เจ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่อาตมาภาพเคารพนับถือก็เลยได้ตั้งปณิธานในจิตในใจไว้เสมอมาตั้งแต่ได้รับการช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์ในคราวครั้งที่อาตมาได้เดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษา
ได้ตั้งเจตนาเจตจำนงปณิธานเอาไว้ว่าถ้าครูบาอาจารย์มีการมีงานที่วัดที่วาของเปิ้นที่เปิ้นไปรับผิดชอบที่ไหนก็ตามถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาถ้าสบายดีอยู่จะไปช่วยเหลือทุกที่ทุกแห่งซึ่งวันนี้เนาะครูบาอาจารย์จริงๆแล้วอาตมาภาพได้มาช่วยครูบาอาจารย์ตั้งแต่วันที่17มิถุนาที่ผ่านมาแล้วสถาวันนี้ก็ต่อเนื่องจากวันที่17มาไปทำภารกิจหลายที่หลายแห่งวันนี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่บ้านเหล่าเป้าที่สถานที่สร้างวัดเหล่ามณฑาที่นี่โดยความเมตตาอารีดูแลจากครูบาอาจารย์ในพื้นที่เนาะท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนแล้วก็ที่สำคัญก็คือหลวงปู่หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อซึ่งเป็นครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ในเครือข่ายคลื่นสีขาวเคารพนับถือหลวงพ่อก็ต่างพระสังฆาธิการพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพื้นที่ได้มาช่วยกันพอกอยในศาสนพิธีซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ตยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้มอบสถานที่เจ้าของสถานที่พร้อมกับลูกหลานของเปิ้ลแล้วก็ศรัทธาญาติโยมพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องตังเหล่าเป้าของเฮาที่นี่ซึ่งจะได้เป็นเจ้าของวัดวาอารามต่อไปในอนาคตบัดเดี๋ยวนี้เฮาได้เป็นเจ้าของสถานที่แล้วร่วมกันครับพี่น้องเจ้าบ้านศรัทธาญาติโยมถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตยต่อไปสร้างวัดสร้างวาแปลงวัดแปลงวาสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาต่างๆหมู่เฮาตั้งหลายก็จะได้เป็นเจ้าของวัดวาอารามต่อไปกันแหมวันนี้อาตมาภาพและคณะสงฆ์เนาะก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์สถาพี่น้องที่ฟังอยู่ตังบ้านตังจองเนอะตุลุงแดงท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไคล้อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครูบาอาจารย์นักจัดรายการในเครือข่ายคลื่นสีขาวท่านอาจารย์ก็จัดรายการตอนเจ้าของวันตุลุงจัดวันอังคารก็ว่าวันพุธเนี่ยอาจจะมาจำมาได้แล้วสถาแต่ว่าตอนเจ้าในเครือข่ายคลื่นสีขาวสถาญาติโยมก็จะได้ฟังน้ำเนียงเสียงธรรมของท่านอาจารย์ท่านพระครูวันนี้เดินทางมาถึงแล้วเป็นกำลังใจให้กับท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์และท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมซึ่งเป็นถือว่าสถาญาติโยมในพื้นที่เคารพนับถือแล้วก็มอบหมายให้ได้เป็นผู้นำในการสร้างวัดแปลงวาในครั้งนี้เนาะท่านพระครูมากับท่านอาจารย์ทุกปีครบเนาะเจ้าอาวาสวัดจอมแจ้งที่ดอยสะเก็ดก็เดินทางมาถึงเตียงหัวค่ำตะกี้ตอนนี้ก็มารอกันวันนี้จะมีการทำวัดสวดมนต์มีการปฏิบัติธรรมสนทนาธรรมกันที่นี่ศรัทธาญาติโยมพี่น้องบ้านเฮาทั้งหลายเนอะวันนี้ค่ำนี้แรงนี้เพิ่นจะทำวัดสวดมนต์กันที่นี่ศรัทธาพี่น้องเสร็จภารกิจการงานที่บ้านที่จองแล้วกลับไปบ้านเรียบร้อยแล้วเนอะกลับไปบ้านเรียบร้อยแล้วก็ขจายกลับปิกมาวันนี้เราจะมีการทำวัดสวดมนต์โดยกันที่นี่เพื่อเป็นบังกะละก่อนที่จะทำพิธีในวันพรุ่งนี้นะศรัทธาพี่น้องบ้านเฮาเนอะเป็นมงคลกับบ้านกับจองกับสถานที่ใหม่แห่งนี้ครูบาอาจารย์เจ้าได้เมตตามาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทำวัดที่นี่ในค่ำคืนนี้ก็จะได้มีการเจริญสมณธรรมปฏิบัติธรรมกันที่นี่ตัวจากนั้นนะค่ำคืนนี้มีการสนทนาธรรมกันแล้วก็ออกอากาศสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวที่สถานที่สร้างวัดเหล่ามณฑาที่นี่ศรัทธาญาติโยมอาตมาได้ได้จากับศรัทธาญาติโยมในรายการที่อาตมาในรายการวิทยุที่อาตมาได้จัดที่จังหวัดลำปางตลอดถึงได้มีโอกาสจัดรายการไปตังเมืองฝางตอนเช้าตอนบ่ายวันนี้ก็ได้ได้จาผ่านตั้งรายการไปฮือตังพี่น้องเมืองฝางพี่น้องแม่อายชัยประการท่าตอนได้รับทราบว่าครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาตอนนี้เปิ่นกำลังช่วยศรัทธาญาติโยมสร้างวัดแปลงวาที่วัดเหล่ามณฑาราม
หรือว่าบ้านเหล่าเป่าที่นี่ศรัทธาญาติโยมหลายท่านด้วยกันเปิ้นได้รับทราบข่าวการสร้างวัดแปลงวาที่นี่เปิ้นก็ปากันให้หอมมาศรัทธาวันนี้อาตมาภาพยังบ่ได้รวบรวมรายชื่อได้จดจานได้เขียนให้เรียบร้อยจึงบ่สามารถจะได้ประกาศในช่วงนี้ได้วันพรุ่งนี้เนาะได้เวลาที่เข้ารายการได้เข้ารายการนั้นก็จะได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามเฮือศรัทธาญาติโยมตั้งหลายท่านตั้งหลายได้รับทราบที่ว่ามีไผ่พ่องที่เปิ้นให้เปิ้นหอมมาเนาะจะได้เรียบเรียงลำดับลำดาแจ้งบอกกล่าวเฮือศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้รับทราบซึ่งอาตมาภาพเองได้ประชาสัมพันธ์ไปทางพี่น้องทางลำปางเพิ่นก็ให้หอมมาหลายท่านด้วยกันศรัทธาก็ดีอกดีใจกับศรัทธาพี่น้องบ้านเหล่าเป่าศรัทธาพี่น้องวัดเหล่ามนทาตอนนี้ยังบ่เป็นวัดเตื้อศรัทธาแต่เป้าหมายคือเป็นวัดแน่นอนตั้งคณะสงฆ์โดยท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์และพระครูอภิวัฒนวิกรมหลวงพ่อเจ้าคณะปกครองจะทำหนังสือเนาะขออนุญาตสร้างวัดแปลงวาชื่อว่าวัดวันเหล่ามนทาศรัทธาญาติโยมก็คอยฟังว่าเปิ่นจะสร้างบ่ได้บัดเดี๋ยวนี้ก็เริ่มต้นแล้วถือว่าปฐมฤกษ์ในการเบิกฟ้าเบิกดินในวันพรุ่งนี้จะมีการบวงสรวงเทพไทยตั้งหลายที่ปกปักรักษาเทวดาฟ้าดินตามคติความเชื่อธรรมเนียมของล้านนาตั้งเหนือของเฮาการจะกึศร่ำตามสร้างวัดแปลงวานั้นเปิ่นจะขออนุญาตจากเจ้าที่เจ้าตังเจ้าเขตเจ้าเด่นบอกคือเทวดาฟ้าดินทุกชั้นพรหมทุกชั้นของเทวดาทุกชั้นที่มีอยู่ที่ได้เคารพนับถือกันถึงพระพรหมบอกคือเปิ่นได้ครับรู้ว่าสถานที่แห่งนี้นั้นมีญาติโยมเจ้าของที่ในปัจจุบันนี้เปิ่นมอบให้กับทางคณะสงฆ์แปลงวัดแปลงวาก็มีปิตาจารย์พ่ออาจารย์ที่เปิ่นจะมาดูแลในเรื่องของการบวงสรวงวันพรุ่งนี้วันนี้เปิ่นได้ส่งคณะทำงานเปิ่นเดินทางมาแล้วพ่ออาจารย์เสถียรเนาะจากสารปีเชียงใหม่เปิ่นได้มาจัดเครื่องครัวบวงสรวงจัดสถานที่อย่างต่างๆพร้อมเรียบร้อยแล้วศรัทธาตลอดถึงผลละหมากลากไม้ที่จะเข้าพิธีในวันพรุ่งนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วรอพิธีอย่างเดียวที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ขอแจ้งบอกคือกับศรัทธาญาติโยมตั้งหลายญาติธรรมที่ฟังรายการอยู่ในคณะนี้เนาะต้องอนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจรักษาการผู้เจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินนะซึ่งก็ประเมินนานแล้วก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสตามระเบียบสงฆ์เนื่องจากเจ้าอาวาสองค์กรเปิ้นได้ลาออกจากหน้าที่ในการเป็นเจ้าอาวาสไปแล้วก็ต้องหาเจ้าอาวาสทดแทนซึ่งอาจารย์ก็คงจำเป็นต้องรับหน้าที่ตรงนั้นตัวเพราะได้รับความเห็นชอบของครูบาอาจารย์เจ้าอาวาสองค์เดิมโดยแล้วเจ้าคณะปกครองตัวซึ่งท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจท่านเมตตาส่งทีมงานมาถ่ายทอดสดออกอากาศที่สถานที่จะสร้างวัดแปลงวาที่นี่เลยศรัทธาญาติโยมทีมงานของทุกปีหนุ่มในฐานะหน่วยเจเลลงพื้นที่ในการทำงานร่วมกับคณะคลื่นสีขาวมาตลอดท่านสามเณรตะวันแล้วก็น้องผอมคนขับรถเนาะว่าเปิ่นอ้วนเปิ่นโคตรนะคนขับรถเป็นเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคโดยศรัทธาญาติโยมปากันเดินทางมาถึงประมาณ 2-3 โมงที่ผ่านมานะเอาลองสักคำหรอโอ้เน็ตแล้วเหมาะแล้วได้ผ่านเนาะได้รับความร่วมมือจากทีมงานถ่ายทอดสดจากวัดฝ่ายหินสถาตู้การถ่ายทอดสดนี้บ่ให้บ่ดีบ่มีไผ่มายะมาทำเฮือเนอะสถามันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหลายสิ่งหลายอย่างไหนจะเป็นเครื่องถ่ายทอดเสียงไหนจะเป็นเครื่องบันทึกภาพคอยดูแลกำกับภาพตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจก็นั่งอยู่ในห้องส่งแยงหน้าอาตมาติอูอยู่ที่นี่
ภาพเสียงบดีจะได้เปิ่นก็ปรับปรุงที่ทางปุ้นแจ้งมาฮือกับทีมงานที่อยู่ในพื้นที่ถ่ายทอดสดอยู่ที่นี่แก้ไขตรงนั้นตรงนี้เท่ากับว่าทีมงานของการถ่ายทอดสดนี้มาอยู่ในพื้นที่สองรูปเนาะตุลุงหนุ่มท่านสามเณรตะวันแล้วก็ช่างเทคนิค1 คนแล้วก็มอนิเตอร์อยู่ในสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินเป็นสถานีแม่ข่ายอยู่ในขณะนี้ก็คือท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจอาตมาภาพเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.ผู้อำนวยการสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวแล้วก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ในฐานะเป็นเจ้าของงานและครูบาอาจารย์ในเครือข่ายทุกรูปทุกองค์กราบขอบคุณเมตตาปรามีของท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจและทีมงานทุลุงหนุ่มทุกท่านสามเณรตะวันและช่างเทคนิคที่มาทำเพื่อการถ่ายทอดวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต้องขอการวะขอบคุณครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นอย่างสูงบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันทำให้การถ่ายทอดเสียงนี้เป็นไปโดยความเรียบร้อยส่งไปถึงบ้านถึงจองสถาพี่น้องอยู่ที่ฟังอยู่ในคณะนี้หลายจังหวัดด้วยกันนับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งใหญ่อย่างมหาศาลทำให้ศรัทธาญาติโยมติดตามรายการอยู่ช่วงค่ำช่วงแรงในวันนี้ตามปกติแล้วเวลานี้จะเป็นเวลาที่ตุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคไสโนตุลุงยองเปิ่นจัดรายการอยู่แต่วันนี้ได้มอบหมายให้อาตมาภาพซึ่งเป็นน้องเป็นนุ่งของครูบาอาจารย์ตุลุงยองเนาะได้จัดรายการขั้นรายการแตนไปก่อนซึ่งรายการของเฮาค่ำคืนนี้ก็คงจะจัดกันยาวนะศรัทธาญาติโยมในช่วงของการเวลา 19 ถึง 20 นาฬิกานี้จะเป็นการสวดมนต์ทำวัดก็จะถ่ายทอดพิธีกรรมการสวดมนต์ทำวัดวันนี้ให้ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้ฟังไปด้วยกันได้สวดมนต์ทำวัดไปด้วยกันเนอะอีปอยอีแม่ทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็เตรียมตัวไว้นะถ้าจัดสวดมนต์ทำวัดด้วยกันในค่ำในเย็นวันนี้ท่านพระครูกัลยาณประโมทตุลุงท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงยองครูบาอาจารย์ที่มาอยู่ที่นี่ทุกรูปทุกองค์จะสวดมนต์ไหว้พระที่ศาลาหลังใหม่เป็นศาลาหลังใหญ่หลังงามศรัทธาเป็นพื้นที่จะสร้างวิหารในอนาคตตอนนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่เป็นศาลาก่อนแล้วก็ได้รับความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือในวัสดุอุปกรณ์ในการมุงหลังคาวันนี้หลังคาที่ได้มาทั้งหมดนี้เนาะได้มาจากครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมประสานงานกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดจำลองอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีงานยกชัดพระธาตุที่วัดจำลองเมื่อวันที่วันที่อย่างตุลุงผ่านมาวันที่22ลืมไปเห็นแล้วเนาะเปิดยกชัดวันที่อย่างว่า18กะโอ้18เนาะที่แม่วางเนาะ18แม่วาง19เขาก็ไปเอามาเนาะเอามาหมดเลยเป็นบุญเนาะอาจารย์เนาะเอาเนี่ยก็เขาบอกจะไปสั่งซื้อได้ง่ายๆเนาะไปเสาะหายากศรัทธาญาติโยมเนาะถ้ากองเปิ่นแผนไปก็จะได้หันนะว่าใจของง่ายเนอะที่จะได้มุงต่องอย่างอีนะอาจารย์นี่กลุ่มพรรษานี้เนาะกลุ่มพรรษานี้วันน่าเขาหามาเสริมแหมอาจารย์หามาเสริมแหมเป็นหลังคามุงใบตองได้รับความเอื้อเฟื้อจากทีมงานของหลวงพ่อวัดจำลองท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วในฐานะเจ้าภาพที่เปิ่นไปถวายเจดีย์สร้างเทวีถวายกับวัดจำลองสถานได้มอบให้กับท่านพระครูกัลยาณปราโมทว่าเอามาเลยอาจารย์เอารถไปขนเอาเลยเขานึกว่าขนกับใบตองวันนั้นจะจี้อาจารย์ว่าเอาก่อนมาตัวเนื่อย เปลี่ยนว่าเปิ้นหู้กรรมเหลือเฮาก่อนนะเปิ้นเอาปัดไม่ไผ่ไม่สางแล้วก็ไม้ก่อนเนี่ยเอาลูกพุ่นมาเป็นน้ำแล้วเลยโอ้วัดป่าอัมพวันอนุโมทนาบุญอาจารย์เจ้าวัดป่าอัมพวันกับมานี่เนาะ
เปิ้นก็มาช่วยการช่วยงานที่นี่ศรัทธาโอ้บุญญาปารมีนะอาจารย์วัดป่าอัมพวันก็เป็นศรัทธานี่ด้วยโอ้ดูศรัทธาอันนี้นะงานของอาจารย์ทักพระครูกัลยาณปราโมทย์นี่เกิดขึ้นโดยบุญได้นะโจโลมาวันแรกมีวิศวกรมากำหนดพื้นที่เขียนแบบจากพื้นที่จริงเลยศรัทธาเขียนแบบจากพื้นที่จริงเลยเอาแผนที่แผนพังมากางกันเลยบาเดียวนี้จะลงแบบลงผังวันนาเปิ้นก็จะมีเรียกว่าโรเตชันทำรูปแบบทำผังเรียบร้อยว่าอันนี้จะสร้างตรงนั้นตรงนี้เป็นพื้นที่กี่ตารางเมตรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกอกพอกอยกันไปเนื้ออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เปิ้นถวายใบตองมามุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมปีนี้เข้าพรรษาปีนี้เปิ้นจะทำบุญกันที่นี่ศรัทธาญาติโยมอาตมาได้ไปตะกี้กับศรัทธาญาติโยมว่าโอ้พี่น้องบรรเฮาเนี่ยอย่างกับเนรละมิดเอาใบตองมูนี้บ่ได้ไฟสักไฟก็ไปเสาะไปหามาได้โดยบุญญาปารมีของครูบาอาจารย์แล้วก็ช่วยกันตั้งแต่วันที่17จนถึงวันนี้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นศรัทธาพุทธขึ้นกับแผ่นดินทำแผ่นดินทองที่นี่บ่ใจเกิดขึ้นได้ง่ายๆเนอะถ้าบ่มีเครือข่ายบ่มีปารมีธรรมแต่ว่านั้นจะเกิดขึ้นบ่ได้โดยเด็ดขาดศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอีปอยอีแม่ทั้งหลายถ้าอยู่บ่ป้อไก่นะอาตมาอยากเรียนเชิญเจริญปอนอีปอยอีแม่ทั้งหลายมาร่วมกันในการบวงสรวงวันพุธยังบ่ให้บ่หอมเตื้อก็บ่เป็นอย่างแต่ถ้ามีโอกาสมาร่วมบุญด้วยกันก็ขอให้มาร่วมเนอะมาพอฮือหู้ฮือหานว่าโอ้เปิ่นพิธีเปิ่นเนี่ยอย่างจะได้พ่องพิธีบวงสรวงนี่มีอย่างเนี่ยจะได้ที่สำคัญวันพรุ่งนี้จะมีแม่ครูธนวันเปิ่นติดต่อจ้างฟ้อนแล้วก็ศาลาตีจ้างตีกล่องสบัดชัยจากมหามกุฏราชวิทยาลัยเปิ่นจะมาตีกล่องสบัดชัยที่นี่ศรัทธามีจ้างฟ้อนแห่ม2คณะบันแน่ใจว่าคณะอื่นจะมีแห่มก่อนนะอาจจะมาแจ้งมากำเตื้อคืนนี้อาจจะแจ้งมามีช่างก้องช่างกองแห่มหลายคณะที่เปิ่นจะมาเนอะท่านอาจารย์เปิ่นจัดดอกอยู่คนเดียวปื้นก็ไม่ปุ้นศรัทธามากำอันศรัทธาพี่น้องใครจะช่วยอาจารย์ก็เดี๋ยวก็ไปช่วยเปิ่นได้เนอะเป็นสถานที่แต่เจ้านี้เป็นเสาต้นจะรุดจะรัดบาเดียวประดับประดาต้นไม้เนอะเอาดอกมาเป็นใจการติงดงามศรัทธาเป็นตาดีตางามคงจะอยู่บ่ฮอดพรรษานะช่วงเข้าพรรษามาจัดให้ไว้เนอะอาจารย์เนอะครูบาอาจารย์ได้มาช่วยกันหลายผู้หลายท่านหลายผู้หลายคนศรัทธาพี่น้องอีพ่ออีแม่ทั้งหลายฟังอยู่บอกว่าอยู่ที่ไหนหนใดเนอะถ้าอยากจะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการให้หอมซื้อที่ดินเปิ้นมีกองทุนของเปิ้นว่ากองทุนละ20 บาท1กองทุน20 บาทศรัทธาอีพ่ออีแม่5กองทุน100 บาทจะเป็นที่กองทุนก็ได้แล้วแต่หรือว่าประสงค์จะเป็นเจ้าภาพที่ดินเป็นตารางเมตรไปเลย1 ตารางเมตร1 ตารางเมตร999ปอเลี้ยงเขาบอกคือเปิดบัญชีเปิดแล้วยังเปิดแล้วล่ะใครได้เลขที่บัญชีวันนี้ประกาศได้แล้วศรัทธาญาติโยมที่จะให้ฮอมาเนอะท่านอาจารย์จะให้เปิ้นให้ฮอมาที่บัญชีของเขาเลยบัญเลขที่บัญชีขอเลขที่บัญชีเขียนตัวใหญ่ๆมาคือกันเนาะศรัทธาญาติโยมเปิ้นจะเริ่มทยอยโอนสตังค์เข้าบัญชีของเขาแล้วตอนนี้ก็จะประกาศเลขที่บัญชีวัดสร้างวัดใหม่วัดเหล่ามนทาของเขาร่วมหอมตีดินร่วมสร้างเสนาสนะอย่างต่างๆศรัทธาญาติโยมสามารถหอมมาได้ตั้งแต่บาท2 บาทเนอะ9 บาท10 บาทหอมมาเลยศรัทธาเป็นมังกรเป็นมงคลก่อตนแก่ตัวของเขาเปิ้นบอกว่าบรรดาการทำบุญทั้งหมดการบริจาควัตถุทานทั้งหมดเนี้ยการบริจาคที่ดินสร้างวัดสร้างวาถือว่าได้บุญใหญ่ได้บุญยิ่งใหญ่มหาศาลเพราะอย่างศรัทธาเพราะว่าการสร้างวัดแปลงวานั้นถ้าบ่มีที่ดินคือสร้างนั้นเขาจะสร้างที่ไหนสร้างบนอากาศก็บ่ใจได้สร้างในสถานที่ที่เปิ้นบ่อนุญาตก็บ่ใจได้ถึงจะมีที่ดินแต่ว่ามันอยู่ในสถานที่บ่เหมาะสมบ่ควรสร้างก็บ่ใจจะสร้างได้ศรัทธา
บัดเดี๋ยวนี้เฮาได้ที่ดินที่เหมาะสมที่จะสร้างที่จะแปลงวัดแปลงวาสร้างศาสนสถานวัดวาอารามถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นที่ดินที่สัพยะเหมาะสมอาตมามหันแล้วเต้าศรัทธาอาตมาตาฮือศรัทธาญาติโยมอีก5 ปีตั้งหน้ามาพอเตอะจะเป็นวัดวาอารามที่มีชื่อเสียงโด่งดังเอาเลขที่บัญชีส่งมาในไลน์แล้วเนาะดีแล้วก็จะได้พอในไลน์นี่เลยศรัทธาญาติโยมไผ่จะให้จะหอมจะได้นะเนาะก็เดี๋ยวถ้าประกาศไปในบัญชีก็โอนมาแล้วก็แจ้งให้ทราบคำว่าท่านอาจารย์ข้าเจ้าโอนไปแล้วเนอะอีนะบัญชีเลขที่นี้เลขที่นี้อันนี้ทุลุงที่ส่งมานี่เปิ้นอยู่ดอยสะเก็ดบ่ลังเอาบัญชีเปิ้นเห็นกะฮะทุลุงดอยสะเก็ดนี่หูหมดนะอย่างอยู่ตั้งใดนี่ทุลุงเปิ้นส่งบัญชีมาให้แล้วเนอะศรัทธาขอแจ้งบัญชีเป็นบัญชีของธนาคารธกส.สาขาอำเภอดอยหล่อเนอะชื่อบัญชีว่าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาชื่อบัญชีศรัทธาถ้าสมมุติว่ามีประกาศจดเลยชื่อบัญชีว่าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเลขที่บัญชี020แล้วก็20แห่มกำ020แล้วก็208877 257งวดนี้ไผบ่เอาเขาจะเอาซะกำลัง257สถานเน็ตแต่เน็ตว่ามาแน่ตัวลุงเฮยเลขที่ออก020208877 มันล่ำไปก้ามัน6 ตัวไม่ใช่กะ020208877 ศรัทธาญาติโยมถ้าจดบัตรตันจะได้เดี๋ยวจะว่าเฮมอยู่ตอนนี้ไปเสาะประกาศไว้เดี๋ยวจะบอกมันเลขที่บัญชีวัดเหล่ามนทาสร้างสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเนอะ020208877 020208877 กำนี้จะว่ากำตัวเนอะถ้าจะจดกับเลขตั้งปลายบอกเนอะ257นั้นนะจดฮือหมดจดฮือครบเนอะถึงจะโอนได้นะศรัทธาธนาคารธกส.สาขาดอยหล่อชื่อบัญชีที่พักสงฆ์เหล่ามนทาที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเอาแล้วศรัทธาแรกเริ่มประเดิมทีแล้วบอกเลขบัญชีให้แล้วเดี๋ยวจดตัวใหญ่ๆไว้ในสมุดนิกรรมก่อนศรัทธาญาติโยมโทรมาหาก็จะได้แจ้งทันทีทันใดเปิดในเพจในไลน์บางเตื้อปัดตันใจศรัทธากว่าจะเปิดได้กว่าจะแจ้งให้ทราบศรัทธาหมดความต้องการไปเสียแล้ว อาจารย์เจ้าบ่จดแล้วเนอะเปลี่ยนใจอีกประเดี๋ยวนี้จะจดไว้ที่ชัดๆท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ก็ท่องไว้เหียเนอะท่านพระครูคนจะโทรมาหาท่านพระครูแน่นหนาแล้วถามเลขบัญชีที่จะบริจาคร่วมกัดการซื้อที่ดินสร้างวัดนะความจริงเลขง่ายขนาดศรัทธา02020เนี่ย20มีอยู่4ตัว020208877ดู257อาตมาจะจำได้แน่นอนเพราะเลขที่นี้เลขที่บัญชีของวัดสำคัญที่เขาจะช่วยกันสร้างวัดเหล่ามนทาวัดเหล่ามนทาเนาะที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเนอะชื่อบัญชีนะเอาแล้วได้เลขที่บัญชีแล้วกำนี้สตางค์จะเข้าแล้วศรัทธาตอนนี้จะเปิดโอกาสให้ก่อนกันแล้วกันไผ่อยู่ใกล้อยากจะโทรมามาจ่าออกรายการด้วยกันตรงนี้เลยไผ่จะเริ่มประเดิมโทรเข้ามาถามเลขที่บัญชีแล้วก็จำนวนที่จะบริจาคโทรมาใดเนอะ
โทรมาเข้าเบอร์โทรของอาตมานี่เลยสถาน0808844173 0808844173เนอะกองทุนละ20 บาทถ้าอีปอยอีแม่โอ้บ่ได้อีแม่จะเอา1 ตารางเมตร999สถานโอนมา990 บาท999ท่วนเลยก็ได้หรือว่าจะโอนมาปันก็บ่เป็นหยังนะ999ได้1 ตารางเมตรพร้อมกับครอบครัวบอกชื่อเสียงเรียงนามมาให้ชัดจะได้จดเนาะฝ่ายที่ฟังตั้งสถานีอยู่เนอะรายงานผลการรับฟังมากรรมตอนนี้เสียงเป็นจะได้พ่องมีวิงว่องก็ได้ยินชัดก่อกระบะชัดจะได้แจ้งมากรรมถ้าบัดแจ้งมากระโทรมาก็ได้โอ้ท่านอาจารย์ได้ยินบัดเดียวนี้ว่าเปิ้นจะบริจาคที่ดินสร้างวัดกาอีแม่ขอร่วมครับสักกองแล้วอีแม่จะหอมซาวนึงบอกมาเลยนะบอกมาได้โทรมาบอกได้บอกลูกบอกหลานโอนมาได้เนอะอีแม่เนอะการซื้อที่ดินถวายวัดวาอารามสร้างวัดวาอารามนั้นเป็นบุญใหญ่เพราะอายังเพราะที่ดินนั้นพอถวายไปแล้วพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมปล่อยเลี้ยงยังคำเปิ้นจะสร้างวัดแปลงว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธานญาติโยมทั้งหลายจะมาทำบุญสุนทรทานมากินมาทานที่วัดวาแห่งใหม่ที่นี่ซึ่งสร้างที่ไหนสร้างที่ดินที่เฮาถวายเปิ้นศรัทธาลองคิดพอเถอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เปิ้นจะสร้างต่อจากนี้นั้นเป็นที่เป็นบังกละเป็นที่มงคลเฮาถวายไว้ให้เปิ้นสร้างวัดสร้างวาบุญเฮาที่จะได้รับนั้นเป็นบุญนักเป็นบุญหลายเป็นบุญที่จะทำให้เฮาทั้งหลายนั้นเกิดจัดใดก็ตามจะมีที่ดินเป็นของตัวเก่าจะมีบ้านจ้องห้องหอเป็นถ้าไปเกิดบนสวรรค์ก็มีที่อยู่ที่อาศัยบนสวรรค์มีสวรรค์วิมานของตัวเองมีปราสาทมีวิมานพุทธขึ้นอยู่บนสวรรค์รอเฮาอยู่ตังบนพุ้นอันนี้คือคติความเชื่อซึ่งมีเรื่องชาดกต่างๆที่ครูบาอาจารย์เคยนำมาเล่าให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังได้รับทราบมาแล้วอีแม่ทั้งหลายมาแล้วแม่บุญบันห้วยลึกสันพระเจ้าแดงเจริญปอนอีแม่ได้ยินเสียงออกมือแต่นี่แหละสถานีดีอ่ะนะบัดเดียวสถานีดีแล้วเนาะคณะได้ยินนิ่มๆได้ยินหาว่าเนี่ยเจ้าแม่ทั้งหลังเขียนได้เลยเจริญปอนอีแม่ได้หู้ข่าวเพิ่นสร้างวัดใหม่แล้วเนาะแม่เนาะเขาเลยว่ายายเนี่ยมือตั้งใจของใจแล้วก็จะจางโอนอย่างสักอย่างกะอีแม่ใครร่วมบุญก็เปิ้นอีเนาะถ้าร่วมได้อีแม่จะร่วมสักตะฮือเขาบอกว่ามีจะตั้งหลายก็ไม่พร้อมหลายแหละก็หอมน้อยๆก็หอมตะฮือบัดเดียวนี้ถ้าอีแม่จะร้องหมานเขาจะออกฮือก่อนนะแต่ว่าปิ้นนี่ตู่อันมาหมดกะบ่เป็นหยังกะเดี๋ยวเขาจะทวงเอาคนเดียวเขากะฮะแล้วก็มันไปนี่แหละปิ้นพูดกับยายแหละอีแม่จะหอมต่อใดก็ได้นะเขาจะออกคือก่อนแล้ววันนาอีแม่มีเบอร์โทรเขาลูกอีแม่ก็โทรหาเขาเอากะแล้วก็จางสูงไว้แหนจางโอนให้ไหนบ่จางโอนเขาวันนาอีแม่อยู่ไหนก็บ้านห้วยลึกอยู่ทางใดเขาจะไปแอวหากะสันพระเจ้าแดงเนี่ยกะฉันพระเจ้าแดงไม่ใช่ไก่หรอเฮาอินดูอีแม่นะถ้าอีแม่อยากหอมเขาจะหอมคือก่อนแล้วเรื่องสตางค์คืนบ่ได้ก็ได้น่ะ50 บาทแล้วยาย50 บาทจดคือเลยอีแม่50 บาทนี่ได้หลายตารางเมตรแล้วนะเป็นคนแรกเลยนะที่หอมวันนี้นะอนุโมทนาบุญเด้ออีแม่เด้อเจริญปอนขอสลับสายก่อนอีแม่ฟังเตี้ยอันกรรมการมาช่วยเขาจดนี่กำลังมาแล้วสลนแล้วเอาเจริญปอนจากทางใดจ้าไหว้ศาลเจ้าท่านมหาสงฆ์ชาติได้ก็เจ้าแม่นแล้วอีแม่จากอีแม่สีพันที่ขึ้นไปตามเดินแดนนางแก้วน้องหมาเข้าฟางได้ก็เจ้าได้ก้าแล้วอีแม่ก็บอกเคยโทรหาไผ่อีแม่เพิ่งจะโทรหาโทรมาเนี่ยมาแรงเนี่ยว่า
ไหนๆก็ยังมีเวลาอยู่อีน่ะลองโทรไปอันอีแม่ยังว่ามีบุญวาสนานี่สิเดี๋ยวได้ทำไอ้ยันน่ะของไอ้แม่ขอเลขบัญชีแห่งกรรมเหรอ อ๋อได้กะได้กะ 12ตัวก่อนนะจด โอ้ ไว้เนี่ย แม่น12ตัวกะเอาแม่ฟังไหมนะ เจ้า แม่ฟังแล้วทบทวนแล้วก็พอว่าตัวได้พิษก็พอเอาเนอะ เจ้า 0 2 เจ้า 0 2 0 8 8 7 7 2 5 7ถูกต้องเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ทวนให้อ่านผ่านมาหาฟังก่อนเนอะ เจ้า 02028877257 ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แม่ว่าแม่จดไว้นี่เพื่อบุญวาสนาอีแม่ยังมีอีแม่ เจ้า ก็ยังเล็กสักเล็กสักน้อยแม่ก็ยัง อ๋อ ดี ดี เนาะขึ้นไปได้ขึ้น โอ้ ไปตาม นะกะ แล้วเปิด2ตัว3ตัวละอีเนาะ ดีแล้วอีแม่ดีแล้วเนอะขอบคุณอีแม่เนอะแม่อย่างก็แม่อย่างก็ แม่หาว่าได้เจ้า แม่อย่างก็ แม่4,000ตาแก้วเจ้า แม่4,000ตัดแก้วเนาะ แม่ 4,000 ของน้องหมาดอยสะเก็ตนะเจ้าแม่ปงดอยสะเก็ตอันปลาแม่แดงหมู่เก้าหอมบุญนะคะ แม่4,000น้ำสกุลอย่างก็แม่ ตาดแก้วตอดดาวสละอาดอเด็กค่ะ ตัดแก้วเจ้า อีแม่ว่าแม่น้องอย่างก็ แม่น้องหมา น้องหมา แม่น้องหมาเข้าฟังน้องหมาบุญช่วยตีแม่ขึ้นไปทำบุญกับอันท่านมหาสมชาติ โอ้เขาจับได้แล้วแม่น้องหมา เพิ่นทำบุญให้น้องหมาตลอด ได้เธอแม่มาได้โทรเข้าหาแล้วพอดีช่วงนั้นวัดฝ่ายหินปุ๊บก็เงียบแซ่บแล้ววันนี้แมลงนี่แม่ไปงานข่าวดำมาแม่ก็ โอ้ เปิด ดี ฟั แล้ ง ว แม่จำเสียงได้ไหมว่าอันนี้เสียงมหาสมชาตินี่ โอ้ แม่ เจ้า ก็นั่งฟังค่ะ ถวายของพระป่อเจ้าดีแล้ว แม่ก็จดแล้วก็เลยโทรเข้า โอ้ มาเนี่ยค่ะ ฝากอีแม่เป็นสะพานบุญให้ครูบาอาจารย์จิมเนอะ จ้า อีแม่อันนี้ธนาคารทกสอีแม่จดไว้จิมนะชื่อบัญชีของเปิ้นชื่อว่าที่พักสงฆ์วัดที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเนอะแม่เนอะ ที่พักสงฆ์ เหล่ามนทา วัดเหล่ามนทา เจ้าเหล่ามนทาสาธุเนอะแม่เนอะ เขาก็สอสาขาดอยหล่ออีกเนาะ เจ้าสาธุบุญรักษาอีแม่เขาจะฮับแหมสายก่อนเนอะ จ้า สาธุ ไว้จ้าจ้า เจริญปอนแม่อุ้ยแก้วบ้านใหม่วังเหนืออีแม่วันนี้เขาไปพุ่นนะวันนี้เขาไปวัดใหม่วังเหนือมานี่วัดบ้านใหม่นะ จ้า ทำอาหารเนี่ยมาแม่มันเนี่ยแม่ เอาเขาไปฝั่งมาฝั่งเขาจะฝั่งมาด้วยรอนะกับอีแม่ จ้าก็เดี๋ยววันที่26แม่ทำอาหารก็จะมาวัดปู่เป้าจ้ะ เขาไปวันที่25แล้วเขาไปนอนตรงเป้าวันที่25ไปจ่วยเปิ่นดาควาวันที่26ท่านพระครู หอมมันนี่100 บาทจ้ะ วันนี้อีแม่จะหอม100 บาทเนาะ เจ้า หอมที่ดินนะ 26 อีแม่จะเอาฮื้อเอาดอก20 บาทเนอะ อีแม่อีแม่อุ้ยแก้วนามสกุลอย่างก็อาจารย์จดคำแม่อุ้ยแก้วนามสกุลอย่างก็วันละอีแม่ขวัญล่ากะขวัญล่าเนาะแม่นเนาะฮะ ก็อย่างว่าอันลิ้นอยู่แม่มันนั่นนี่เนาะตั้งเก่าก็ได้อวดร่าง โอ้อาจารย์เพิ่นนั่งไก่เพิ่นยังฮู้ดูเฮาเนี่ยหูบัดดีอีแม่ บ้านใหม่วังเหนืออาจารย์บ้านใหม่วังเหนือหอม100 บาทเจ้าสาธุอีแม่วันที่26กับป้ากันเนอะท่านพระครูอภิวัตรก็ไปนะอีแม่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าท่านพระครูอภิวัตรตุลุงยองก็ไปสาธุเนอะแม่เนอะบุญรักษาอีแม่นะเราดูกำลังเริ่มต้นหอมลุ่มๆแล้วนี่คนศรัทธาเปิ่นมีบุญเนาะอยู่ตกวังเหนือพุ่นนะ
อยู่ตกวังเหนือขอห้อมก่อนบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นจะเอาฮือพุธวันที่เช้าอย่างก็อาจารย์เช้า6อาจารย์ห้อมฮือเปิ้น101เดี๋ยวเขาจะไปเก็บที่เปิ้นพุธแล้วแม่อุ้ยตะกี้50 บาทแม่อุ้ยแม่อุ้ยอย่างก็จดแล้วกับหูเปิ้นจดแล้วตะกี้50 บาท150เนอะต้องไปถอนสตังค์มาสำรองแล้ว เอาแล้วถ้าเปิ้นบ่คืนเขาก็ได้เป็นเจ้าภาพคนเดียวเนาะเอาศรัทธาญาติโยมฟังจากที่ไหนบ่ต้องหอมก็ได้เนอะโทรมาให้กำลังใจบ่ได้ก็ได้นะบ่ใจว่าโอ้บ่กล้าโทรอาจารย์เพิ่นเขหอมบ่ได้เขนะถ้าไผสมัครใจอีแม่อยากจะร่วมตัวอย่างตะกี้นั้นอาตมายินดีจะเป็นสะพานบุญแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบว่าจะเป็นสะพานบุญให้บ่มีสตังค์เตื้อแต่ว่าฮู้จักเฮาอยู่มีเบอร์โทรของเฮาอยู่ฮือหอมแตนไปก่อนวันนาวันตานั้นปะกันที่ไหนก็เอาถวายคืนก็ได้ศรัทธาบ่ฮีบบ่ฮ้อนอะไรอย่างเนอะเอาแม่อายพุ่นดูโยมแม่มะลิวันเจริญปอนโยมแม่มะลิวันพิเคราะห์งานอีแม่ของเฮานะเจริญปอนเนี่ยอีแม่ก็ไหว้สางอ่ะโอ้ไข่หัวเชี่ยกันหลำเนาะฮะอีแม่พิษยุเหียเสียงมันก้องเข้ามาจำเสียงได้ก่อนจำได้ก่ะย่ำได้เสียงคนที่ใจดีใจงามนี่โยมแม่ยังโยมแม่มะลิวันใช่แล้วนั่นอีแม่ปิดยุก่อนมันเสียงออกแพ่ว่องแม่ปิดละปิดแล้วนะนั่นอย่างอีกะมันดับปิ้งดูต่างอู้กันเนี่ยอีแม่ฟังชัดก่อนวันนี้ชัดเจนดีวันนั้นแม่อันฝากอันน้องสาวโยมละพีพันน่ะใช่แม่โอนเข้า100ได้รับระยังค่ะโอ้ได้แล้วโอนมาได้แล้วแล้ววันนี้นะแม่หอมที่นี่เห็น200เรามณฑานี่นะแต่วันนั้นแม่เอาหอมดันของผ่านกูนะเจ้าอันร้านนี้แม่หอมแถมใหม่เนี่ยแม่จะอันเพื่อน้องโอนเพื่อใหม่เนอะโอนแม่โอนเข้าบัญชีไผ่อีแม่จะโอนให้เขากะอันบัดเดียวนี่นะเจ้าน่ะแม่จะอันหอมเปิ้นซื้อติดดินเนี่ย200อีแม่มีประกาศจดเลขที่บัญชีนั่นก่อนแม่จดละแม่จดตะกี้ละจดอีแม่โอนให้เปิ้นเลยเนาะเจ้าจดให้อันโยมรันละพีพันนั่นนะฮือปีละพีโยมปีละพีพันโอนเข้ามาที่บัญชีของงานวัดเราที่ภาคสงฆ์เรามณฑาเลยเนาะแล้ววันนั้นแม่โยมฮืออันตุลุกนะเจ้าอันนี้วันนี้เขาบ่ต้องสำรองฮืออีแม่แล้วอีแม่โอนเข้าบัญชีก็อยู่ปุ้นเขาจะจดชื่อไว้เลยเพราะว่าวันนั้นแม่ลองพอร้อยหน่อแม่จำลองพอบอกคุณน้องสาวนะเจ้าแม่พอดีมันโอนเข้าได้ก็เลยอันโทรมาบอกแม่วันนั้นก็โอนเข้าไปใหม่อะค่ะสาธุแม่ลองพอตอนนี้โอนโยมได้โยมละพีพันโยมได้แล้วก็นี่แม่หอม200เนี่ยที่อันวัดเรานี่นะเจ้าแม่บอกโยมปีมะลิบอกโยมปีละพีพันโดยโยมปีเป็นถึงหอมมาแหมนะบอกฝากอีแม่เป็นสะพานบุญกับพี่น้องแม่อายเฮาเมืองฝั่งเฮาด้วยกะวันนั้นแม่ก็ไปวันนี้แม่ก็ไปยันทำบุญที่อันวัดเด่นชัยเนี่ยเพิ่นนั้นส่งน้ำพระธาตุอ่ะพอดีแล้วอีแม่บ่หารว่างสักวันอีแม่ไปทำบุญกันตลอด1 วันละ3 วันวันนี้ล่ะนั่นกะบุญรักษาเนื้อแม่เนื้อไปยันพระธาตุศพฝางเคยแม่แอลกับพระธาตุศพฝางอ่ะไปกะเดี๋ยวเขาจะไปแหมอยู่นะเจ้าแม่มีอย่างเนอขอบคุณเจริญปอนของเฮานะห้ามเอาคำนี้ว่าประจำเสียงนี่สาธุมะลิวันพิเคราะห์งานเดี๋ยวก่อนนะแม่อายพุ่นนะแม่อายอำเภอแม่อายกันแล้วกันศรัทธาญาติโยมเนอะบัดใจว่าโอ้ท่านอาจารย์มหาสมชาติบอกคือหอมอีแม่บักก้าโทรน่ะบัดต้องเนอะโทรมาทักทายกันบ่ได้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าจะร่วมด้วยช่วยกันไปดูถูกตั้ง10ตั้ง20นะมี20ก็หอม20ได้นะอีแม่อีแม่จะไปโอนไปร่วมสักกล่องนึงก่อนเนอะมาเลย20 บาทได้เนาะ10 20 100 ปันได้หมดเนอะจะจดไว้ฮือก็อนุโมทนาบัดต้องคิดว่าเขามีน้อยอายเปิ่นไปอายทำบุญน้อย
ถ้าจิตใจเขาเป็นบุญเป็นกุศลมันได้บุญนักอีปอยอีแม่เปิ้นจะต้องไปจ่ายให้กับเจ้าของตีความจริงเจ้าของเขาของตีนี้นะศรัทธาเปิ้นชื่อว่าโยมแม่โยมแม่นวลโยมแม่นวลแซ่ยีเนาะพร้อมครอบครัวลูกหลานของเปิ้นที่ดินแห่งนี้ประเมินราคาแล้ว7 ล้านมีคนมาต่อเปิ้น6 ล้านขายก็อีแม่ว่ามันต้องอู้ถ้าบ่ได้7 ล้านถึงบ่ขายพอหู้ข่าวว่าเปิ้นจะสร้างวัดแปลงว่าแม่อุ้ยนวลแช่หยีนี้บอกให้ลูกให้หลานว่าอีแม่จะเอาถวายเปิ้นเน้ออีวะต่างถวายโดยศรัทธาเปิ้นคิดเอาแค่2 ล้านจาก7 ล้านเหลือ2 ล้านศรัทธาเนาะเจริญพรโยมแม่ดวงดีโอ้ดวงดีแล้ววันนี้คนชื่อดวงดีโทรมาหาท่านอยู่ไหนนะประเทศเขามีอยู่ดอยหล่อนะแม่อยู่ที่ดอยหล่อนี่เนอะเจ้าดอยหล่อนี่บ่ได้ก็มาเอวให้แม่แม่ก็มาเอวหาเขาอยู่ใกล้นี่บ่ได้เหมารถมาแหละใช่ไม่เจ็บหัวเข่าพอเป็นอย่างนั่งรถมันจะเกี่ยวก็เจ็บหัวเข่ามันจะได้เดินให้หันหน้านะดินไหนก็ขึ้นหอมตีดินไหนก็เนี่ยวัดเรามณฑานี่กับเปิดแปลงวัดใหม่แม่โอ้ดีกับเซตมันเหลือคือเฮาล้านเดียวนะล้านหนึ่งเนี่ยเปิดจ่ายกันไปแล้วเดี๋ยวนี้เหลือแหม1 ล้านก่อนจะแม่กับใช้หอมกล่าวแล้วกับท่านมาจะไปหอมที่ไหนไม่รู้บ่เป็นอย่างเดียวเขาจะโทรให้แม่เอาวันหลังก็อีแม่ให้ลูกหลานโอนเข้าบัญชีก็ได้รู้อีแม่จะหอมจะฮื้อบอกมาจะหอมฮื้อประเดี๋ยวนี้เอาหอมให้แม่100นึงก็ก้อยมาเอามันรูนเด้อเจ้าเขาคิดดอกนะเขาคิดดอกเป็นบุญนะเอาบุญเลยละอีแม่ดวงดีนารัตน้ำรัดจอมตองนี่บัดได้มาเฮาน้อยก็บัดได้มันได้มันจะไม้4 ขาดมันเตียวยากนะท่านเยี่ยมดีเขาจะไปหาเนอะถ้ามีเวลาเขาจะไปหาอีแม่ถึงได้ไปหากันโทรหากันมันเขาก็เหมือนกับได้หันหน้าแล้วเหมือนกันนะใครหันหน้าอีแม่แท้ๆแหมกำว่าแมนที่เขานึกว่ามันจะตกไปแน่นอนเนอะเอาหอมให้อีแม่100 นึงสาธุไปแน่นอนเนอะอีแม่เนอะบ่ต้องห่วงถึงมีโอกาสไปหากันเจ้าสาธุเอาแล้วได้แหม100อาจารย์จกเลยเอาหอมให้เพื่อนเลยคือเพื่อนได้บุญด้วยกันหมดแล้วก็ขอที่ตุลุงใหม่เรื่องอละสตังมีกับวานขอที่ตุลุงยองกับพระครูกัลยาณปราโมทครับศรัทธาญาติโยมเนอะเปิดโอกาสให้โทรก็ขจายโทรมาแล้ว0808444173เสียงไม้หูซึกมันจะแซ่หน่อยหนึ่งก็ว่าเสียงลำโพงบอกหูเนอะร้องตังพอก็แล้วกันก็เดียวตอนไลฟ์ครูบาอาจารย์เปิ่นจัดรายการนี้จะได้ชัดเจนเนาะจะเป็นที่ลำโพงนี่ก็ที่แซ่นั่นนะตั้งสถานีจะดังจะใดบอกพี่น้องสถาที่ฟังอยู่ตั้งสถานีแจ้งผลการรับฟังมาสักกรรมรู้บักเกี่ยวกับการหอมตังก็ได้เนอะแต่ถ้าหอมก็ดีนั่นนะเนาะบ่มีตังถ้าบ่หอมนักอาตมาสำรองคือก่อนได้เป็นสะพานบุญคือกับอีปออีแม่ก่อนได้เนอะบ่ต้องห่วงนะบ่ต้องคิดว่าจะรบกวนท่านอาจารย์ก็บ่เป็นหยังพอดีว่ามีสตังค์ย่อยติดกระเป๋ามานีปัน2 ปันเหมือนกันจะหอมคือกับอีปออีแม่ก่อนแล้วตะกี้มีเปิ่นเจ้าของช่างภาพจากช่อง7แม่อุ้ยอย่างหูเนาะกูจะเปิ่นจะทำข่าวนะวันนี้เปิ่นมาเป็นแม่บ้านปุ้นโดแม่อย่างก็จำชื่อมาได้คนงามสถาเก้าของบ้านเหล่ามนทาอีแม่เปิ่นหอมเอาเลิกเอาใจตะกี้หลายสตังอยู่สถาก็เดี๋ยวจะประกาศให้กับอีแม่ทราบเนอะเจ้าของที่ดินเนี่ยตู้สถาใจดีใจงาม5 ล้านถ้านับตามที่เปิ่นประเมินราคาไปนะ5 ล้านนะที่เปิ่นบริจาคให้นี่นะเจริญปอนอันนี้เบอร์ใหม่เนาะ1024นี่จากที่ไหนทั้งใดจ้า
เจริญปอนครับแล้วเนอภาษาเจ้าเจ้าอีแม่จากที่ไหนชื่ออะไรอย่างจ้าแม่บุญยังจากพันกวางวังเหนือโอ้วันนี้เขาไปวังเหนือนะนี่อีแม่บป้ากันก็อีแม่กำเนาะวันที่26เขาจะไปแห่มไมเนอะไปงานศพของคุณประโนชประธานชมรมผู้พิการอำเภอวังเหนือเนอะแม่แม่ยังบ้านกวางนะฮะแม่อยู่บ้านอย่างก็บ้านกวางน้ำสกุลกินมาลาบ้านกวางแม่แม่บอกชื่อแหมกำเดี๋ยวครูบาอาจารย์เพิ่นจะจดชื่อแม่ยังอยู่บ้านกวางแม่ยังอยู่บ้านกวางแต่น้ำสกุลอย่างก็พิมมาลาเราอยู่บ้านกวางวังเหนือเลยบ้านกวางวังเหนือเพ่เนาะโอ้แม่ยังพิมมาลาบ้านกวางวังเหนือฟังแม่จะหอมตีดินถวายตีดินเปิด200เนาะอาจารย์จงจานบอกเอาก็แม่ก่อนบอกได้กะเอาดอกใส่40 200 100ละ20ได้กะป้ากันวันที่26เขาไปวังเหนือเนอะถ้าป้ากันวันอื่นอีแม่ก็โทรหาเฮาแหมก็ได้จะโอนฮื้อจะได้จะเอาฮื้ออาจารย์จะได้ก่อยว่ากันเบอร์เธอเนี่ยแม่ก่อยโอนโทรมาหาเฮาเบอร์เนี่ยเนอะเจ้าอีกก่อนนะได้ชื่อแล้วได้สตังค์ฮื้ออีแม่แล้วอาจารย์หอมฮื้ออีแม่ก่อนมดกับบอกเดี๋ยวเบิกติดทุลุงยองเจริญปอนโยมแม่พวงพกาปั้นอุโมงค์นี่เจ้าแม่วันนั้นแม่เอาตังค์ใส่ซองให้น้องสาวเพื่อไปตานเตียนแล้วเปิ้นแวะโดยน้อยท่านได้รับก็ได้ไก่แม่เปิ้นเอาให้แล้วทุลุงเอาให้แล้วแม่แล้วเดี๋ยวท่านมีไหนเขามีเตียนด้อยลอยแม่วัดใหม่เนี่ยที่เปิ้นจะสร้างวัดใหม่นี่แม่น่าปีนี้แค่หันงานต้นดอกมณฑามาแหละไปแม่ยักการมาแล้วเจ้าโอ้กับวันผูกอะวันผูกก็จ้าวันฮื้อก็ได้วันผูกก็บ่ได้วันฮื้อก็ได้วันหน้าก็ไปวันหน้าก็มากะเปิ้นปลูกแล้วตู้ต้นมณฑางามขนาดนี้แม่ท่านยังบ่ไปปลูกกันที่ท่านอยู่พ่อก็มันแปลงฮื้อ2ต้นนี่12,000กันน่ะเปิ้นแม่ถูกหวยก็นอนรางวัลใหญ่ๆโอ้ถ้ารออีแม่ถูกหวยเฮาถูกก่อนดีกว่ากะฮะงามขนาดนั้นเนาะงามกะโอ้เปิ้นปลูกไว้หน้าวิหารนี่แม่น้องสาวโทรมาอย่าเปิ้นออกข้างล่างขจายอยู่เนี่ยแม่กำลังจะแยกกินนี่โอ้โหดูกำลังจะแยกกินฟังมาเปิดวิทยุล่ะเปิดโทรศัพท์น่ะก็อ้วนน้องสาวโทรมาอยากไปแล้ววันนั้นไปได้ซองโกอยากได้กะได้แล้วเนอะถ้าฝากครูบาอาจารย์ต้องห่วงอีแบบป้ากันได้ยืนซองคือกันสล้นนะฝากคือกันนี่นะบ่ต้องห่วงเนอะได้แล้วอันที่เนี่ยคนอื่นไปโทรมาอู้โหเนอะแม่จะอยากกินก็เด้ออยากกินเด้อมันได้เอามาส่งก็ฉันพี่ผักลวกนี่ฉันพี่ผักลวกวันผูกเจ้าเนอะเอามาจะส่งไปตามโทรศัพท์นะเอาดีแล้วขอบคุณที่แม่โทรมาคือกำลังใจชัดเจนดีเนาะสัญญาณเนาะเจ้าชัดเจนดีวันหน้าก้อยหอมเปิ้นเนาะเจ้ามีโอกาสกันมีก้อยบาดกับหำกำเนาะสาธุแม่เจริญปอนจ้ะโอ้แม่โยมแม่เขาโทรมาจากวังเหนือด้วยไม่ใช่อย่างเวียงปะเป้านะโยมแม่นางคำอ้ายอีแม่ว่าได้เจ้าว้าวเจ้าแม่โยมแม่นางเจ้าโยมอย่างนี้โยมแม่นางไปใช่กะแม่แล้วเจ้าโอ้อีแม่เสียงอยู่ไกลๆนี่เขาไปนอนวัดหล่องกูตะคืนนะแม่เขาไปนอนวัดหล่องกูตะคืนน่ะตะวานี่ไปเจ้านี่ได้ยินแม่ได้ยินอาจารย์นั่นน้องมันว่าอาจารย์สมชายจะนอนบ้านกูนี่บ่แวะหาอีแม่ขี้ขั้นรบกวนไปบ่ได้ต้นมาหาแม่ก็ไอ้หน่อพอหาไหนก็ได้โอ้อินดูแต่เขาฟังไปวังเหนือกันแม่ไปประชุมกับคณะสงฆ์อำเภอวังเหนือเรื่องงานศพคุณปนดอ่ะแม่ตะกี้ไปวังเหนืออยู่
เจ้าสดไปวังเหนือไปประชุมกับคณะสงฆ์อำเภอวังเหนือเรื่องจัดงานศพคุณปนดนะแล้วก็เดินทางกลับมาเพ่เชียงใหม่ไม่ได้อ่ะก็มาตะกี้เสร็จจากวังเหนือก็ตีรถมาเพ่เลยกะกว่าบัดตันเพื่อนน่ะก็รถอย่างรถโดยสารน่ะอันปอกกำนันมาส่งเฮาอีแม่ปอกกำนันมาส่งนะเจ้าปอกกำนัน4 ทันกลับไปพวกอีปอกกลับไปพวกเดี๋ยวบอกถ้าถึงบ้านโทรมาบอกจิมถ้าจะถึงกลางตั้งอยู่แม่อีแม่ใครหอมที่ดินก็เขาจะหอมให้อีแม่ก่อนวันนั้นอีแม่หอมมาแล้วยังหอมแม่นะอีแม่หอมตัวใดหอมต้นดอกนั่นเลยหอมอย่างแหมที่ดินนั่นเลย200หน่อยอีแม่นางคำอ้าย200ก็ดีที่ดินแหละต้นไม้นั่นเลย2ที่ดิน200ต้นไม้101อาจารย์จกกระเป๋าใส่เลยเรียบร้อยแม่นางคำอ้ายแม่น้ำซุปแม่ล่าโยนี่เต็ม200ฮะแม่ล่าอย่างก็แม่ล่าโยนิดแหม200เจ้า200ต้นไม้100เต่ากันเนาะเต่ากับอีแม่เนาะหอมที่ดิน100หอมที่ดิน100อีแม่หอมที่ดิน100แม่ล่าโยนิดหอมที่ดิน100เจ้า200กะต้นไม้คนละแม่ล่าโยนิดนะเจ้าได้แล้วแม่นางคำอ้ายแม่นางคำอ้ายแม่นางนามสกุลคำอ้ายบ้านบ้านเด่นศาลาอำเภอเวียงป่าเป้าอาจารย์2 คนเนี่ยเวียงป่าเป้าเป็น600 2 คนพี่น้องเพิ่นเรียบร้อยแล้วอีแม่ขอบคุณอีแม่เน้อเขาไปพูดให้จะแวะหาวันที่3ที่4กับวันที่3ก็จะไปดอยนางแก้วอยู่แม่เจ้าเจ้าไปดอยนางแก้วจะแวะหาแม่เน้อเจริญปอนบุญรักษาอีแม่เน้อสาธุเน้อสาธุเอาแล้วเรียบร้อยเอาตะกี้ตังใดนี่โทรมาเน้อเดี๋ยวก่อนโทรมาตะกี้บ่ได้รับสกรรมพอสกรรมว่าจากที่ไหนมาตักเปิ่นสกรรมที่กี้บัดตันเน้อบัดตันถึง5 สายก็นุปัตโตธรรมโมสังโฆแม่บัวไหลหลังเมาแม่โจ้อีแม่บัวไหลเนาะอีแม่โทรมาแหมไม่เนาะเหลือเวลาแหม2-3 นาทีอีแม่ตันอยู่แม่บัวไหลหลังเมาแม่โจ้อีแม่กดมาแหมไม่ตะกี้ทุกลูกกดฮับบัดตันเนาะแม่อีแม่โทรมาแหมไม่เนาะอีแม่โทรมาแหมไม่โอ้อาจารย์นี้เรียบร้อยขนาดเพิ่นเขียนชื่อใส่ซองเรียบร้อยเดี๋ยวถ่ายรายการไว้ให้ผมครับสำหรับที่ได้สำรองไปให้เปิ้นเนาะอีแม่บัวไหลเนอะอีแม่โทรมาได้นะแม่ตอนนี้ว่างแล้วนะว่างแล้วโทรมาได้เลยศรัทธาญาติโยมอันนี้วันแรกนะเขาเพิ่งได้ได้จากกันศรัทธาพี่น้องทั้งหลายก็ให้ฮอมากันหลายผู้หลายท่านแล้วเพื่อจะเป็นการร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์ที่จะซื้อที่ดินถวายไว้สร้างวัดสร้างวาวัดเหล่ามนทาของเฮาที่นี่ในนามของคณะศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายพี่น้องบ้านเหล่ามนบ้านเหล่าเป้าเนาะศรัทธาวัดเหล่ามนทาวัดใหม่ของเฮาต้องอนุโมทนาบุญกับอีพ่ออีแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังรายการแล้วก็โทรมาเนอะเจริญปอนแม่บัวไหลแม่บัวไหลอีกอีแม่บัวไหลเนาะบัวไหลเจ้าอีแม่ฟังชัดเจนดีกว่าบัวบ่อยู่บัวไหลบัวบ่อยู่บัวไหลแม่นได้กะเนี่ยอันท่านหาเอาไว้500เจ้าได้กะแม่ออกก่อนเด้อเจ้าได้กะพร้อมที่เพิ่นจะแฝงวัดใหม่นะลูกเจ้าได้กะได้แม่บัวไหลแม่บัวไหลแม่บัวบ่อยู่แม่บัวไหลอีแม่น้ำสกุลน้อยเขาไม่ได้จดน้ำสกุลแม่ไว้นินวาดอาจารย์บ้านนินวาดรอเรือรอลิงเจ้านินวาดดอเด็กก็วาดทอทหารวสาสอเสือวสาสอเสือนินวาดบ้านอย่างอีแม่บ้านที่อีแม่อยู่
อ๋อบ้านเลขที่2222ซอยสันติสุขสันติสุขบ้านวัดวิเวกวนารามอ๋อบ้านวิเวกวนารามเนาะเจ้าสาธุหลังหมอแม่โจ้เนาะแม่เนาะเจ้าหลังมอแม่โจ้เจ้าสาธุหอมฮื้ออีแม่500อาจารย์จกไปเอาพอเหรอ พ่อแม่มันโอนโทรศัพท์มันมาได้เนี่ยเขาไปโอนเตียนธนาคารพุ่นก็เอาเบอร์เก่านั่นก็แล้วกันเอาโอนเข้าบัญชีเฮานั่นเนาะเบอร์เก่าไหนแม่ก็จดไว้นะจดยากเจ้าเอาละเอาเบอร์เก่านั่นคราวที่แล้วอีแม่เขาเนี่ยเก็บพวกน้องเสียเนี่ยเสียค่าภาษีไปอันจะได้40 บาทก่อนน่ะอ๋อกะหอมนี่กะโอนนี่นะก็โอนน่ะก็ดีกะแล้วที่แม่โอนไปให้ลูกดีแล้วกะดีกะเที่ยง40จะมาโตได้บุญเพิ่มแหม40กะได้บุญเพิ่มแหม40แม่บอกว่าแม่บอกว่าได้สาธุแม่ไม่ที่มานี่นะเจ้าวันหน้ามันจะได้หอมกันไปอยู่นะกะประเดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มต้นอยู่เจ้าดีละแม่เนาะสาธุบุญรักษาแม่อนุโมทนาบุญกับแม่เวลาหมดเวลาแล้วช่วงของอาตมาเนื้อศรัทธาญาติโยมต่อจากนี้สักกรรมก็จะเป็นการทำวัดสวดมนต์นะในช่วงเวลาของอาตมาก็ต้องกราบขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เมตตาให้ได้มาช่วยเหลือการเลืองานแล้วจัดรายการออกอากาศอยู่ในขณะนี้เจริญพรขอบคุณอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมอีแม่ทั้งหลายที่ให้หอมมาเนอะใครจะใช้บริการบรรณักบรรณาเท่าใดจดชื่อจดบัญชีธนาคารบัตรตันจะผ่านทางอาตมาก็ได้จะเป็นสะพานบุญฮื้อเนาะแล้วว่างบ่ได้โอนฮื้อที่อาตมาก็ได้นะศรัทธาบัดเดี๋ยวนี้เนาะจะใจเป็นช่วงเวลาต่อจากนี้ก็จะเป็นการทำวัดสวดมนต์อย่างต่างๆไปแล้วก็ในช่วงของกลางคืนศรัทธาก็จะได้ในถ่ายทอดสดนี้ก็จะได้พบปะกับครูบาอาจารย์อีกหลายรูปหลายองค์โดยเฉพาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็มาแล้วตุลุงท่านอาจารย์สนั่นเนาะนาคเสโนตุลุงยองก็มาพร้อมที่จะพบปะกับศรัทธาญาติโยมจัดรายการสารธรรมให้กับศรัทธาญาติโยมได้รับฟังในค่ำคืนนี้ตลอดจนหมดเวลาเนอะตุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนเนอะมาจัดรายการต่อจากนี้เนาะพบปะกับศรัทธาญาติโยมกระเดียวกับผมจะพักกรรมเนอะท่านอาจารย์ตุลุงยองขจายมาตุลุงยองมาเข้ารายการช่วงนี้กรรมโทรศัพท์เข้ามานี่เดี๋ยวจะรับโทรศัพท์ก่อนแฟนประจำของตุลุงครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์มาขั้นรายการอยู่ตรงนี้ช่วยกันเนาะเปลี่ยนกันคนละเล็กละน้อยครูบาอาจารย์มากันหลายรูปหลายองค์ศรัทธาญาติโยมพุ่นก็อยากฟังน้ำเนียงเสียงธรรมจากครูบาอาจารย์เจริญปอนขอฮับแหมสายก็แล้วกันจากตั้งใดไปสาครับพอดีตะกี้ที่ไม่ยั้งบินมาล้าครับเป็นกวนลุงเงินจดผิดครับกวนอาจารย์จดผิดไม่ยั้งพิมพ์มาลาก็ว่าปิมมาลากลิ่นครับกลิ่นดอกไม้ครับกลิ่นเราลิงปอบครับปิ่นกลิ่นปอไก่เราลิงสลีนอนหนูไม่เอกกลิ่นมาลากลิ่นมาลาครับโอเคเดี๋ยวว่าอาจารย์มันจะมาเดี๋ยวว่างเหนื่อยมาได้ครับ26ตู้จะไปวันที่26นะไป25แต่ว่าเขาพบกันที่26ของงานศพคุณประนดนะตรงเป้านะครับเนาะใจคงจะเป็นนั้นตอนเจ้าครับล่ะก็เขาก็อยู่หั่นตั้งแต่วันที่25ป้ากันตอนใดก็ได้ไปตอนเจ้าก็จะพบกันง่ายน้อยคนบ้านบันนักเจ้าท่านอาจารย์ก็ไปเนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ไปครูบาอาจารย์ในเครือข่ายก็ไปหลายรูปนะตุลุงยองก็ไปเนอะอีแม่อุ้ยจะได้ปะตุลุงยองแล้วกันเนี่ยเตรียมเมียงไว้ให้ตุลุงจิมว่าเล่นเนอะตุลุงก็ไปหลายรูปหลายองค์เนอะขอบคุณเจริญปอนกับอีแม่เนอะเจริญปอนอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนาะเอาแล้วเนอะเวลาแม่ยายพร
ยายพรออกอากาศได้เปิ้นเห็นน้อยบ่ฮื้ออูนัก1 นาทียังบอกอู้ไข่หัวไม่ได้ก็ข้าวนาอู้ก็ไถวัวนะก็จัดรายการอยู่นี่กะอู้กับตู้ลุงยองนี่กะก็เนี่ยนึกถึงนะจะฟังประชวนั่นน่ะเดี๋ยวก็ฟังเปิดส่วนเนาะเจ้าเตรียมตัวเห็นเนอะสาธุถวายความเคารพว่าเวรประเคนใหม่คือกับตู้ลุงปุ๊บปะกับสถาก่อนที่จะเข้ารายการสวดมนต์เนอะสถาขอบคุณท่านพระมหาสมชาติจาตปัญโยตู้ลุงขอนี้ตักแต่ว่าพี่ไอ้ใต้หัวน้องนุ่งสูงซองได้มาทำหน้าที่แทนตู้ลุงเนอะสถาญาติโยมเพราะว่าราตรีนี้ยังยาวไกลอาจารย์เพิ่นมีเทคนิคในการอู้แล้วก็จอบเอาเสตังคนเท่าด้วย เดี๋ยวผมท่านอาจารย์จะออกเฮ้อได้มาจัดหลายแล้วเนอะตอนนี้ตัวปีน้อยเฮานี่ได้จดเอาลายใหม่เอานามก็เดี๋ยวเพิ่มเติมนะจดได้ลุงก็จดลุงนี่หมดแล้วเนาะตัวปีเพิ่นจดลุงนี่หมดแล้วนะขอบคุณเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการสร้างวัดใหม่นี้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่แม้แต่ว่าครูบาอาจารย์ที่เปิ้นก็ค่อยกึศวัดสร้างวาโดยกันนี่เปิ้นลุกกวงลุกไก่มานะลุกจากปุ่นดอยสะเก็ดมาก็มีด้วยบุญด้วยบารมีด้วยบุญกุศลด้วยกันเนาะได้กินได้ทานร่วมด้วยกันทางอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ก็ว่าไปเรื่อยๆเวลา20 ทุ่มนี้เขาก็จะมีการสวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรด้วยกันเนาะอีแม่เขาอยู่ทางบ้านก็ทยอยกันมาแล้วดูใส่ชุดขาวแม่น้อยก็ปะแล้วเนาะแม่น้อยตีเปิ้นจังโทนะแม่น้อยแก้ว10แก้วสาวแม่น้อยเปิ้นพื้นที่เปิ้นนะเปิ้นอยู่ใกล้วัดนี่เนาะด้วยแรงจิตแรงใจที่ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญในการสร้างวัดสร้างวาด้วยกันตุปีน้อยตัวหนังสือเปิ้นงามเปิ้นก็โจทย์โดยท่านมหานะก็มีแม่อุ้ยแก้วอวดล่างนี้เปิ้นอยู่วังเหนือเด้อแฟนรายการทุกตนทุกองค์เด้ออันนี้นะแม่แก้วอวดล่างร่วมทำบุญมาแถม100 บาทสร้างวัดสร้างวานะแล้วก็มีนะแม่มะลิวันเกลืองามพิษข้องามนะสุมาเด้อพี่น้องปุ่นอยู่ไม่อายปุ่นเดี๋ยวนี้คงจะตัดสัญญาณไปแล้วอันนี้ก็เข้าบัญชีเต็ม200 บาทเนอะผ่านบัญชีนะพี่น้องตามเมืองฝั่งก็เอิ้นไปตามไม่อายนะน้าเมืองน้อยมีเพิ่มเติมนะหมายมีแม่ดวงดีนารตะนี่ก็อยู่จังจอมตองเนี่ยนะอยู่บ้านน้ำลัดบ้านจอมตองบ้านน้ำลัดจอมตองนี่ก็ร่วมทำบุญแถมจำนวนแถม100 บาทเนอะแม่ดวงดีเนอะสักวันท่านพระมหาก็จะไปหาถึงบ้านเนาะเจริญพรนะล่ะสวัสดีครับหมดตู้วันนี้ลูกหลานเนาะปันใหญ่ปันสูงนะล่ะเนอะอยู่ดีมีสุขเนอะอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสนะเดี๋ยวสวดมนต์ในการน้องขอเพิ่มก่อนมาได้มากินมาทานด้วยกันมีเพิ่มเติมแถมนะแม่ยังกลิ่นมาลาพี่น้องวังเหนือเด้อร่วมทำบุญมาแถม200 บาทพ้นนานจะร่วมทำบุญเขียนก่อนเขียนเพิ่มนี้ก่อนก็ได้เขียนซองสร้างวัดสร้างวาแม่นางคำอ้ายแม่พี่น้องจากเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญมาสร้างวัดใหม่มณฑารามจำนวนแถม300 บาทเนอะสาธุนุโมทนาเนอะแล้วก็มีแม่ล่าโยนิดเนาะแม่ล่าโยนิดนี่ก็เวียงป่าเป้าร่วมทำบุญสร้างวัดใหม่แถมจำนวนแถม300 บาทเนอะแม่ล่าเนอะแม่บัวไหลก็นินวาดก็ร่วมทำบุญจากบ้านวิเวกาลามก็ร่วมทำบุญสร้างวัดใหม่แถม500 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเด้อตัวลุงตะกี้ผ่านมาก่อน
ก็ในแวะวัดพระธาตุโดยน้อยจะเอาอันพระรอดมาฝากนะพระรอดแม่ดวงเดือนมหาวันแล้วก็ร้านจุฑามาศผ้าม่านบ้านแม่ห่างเหนือร่วมทำบุญสร้างวัดใหม่ร่วมทำบุญสร้างใหม่แถม200 บาทเนอะวัดเหล่ามนทาเฮามีเพิ่มเติมนะแม่สุทิศกันติยะร่วมทำบุญจากสิริมังคลาจารย์ตานไปหาพ่อเป็งกันทิยะแถม500 บาทเนอะสาธุมาแถมเพิ่มเติมพ่อประพันธ์เนอะพ่อเลี้ยงประพันธ์แม่บุญศรีตาจายร่วมทำบุญสร้างวัดใหม่แถม1,000 บาทสาธุการกึดการตานขนาดนี้นี่ศรัทธาญาติโยมก็มาเรื่อยๆเนอะศรัทธาเนาะการสร้างวัดสร้างวานะก็มากันเรื่อยๆตอนนี้ครูบาอาจารย์อันประกอบไปด้วยท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคร้นะแล้วก็อันประจำอยู่ที่นี่ก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทมีครูบาอาจารย์ทำร้ายตนท่านพระอาจารย์ลุ่งโลดด้วยเนอะดอยตุกโกวันนี้เพิ่นจะมาร่วมสวดมนต์โดยอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็เดินทางมาแล้วแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็กำลังทยอยกันมาจะได้ร่วมทำบุญทำกุศลในการสวดมนต์ทำวัดด้วยกันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญกินทานด้วยกันโอ้ผลละหมากล่างไม้ก็มีมาเรื่อยๆเนอะศรัทธาผลละไม้บวงสรวงยังขาดแถมก็มีหลายยังอยู่นะบักกล้วยสีเปายังมีด้วยนึบันนูนกล้วยอ้อยจ่อน้อยตุงใจก็ถ้าบัดเต้าบัดตันก็วันพุธก็เอามาได้นะปุ่นนี้ก็เอามาวัดเหล่ามนทานะอยู่กลางบ้านของเหล่าเป้าหมู่3เนาะที่เปิ้นก็ได้กึดวัดสร้างวามาการกึดวัดสร้างวามานี่ก็ศรัทธาญาติโยมด้วยเหตุว่าวัดเฮาก็คนก่อนนักมาติ๊กเนาะคนก่อนนักก่อนหลายการไปมาหาวัดก็ลำบากข้ามถนนหนทางนี่กันเนาะพี่น้องก็เลยค่าได้วัดก็เลยได้ไปได้แปลงวัดแปลงวากันกำหนดการนั้นก็วันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ทำบุญตักบาตรนะโยมเนอะพี่น้องศรัทธาได้ร่วมทำบุญตักบาตรกันแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเขาจัดทานขันเข้าเนอะวันพรุ่งนี้จัดทานขันเข้าขันน้ำเนาะโอ้พระพุทธรูปอันนี้เปิ้นจัดทานพระพุทธรูปเจ้าสิงห์หนึ่งเนาะอันนี้พี่นันแบงค์เนาะพี่นันแบงค์นี่เปิ้นเป็นศาลาปั้นพระหลายที่หลายทางตอนนี้เปิ้นจะได้ทานเป็นองค์แรกของปฐมฤกษ์ของการตั้งวัดเดียวไปครับปอนการทุพี่ท่านพระครูกัลยาณปราโมทวันพรุ่งนี้จะได้อัญเชิญนะพระนเรศวรองค์พ่อพระนเรศวรเนาะมาตัวเพิ่นจะได้มีการบวงสรวงเทพาอาหัก16จันทร์ฟ้า15จันทร์ดินเนาะขอบคุณพี่นันแบงค์เนาะพี่นันแบงค์นี่ดูเหมือนจะไปบวชที่วัดพระธาตุโดยน้อยกรรมนะนิมนต์ตุลุงกับตุพี่พระศิลป์นี่ไปแอววัดโดยวัดเนี่ยโดยเงินกันแต่วัดโดยคำวัดโดยคำเดี๋ยวนี้พลิกแปลงมาเป็นช่างใหญ่มาปั้นพระปั้นเจ้าปั้นพระเจ้าในวิหารหลวงของวัดม่อนห้วยแก้วก็เปิ้ลเนอะที่วัดม่อนห้วยแก้วก็เปิ้ลละนะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเดินไปผ่านมาก็ดีกำลังเดินทางมากินข้าวน้ำจำข้าวแรงกันแล้วก็ปากันมาเนอะมาร่วมสวดมนต์ทำวัดด้วยกันฉะนั้นก็คณะศรัทธาตุลุงย้ายมาตอนนี้ก่อนเนอะเจตอนนั้นมันฮ้อนด้วยอยู่ใกล้พัดลมไปหน่อยตอนนี้ก็ท่านอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทก็กำลังฮือปอนเนอะพี่นันแบงเปิ้ลได้ถวาย
พระพุทธรูปเจ้าปิมปาซึ่งก็เป็นที่ไหว้ที่สาสักการะบูชาเป็นองค์แรกเป็นตนแรกที่เปิ้นตาลยังขาดพระประธานแต่ก็วันพรุ่งนี้เปิ้นก็จะแห่พระพุทธรูปโดยคือพระพุทธรูปไม้บรรนนไม้ขนุนจากวัดม่อนห้วยแก้วที่บนสลักแกะสลักมาเป็นดีเป็นงามจะได้เอามาแห่มาที่เปิ้นเอามาจุว่าที่บ้านเนาะบ้านปอลโลดอินทนนท์แล้วก็จะแห่มาในวันพรุ่งนี้เนาะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมใส่คันสินคันสุมมาก็เจิญเด้อศรัทธาเด้อโอ้แม่ปลามาแล้วแม่ก้าแม่ปลาเราเจนเนาะเพิ่นจังตานเมียงนะแม่ปลาอุ้ยมาเนาะอุ้ยมาแล้ววันพรุ่งนี้ก็ศรัทธาเกิดใจได้ว่าจัดการขันเข้าไปหาไผไปหายังญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องก็ดีเป็นปู่ป้าลุงเอาอาก็ดีฝงที่เขาเจ้าตั้งหลายล้มหายแต่จากเมินครับเขาไปเข้ากรรมซะญาติโยมเนาะไปเข้ากรรมที่ป่าเหี่ยวป่าจัดตานขันเข้านี่เป็นตาดิม่วนดิงันเด้ๆเนาะศรัทธาลูกการตานตัวเจ้าจนวิจนขาดนะเพราะว่าเป็นมีการตานขันเข้านักวันพรุ่งนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะด้วยโดยเฉพาะพี่น้องเหล่าเป้านี้ศรัทธามีนักนะเป็นหิม200พุ่นเนอะที่เปิ้นแปลงวัดใหม่เนี่ยนะเอาละแม่ปลาเอาแม่บุญมาเนาะสิริปามได้ก็แม่ปลาแม่บุญมาสิริปาเอาอัสรีมอมจื้นเอาฮอนเอาอย่ามาตานตุลุงด้วยเนี่ยขอบคุณแม่เนอะบุตรสวดมนต์ด้วยกันเนาะโอ้ดีเลยกันกรรมหมดนะพุกเสียกด้วยพุกเสียกตัวเก่าเนาะสวดธรรมจักรปวัตนสูตรเนอะวันนี้นะญาติโยมก็กำลังทยอยกันมาใส่ชุดขาวมาเนาะขึ้นสีขาววันนี้ก็ขออนุโมทนากับสายบุญบ้านใกล้บ้านไก่แม่น้อยแก้วสาวหลังจากห่างเหินไปเมินนะแม่น้อยแก้วสาวนี่แต่ก่อนเพิ่นโทรมาตลอดบ่อยๆถามตะกี้เพิ่นว่าบัดตันเพิ่นเฮ้ยตุลุงเพิ่นโทรบัดตันเพิ่นว่าเอาเก็บปฏิสถานเลยโอ้งามแต่พี่หนานแบงค์ผู้มาใหม่เนอะพ่อหนานเนอะสาธุอันนี้พ่อหนานจะพิกวัดพิกวาก่อนพุ่งมาใหม่เอาปฏิสถานบนโต๊ะหมู่บูชานะในโอกาสในตอนนี้พี่น้องศรัทธาญาติโยมคนขับรถไอ้ก็เดี๋ยวไอ้ล่าพี่หนานล่าไปไหนพี่หนานล่าพี่หนานล่าก็ดีคนขับรถครูบาอาจารย์เนอะทางแม่บ้านเพิ่นแจกเขาแอปเอามาตามแน่นอนเดี๋ยวตุลุงจะประกาศเดี๋ยวมาครับเอาเข้ากล่องเนอะเขาแอปเข้ากล่องที่นี่นะทางโชเฟอร์สารถีคนขับรถ ที่เปิ้นส่งทุกเจ้าดอยทุกโกตุยนี่คนขับรถดอยทุกโกม่อนห้วยแก้วแล้วก็สายน้ำ สายน้ำพี่ไอ้ล่านะไอ้ล่าบัลลังไปบ้านป้าป่าอย่างนะ เขาเกยกันนะป้าป่าคนขับรถปากตังเจริญ เอิ้นไปขอบคุณทางแม่จันเด้อแม่จันเลือนใสเปิ้นตานมุ้งโอ้ถ่ายรูปไว้เน้องามแท้ๆพระพุทธรูปเจ้าปิมปาก็ปฏิสถานที่แต้นแก้วแต้นต้นหมู่บูชาเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณพี่นันแบงค์เน้อพี่นันแบงค์ในช่างแกะสลักก็ได้ปั้นพระประธานหลวงในวิหารหลวงของวัดม่อนห้วยแก้วนะเป็นผู้ที่ช่างมีฝีมือของลูกหลานพี่น้องบ้านเฮานะเคยมาบวชเป็นตู้เป็นเจ้าตั้งสีจุ่มก็นันแบงค์เหมือนกันได้อันนั้นก็ศิษย์เก่าวัดพระพุทธบาทตากผ้าเขามีฝีมือญาติโยมกำลังมาตามมาเดียใส่เนื้อที่ไหนมืดกานี่น้องเจเอาไฟไปเสริมแล้วโอ้วันนี้บุญนักบุญหลายวันพระวันศีลโดยฝ
กำเดียวก็เกี้ยมเนี่ยเขาจะมีการสวดมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วก็จะมีการเจริญจิตเมตตาภาวนากันคณะสงฆ์ดังนั้นเนี่ยมาตามหน้าบุญเนาะที่แรกอาจารย์พระครูอภิวัตท่านพระครูกัลยาณประโมททั้ง3-4 ตนนะคะทุลุงเห็นไหมประเดี๋ยวนี้มาตามหน้าบุญยังจะมากันอยู่นะป้อน้อยป้อนานป้อจานล่ำวัดแถมนะหลายมากหลายที่เปิ้นจะมากันวันนี้เนาะโอ้คนก็ใหญ่ตุ้ยผอมคนน้อยเป็นวัยรุ่นอยู่นะน้องนันแบงค์นี่นะฝีมือดีนะแกสลัก ปั้นดอกปั้นดวงปั้นพระเจ้าก็งามงามเด็ดๆเอาไปพอด้วยสารูปพระพุทธรูปเจ้าประธานใหญ่ที่วัดม่อนห้วยแก้วเปิ้นแปลงงามเด็ดๆพี่น้องวัดใดว่าใดแต่ปั้นพระเจ้าอยู่นะติดต่อพี่นันแบงค์นู่น ช่างฝีมือดีนะตอนนี้ตังไอดวงซึ่งก็เป็นมัคคณาเป็นวิยาวัจกรวัดปากตังเจริญพุทธ3 วัน 4 วันแล้วดุงผมก็อยู่ด้วยพวกนี้นะนี่ก็บ้านพี่เมืองน้องกันเนาะตังอาจารย์ตังท่านพระครูก็ปงอกปงใจให้เปิ้นมาช่วยนะขอบคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์โดยได้น้อมนำเอาเตียนนะสัตพันธ์ถึง7-8 เล่ม 9 เล่ม เอามาจะได้จุดเป็นพุทธปูจาเนาะได้ตั้งอกตั้งใจมาก็จะไปได้ลืมเนอะอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ห้องใครแล้วก็หลายวัด4 วัดด้วยกันที่เพิ่นพอคอยดูแลแผ่วบนดอยทางพวกทางแม่กำปองพุ่นน่ะเพิ่นจะมีงานเนอะส่งน้ำพระธาตุที่วัดแม่ห้องใครในวันที่28 เดือน 9 ดับนะเวลาบ่ายเนอะเวลาบ่ายไปตอนเช้าก็ได้นะไปร่วมทำบุญกินทานเพราะว่าคืนนี้ออกไปทั่วโลกพี่น้องอยู่ทางใดจอกใดหม่องใดจะไปร่วมทำบุญกินทานครับท่านพระครูชลทานพิทักษ์หรือว่าท่านพระครูแดงเขานี่ก็ไปร่วมทำบุญด้วยกันเด้อวันที่28นะภาคตอนบ่ายละอ่อนนี่ปล่อยมันเล่นมันเลยมันไล่กันแล้ววัดใหม่ได้แต่กี้ท่านมาหาว่าละอ่อนว่ามีนักนะเขามาแอวกันก่อนเนี่ยแต่น้อยจะเป็นควงแก้วอารามเนาะตะกี้ซาบซึ้งตรึงใจกับท่านพระครูกัลยาณประโมทท่านมหาเพิ่นได้อู้ไว้ว่าคุณแม่สีนวลคุณแม่นวลแซ่หยีจากร้านโกย่างการเกษตรเพิ่นมีลูกหลานแล้วก็มีที่มีตังนักมีที่มีหนหลายสถานที่นี่นี่เป็นสถานที่เป็นป่าบลำไยดินนิดดำบุตรปลูกอะไรอย่างก็งามลูกปลูกต้นมณฑานี่2 ต้นใน12,000นะเปิ้นรับประกัน1 ปีมันตายหมอสักบาทแม่เปิ้นบอกว่าปุ๊บโตเปิ้นมาถามซื้อ6 ล้านก็ย่ำขาย7 ล้านก็ย่ำขายแต่ว่าหูว่าเปิ้นจะกึดว่าสังวาต่างถวายปะเอา2 ล้านก็พอแล้วลูกเอา2 ล้านก็พอละนะกระดุงมีล้านก็เดาเฮือเปิ้นอยู่แต่ว่ามันมีล้านที่มีล้านเดียวแตกมาได้ก็เลยเปิ้นแก้ไป1 ล้านเดี๋ยวนี้เขาจะด้วยช่วยกันชำระแต่1 ล้านนี่นะวันนั้นท่านพระครูกัลยาณประโมทประเดิมแรกวันเกิดของเปิ้นวันนั้นก็ 80,000ได้มาการตั้งวัดนี่นะแล้วก็ตอนนี้ต้นของท่านพ่อกำนันสุทินสุรินทะตั้งต้นไว้ให้20,000นะแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นเจ้าภาพบวงสรวงโดยแล้วก็ทำป้ายหมดนี้หมดถึงหมดในบริเวณนี้นะแถม15,000 บาทนะอันนี้ก็ได้น้อมนำมายังปัจจัยเงินทองกลายเป็นที่เรียบร้อยเนาะศรัทธาญาติโยมเสียสละเวลาเสียสละปัจจัยเงินทองเนาะจะได้มันหอกก็ได้วัดนี่เนาะโดยจุดประกายจากท่านพระครูกัลยาณประโมทซึ่งเป็นน้ำเกิดถิ่นเกิดบ้านเฮาโดย ว่าใครได้วัดก็ช่วยกันเนาะตอนนี้เลยมีสหธรรมิกหรือว่าสายบุญต่างๆนะตะกี้ท่านมหาเปิ้นได้ข่าวก็ท่านมหานี่เปิ้นมีเงินถังเงินถุงบ้องอาตมาออกแทนก็น้อยแต่เจ้าลุงมาเยอะอย่างเปิ้นบาดได้มันจะเข้าเนื้อ มันจะเข้าเนื้อมันสถานะคนมันแบบเหมือนกันนะเฮาเนี่ยอู้ดีเป็นท่า แต่ว่าอย่าว่านะเนาะในกระเป๋าเนี่ยมันหูไผ่ฝนบาตกบอกหูว่าเหินไปหัว
อย่างอาจารย์พระครูเพิ่นว่าเนาะท่านมาหามาตอนนี้ทำกรรมเอาเต็มใจเปิ้นไม่มีซ้ำ3 วันไม่มีซ้ำนะค่าเวลาไปก่อนนะ2 ทุ่มเราจะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนาะทุลุงกับอู้ได้อีกก่อนพวกนี้3 โมงนี้แบ่งคนละครึ่งก็แล้วกันนิมนต์ครับครูบาอาจารย์เปลี่ยนแห่มแล้วสถาพี่น้องตังลำปางเนอะวันนี้จะได้รายการไปได้สวดมนต์สักกรรมเองนะให้น้องเขาก็สัญญาณออกอากาศสดจากวัดสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์เหล่ามนทาซึ่งเพิ่นจะแปลงวัดเนาะสถาแปลงวัดใหม่สร้างวัดใหม่ชื่อว่าวัดเหล่ามนทาอำเภอดอยลอยจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวก็ได้รับเป็นเจ้าสมณะศรัทธาคือกรรมปรึกษาช่วยเหลือศรัทธาญาติโยมเพื่อเปิ้นได้มีโอกาสสร้างวัดแปลงวาใหม่ที่นี่วันนี้เป็นวันดาศรัทธาจริงๆแล้ววันนี้ปัญญาอย่างก็ได้แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านพระครูกัลยาณประโมทท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและครูบาอาจารย์ในพื้นที่ก็มาคิดกันว่าปกตินั้นเวลาเราจะทำการบวงสรวงก็อย่างการเนี้ยควันที่เราจะมีการมาสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติธรรมกันเฮียก่อนจะเฮเทวบุตรเทวดาเพิ่นมาหันเฮียก่อนว่าโอ้ศรัทธาสาธุชนสมณะศรัทธามูลศรัทธาเพิ่นเอากันเป็นกันเปิ้นปรารถนาที่จะได้วัดได้วาแต่เนาะวันพุธในเทวดาเพิ่นจะประกาศเป่าบอกคือกันแต่ละจันแต่ละภูมิของเปิ้นไปแจ้งคือกันทราบมาอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมวันนี้เป็นวันดาซึ่งใบได้มาหาหันความร่วมไม้ร่วมมือหมู่พ่อใจอันใบอีแม่เปิ้นไข่ใส่ขันดอกอยากจะให้ยกมาทางนอกพี่วะพ่อใจพ่อจันพ่อแกช่วยยกมาตั้งอีแม่เปิ้นจะได้ใช้ง่ายๆเนาะเอาเก้าอี้เอาอันโต๊ะวางสักตัวที่นี่ก็ได้อีพ่อยกโต๊ะมาวางนี่ตัวนึงเอาขันแก้วตั้ง3มาตั้งก็เดี๋ยวเปิ้นจะสวดกันดีใจมาหันแล้วยังกับเป็นวัดวามาเมินนานเนาะแม่เนาะดูตรงที่เปิ้นจะแปลงวิหารนี้ประดับประดาไฟแล้วมันอย่างมาเป็นที่สัปปายะอย่างยิ่งวันนี้จะได้สวดมนต์หลายคนก็คงจะกัดอกแล้วที่ตั้งอกตั้งใจจะไปจะแปลงจะสร้างกันที่ผ่านมาณบัดนี้ณเวลานี้ความจริงนี้คืบคลานมาถึง50%แล้วศรัทธาเนาะ50% 100% ก็คือการได้ขออนุญาตสร้างแล้วก็สามารถสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนสร้างกุฏิเสนาสนะต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าจะเป็นการสมบูรณ์แบบ 100%ณบัดนี้ณตอนนี้เริ่มจาก 0%กลายเป็นว่าเฮาได้ที่ได้ตางเนาะได้มีที่ดินเพื่อจะได้สร้างเป็นวัดเป็นวานี้ตอนนี้ที่ดินเจ้าของที่ดินเปิ้นก็ยินดีแล้วเนาะได้มอบได้ถวายให้กับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถวายไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วเหลือแต่เพียงหลักฐานที่จะยื่นทำการสร้างเป็นวัดเต่าอันสถาตอนนี้ทุกอย่างทุกประการพร้อมแล้วเฮาก็เลยได้เริ่มต้นในการมาจัดแจงดูแลสถานที่เพื่อจะพัฒนาปรับปรุงจากสวนที่เคยใช้ประโยชน์ในเลือกในสวนในไร่ในนาที่นี่ใช้สถานที่พื้นดินผืนนี้ในการทำมาหากินของเจ้าภาพเปิ้นของเจ้าของเปิ้นที่ผ่านมาบัดนี้ได้เวลาที่ดินแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่สำคัญในหมู่บ้านในชุมชนของเฮาแล้วก็คือจะเป็นวัดเป็นวาเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองต่อไปตั้งนานนั้นเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าจะดังเสียงตู้เจ้าสวดธรรมก็จะดังที่นี่เสียงคาราโอเกะก็จะเงียบไปในอนาคตเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ก็ฟังตู้เจ้าสวดไปตัวห้องฟังคาราโอเกะไปก่อนเนาะมันยังใหม่อยู่สถาพี่น้องบุญกับบาปมันอยู่หิมกันฮะเนาะ
มารกับพระเจ้าก็อยู่ใกล้กันฮะเนาะบอกเป็นหยังวันหน้าวันตาทุกอย่างจะดีขึ้นวันนี้เขาได้มาพิสูจน์จิตพิสูจน์ใจพิสูจน์ความจริงใจความอดทนของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายธรรมะชนะอธรรมศรัทธาพี่น้องคุณงามความดีเท่านั้นที่จะเอาชนะสิ่งบ่ดีบ่งามส่วนที่เป็นอกุศลทั้งหลายวันนี้เฮาได้พิสูจน์ตัวเองกันมาแล้วว่าเฮาปรารถนาจะสร้างวัดสร้างวาจะได้วัดใหม่ให้กับคนเฒ่าคนแก่อีป่ออีแม่ที่บ่สะดวกที่จะไปทำบุญสุนทรทานไปกินไปทานที่อื่นอยากจะมีวัดมีวาในพื้นที่ไกลบ้านไกลจองของตัวเก่าบัดนี้ก็ใกล้ความจริงขึ้นมาทุกคณะแล้วถือว่าอยู่ในความจริงแล้วก็แล้วกันความฝันของเขาเป็นความจริงแล้วตอนนี้ได้ติดินแล้วสิ่งปลูกสร้างศาลาหลังนี้สร้างครอบไว้สร้างครอบไว้ในพื้นที่ที่จะเขาจะแปลงวิหารกันในอนาคตไปหน้าพี่น้องทั้งหลายวันนาวันตานั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะปัจจัยต่างๆมีแล้วมีเจ้าภาพแปลงสร้างวิหารเขาก็จะได้รื้อศาลาหลังนี้ไปแปลงณจุดอื่นตรงนี้ก็จะได้สร้างวิหารประดิษฐานพระประธานสารูปปิ่นปาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้กราบไหว้เอาไว้ไหว้ไว้สาศรัทธาญาติโยมบรรดาวัตถุทานทั้งหมดทั้งมวลนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายครูบาอาจารย์เพิ่นได้ถือว่าการสร้างที่ดินการถวายที่ดินสร้างวัดสร้างวานั้นเป็นวัตถุทานเป็นทานที่ฮืออานิสงส์ฮือบุญสูงก็เพราะว่าสถานที่ที่เป็นที่ดินนั้นการจะสร้างวัดสร้างวานั้นเปิ้นก็จะต้องทำพิธีอย่างวันนี้ทำพิธีเป็นสิริมงคลต่างๆพอสร้างวัดแปลงวานั้นสิ่งสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะได้เข้ามาสู่อยู่ในพื้นที่ในที่ดินที่เฮาได้ซื้อถวายก็จะเป็นบุญเป็นกุศลที่เฮาจะได้บ่มีวันจบวันสิ้นศรัทธาพี่น้องวันนี้ก็ขอฮือศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายจงใจปิติยินดีกับบุญที่เฮาจะได้ร่วมร่วมสร้างกันเนาะวันนี้พูดศรัทธาญาติโยมแต่เจ้าก็ว่าโอ้โต๊ะหมู่บูชาจะได้บ่มีพระพุทธรูปสารูปปิ่นปาพระประธานในพิธีในค่ำคืนนี้แต่เป็นว่ามีโยมเพิ่นมาปวารณาจะถวายพระพุทธรูปสำคัญเอาไว้ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ไว้ในวัดในวาแห่งนี้ซึ่งก็คือคุณพินิจนันแสนปุ๊กเนาะศาลาแบงค์นี้เปิ้นถวายเป็นพระองค์แรกถือเป็นจำนวนเงินถ้าพระองค์นี้ถ้าไปในท้องตลาดเปิ้นปูจากันที่ 54,000 บาทสถาบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นเอามาถวายด้วยความปิติใจที่นี่จะได้เกิดวัดเกิดวาเกิดอารามที่สวยงามขึ้นที่สัปยะขึ้นเลยได้ถวายไว้ที่วัดแห่งนี้ครูบาอาจารย์ได้พิจารณาว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นองค์แรกเป็นองค์ปฐมแล้วคนที่ถวายก็คือคุณพินิจโดยความที่ครูบาอาจารย์เปิ้นพิจารณาเพื่อความเหมาะสมตั้งชื่อเป็นมังกละเป็นมงคลไว้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านเป็นนักปราชญ์ท่านเป็นผู้หูท่านเป็นผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเปิ้นตั้งชื่อไว้ศรัทธาญาติโยมจำไว้เนอะไผ่จำได้เดี๋ยวจะถามคำถามถ้าไผ่ตอบได้จะฮื้อ10 บาทพระพุทธรูปพระปฐมพินิจมนทาปฐมพินิจมนทาเนาะชื่องามนะศรัทธาพระประธานองค์แรกองค์นี้ชื่อว่าพระปฐมพินิจมนทาพระปฐมพินิจมนทาเนอะศรัทธาถ้ามีคนมาถามว่าพระพุทธรูปองค์นี้ชื่ออะไรอย่างพระปฐมพินิจมนทาเนอะปฐมตกมอม้าไป1 โตนะก็อนุโมทนาบุญกับคุณพินิจศาลาแบงค์ศาลาแบงค์นี่จองไว้เนอะปั้นพระพุทธรูปที่นี่ก็จะคงจะเป็นศาลาแบงค์แล้วจองแล้วตอนนี้นะปั้นเป็นพุทธปูจาเนาะศาลาแบงค์เอาให้งามวิจิตรอลังการไปเลย
เฮามีศาลาอยู่กับตัวศรัทธาวัดวาของเฮาจะต้องเจริญรุ่งเรืองงดงามแน่นอนฝากไปถึงศรัทธาญาติโยมใส่ได้เลยได้จดชื่อกรรมอันนั้นจดชื่อแล้วเนาะเท่าใด100ใส่เหี้ยกะจะได้เทวดาเพิ่นจะได้ฮุบนะอนุโมทนาบุญเอาต้นกันทำเอาปักเลยกันปักเลยอีแม่ปัก1 ปานแม่อุ้ยปักแล้ว1 ปานต้นกันทำศรัทธาวันนี้เลิกงามยามดีปักเลยถ้ากว่าถ้าอีแม่ปักแล้วถึงแน่นอนบัดเดี๋ยวนี้นะบัดเดี๋ยวนี้นะอ่านเนาะพอวางก่อนเดี๋ยวจะอ่านเฮ้ยเนอะอีแม่เขาปักเฮ้ย100เขาจะเป็นปฐมมาเลิกเฮ้ยเขาอยากจะถูกหวยนะไม้เสียบสตังมาอาจารย์จะหอม100 บาทศรัทธาญาติโยมหอมไปอีแม่บอกครบ100เลย100ไป100แบบมีสตังนะกับมดเช็ดแล้วนะนี่จะแปะอีแม่นี่กลับบ้านนี่จะแปะกระเป๋าอีแม่เพื่อกลับตะกี้เป็นอันสะพานบุญศรัทธาเพิ่นมีโอกาสได้หอมบุญอีแม่ปักตนไปเลยศรัทธาญาติโยมมีญาติโยมมาหอมบุญแหมเนอบ้านตนแหนน้อยพี่น้องตนแหนน้อยมาถวายทานที่ครูบาอาจารย์ตะกี้เนาะนายสว่างนางดาราวันสิทธิเจริญพร้อมครอบครัวทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด200 บาทอนุโมทนาสาธุนางสาวแก้ววรรณาปานคำบ้านแม่อาวทำบุญทานที่ดิน50 บาทแม่ลาวันสิริแก้วบ้านตันบ้านตน เอาคนลำปางมาอ่านชื่อบ้านทั้งเพห้ามบุ๊บเฮาก็แล้วกันนะเฮาบ่ฮู้บ้านต้นแหนหลวงร่วมทำบุญ200 บาทนางสาวแก้วตาอ่อนใจบ้านต้นแหนหลวงร่วมทำบุญแหม100 บาทแม่อำพรแสนอ้ายบ้านต้นแหนหลวงร่วมทำบุญทานที่ดินแหมแต่ฮือบ่ฮู้100 บาทก่อนทางในนี่บ่หันแม่รจนาและนางสาวกัชนันคัมภีระภัยบ้านต้นแหนหลวงร่วมบุญสร้างวัดใหม่แต่ฮือบ่ฮู้อยู่ทางในแล้วก็นางสุจินันบุญทาต้นแหนหลวงร่วมบุญมาแหมเต้าฮือบ่ฮู้อาจารย์แกะพอกำแล้วเขียนชื่อเขียนจำนวนเนอะวันนี้ปฐมมาเลิกอีป้อมาแหมแล้วเท่าใด100 บาทป้อหลวงอย่างก็ป้อทอนตาใจวันเหล่าเป้า100 บาทป้อทอนตาใจตาใจกะเจ้าอายชะละไอเป็นใจไม่เห็นลูกตาใจอีป้อหอมมา100ความจริงอีป้อหอมหลายรอบแล้วจะได้แหมหลายรอบอยู่เนาะก็หอมกันไปศรัทธามีวันมีเวลามีปัจจัยติดเนื้อติดตัวหอมเรื่อยๆนี่อาตมาก็เหมือนกันก็จะหอมไปเรื่อยๆวันนี้วันก่อนก็ได้หอมกับต้นไม้กับครูบาอาจารย์ไปหลวงปู่จาก็เปิดได้เหี่ยปาน1บัดเดียวเป็นไม้บนทามาแล้วตั้งไว้เรียบร้อยแล้วปลูกเรียบร้อยแล้วสัญญาณแสดงว่ามันอยู่ไก่อันนั้นก็ตะลุงอยู่ไก่เครื่องทรงยะมันโซ่เซ่ได้ยินล่ะมันไก่อันอย่างก็แท่นอันไม้ลอยเนาะมันเป็นไม้ลอยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้รอเวลาสักกรรมเนาะก่อนจะสวดมนต์ทำวัดเย็นศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ว่าวันนี้รายการแปลกไปเปิ้นเนี่ยอย่างกันจ้าเปิ้นมีอย่างกันจ้าอีน่ะท่านอาจารย์สมชาติจะได้จัดรายการบริอูธรรมะสักน้อยอีน่ะวันนี้เป็นการรายงานสดศรัทธาออกนอกพื้นที่มารายงานสดที่อำเภอดอยหล่อตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่
ที่วัดใหม่เปิ้นจะสร้างวัดใหม่ที่นี่เป็นสำนักสงฆ์อยู่เด้อเป็นที่พักสงฆ์ที่พักสงฆ์เหล่ามนทาจะสร้างเป็นวัดชื่อวัดเหล่ามนทาในอนาคตไปหน้าเปิ้นได้ที่ดินมาแล้วซื้อที่ดินมาที่ดินที่เจ้าของที่ดินนี่ถ้าประเมินราคาแท้ๆเปิ้นมีราคาอยู่ที่7 ล้านแต่ว่าเปิ้นได้ถวายโดยต่างถวายฮื้อกับครูบาอาจารย์สร้างวัดโดยเปิ้นคิดแค่2 ล้านบาทบัดเดี๋ยวนี้ศรัทธาสาธุชนคนเฒ่าคนแก่พี่น้องบ้านเหล่าเป้าเฮาพี่น้องสนะศรัทธาเหล่ามนทาเปิ้นได้หอมปัจจัยกันส่วนหนึ่งแล้วได้เอาไปจ่ายให้เจ้าของที่ดิน1 ล้านบาทยังคงค้างอยู่อีก1 ล้านบาทเป็นส่วนที่ศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันจะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาด้วยกันวันนี้เริ่มออกอากาศไปตั้งแต่6 โมงที่ผ่านมามีศรัทธาเท่าแก่อีป่ออีแม่ได้โทรเข้ามาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วมกันหลายผู้หลายท่านแล้วประกาศนามไปแล้วก็มียังบัดตันกำเตื้อก็มีเนอะบุญมานี่ขยุกแหมแล้วในโทรศัพท์นี่เป็นไผ่ทั้งใดโยมแม่สุมาลีบ้านป่าแล้วเอาอีแม่จากป่าแล้วว่ายังไงโยมแม่สวัสดีค่ะจ้าโยมแม่อยู่ที่ไหนน่ะอยู่อำเภอดอยหล่อที่ท่านพระครูอภิวัตรที่พูดอยู่พุทธยูใช่ไหมใช่แล้วแม่จะซื้อที่ดินด้วยออกให้หนูก่อนได้ไหมได้เท่าไหร่200พอได้ถ้า10,000ตายเลยฮะ200ได้ถ้า10,000ไม่ไหวหมดตังค์แล้วแม่จ้าแม่สุมาลีศรีชัยตันพร้อมด้วยครอบครัวแม่สุมาลีศรีชัยตัน200 บาท200 บาทโอเคเรียบร้อยรับทราบมาแหมแล้วสงสัยจะได้สงสัยสาธุแม่สาธุบุญรักษาสลับสายเนอะเอาคุณโยมปิ่นแก้วสีหมวดเก้าโยมแม่ปิ่นแก้วสีหมวดเก้าเจริญพรแม่เจ้าที่ว่าอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะหอมที่ดินกะหอมที่ดินกะหอมคือโยมปิ่นแก้วหน่อยเหรอเดี๋ยวปิ่นแก้วจะเบอร์ที่วัดหอมเท่าใดโยมปิ่นแก้วสีหมวดเก้า100เนาะเจ้าแก้วที่ทรายเจ้าน้ำสกุลอย่างก็ที่วงซ้ายที่วงทรายเนาะทรายนี่ทอทหารรอเรือสระอายอยักษ์กะโยมปิ่นแก้วที่วงทรายเนาะ100 บาทวงซ้ายอย่างก็ว่าไหมที่โยมปิ่นแก้วที่วงซ้ายที่วงทรายทอทหารสระอีนะเจ้าที่วงทรายโอเคเข้าใจตามนี้เจ้ามาวันที่26จ้ะวันที่26เสร็จงานที่วังเหนือแล้วก็กลับเนอะแม่เนอะปากันปุ่นเนาะนี่ว่าวันเทียดกันบ่เทียดกันทักงานวันใดก็ได้กะแล้วแต่จะมาหากะเอาสะดวกว่าเจ้าอยากฟังวันเทียดเจ้าเจ้าได้มีปัญหาวันอย่างเนาะวันที่26เนี่ยวันที่26วันติดนะแต่ว่ามันค่ำแล้วนะถ้าไปหาเฮาไปตันอย่างเฮากลับจากวังเหนือไปถึงปุ่นก็ค่ำเหมือนกันไปอยู่วันใดก็ได้บ่จ้าวันใดก็ได้แล้วแต่ว่าหลังที่26ไปก็ไปมาตัดวันที่1ที่2นะวันที่1ที่2เฮามาดอยนางแก้วแหมละเจ้าสาธุเด้อบุญรักษาเจ้าบุญรักษาสาธุเจ้าเจริญพรเจริญพรเจ้าเดินสายชีพจรรองเท้าเจ้าสาธุศรัทธาญาติโยมโดนแหม300พี่น้องลำปางนะบัดเดี๋ยวนี้ตึกอะละก็แปะเนอะ
เติกอะละก็แปะมดกระเป๋าก็แปะเนาะแม่เนาะเติกอะละเฮ้ยแม่ไปส่งกลับบ้านเอามีตังการรถแล้วศรัทธาสาธุชนให้ฮอมมาเด็กชายนัดดนัยอินทราดลเนาะบ้านสันมาค่าสันติสุขแฮม100 บาทโอ้มาเรื่อยๆโอ้หนังจัดรายการสุดคืนดีก็ถ้ามาอย่างอีติ๊กๆนี่นะ มีกำลังใจช่วยพี่ช่วยน้องหมู่เฮาเต้าตีปุ่นจดหันแหมเลี้ยศรัทธาเฮยเนาะอันนี้นะอาตมาได้รับมาแล้วเปิ้นโอนมาแล้วโอ้กะเดียวอันนี้เป็นปันนี่ศรัทธาเปิ้นโอนมาแล้วเดี๋ยวต้องจ่ายแล้วเดี๋ยวขอพอกำเนอะโยมเปิ้นโอนมาแล้วคุณโยมจากลำปางพุ่นเนอะคุณโยมจากลำปางจากจังหวัดลำปางคุณโยมจำเนียนโยมน้องจำเนียนกันทาทองชุมชนบ้านน้ำทงเปิ่นหอมมา 1,000 บาท1,000 บาทนี่หอมมาแล้ว 1,000 บาทเนาะอาตมาเดี๋ยวจะเอาใส่ซองฮื้อถวายนี่เลยคุณโยมจำเนียนกันทาทองวันนี้เปิ่นไปบอกบุญกับอันญาติธรรมของเปิ่นแหมนี่ในจังหวัดลำปางของเฮาเนี่ยก็ได้มาเพิ่มแหมศรัทธาเดี๋ยวประกาศให้ตอนนี้เลยเพราะว่าเปิ่นไปหาแต่เจ้าแล้วเปิ่นได้ไปเป็นสะพานบุญไปบอกบุญแล้วก็วันนี้แหมแม่ครูเนอะแม่ครูธนวันเนาะเปิ่นแจ้งมาว่าวันนี้มีเวลาไปเป็นสะพานบุญบอกบุญให้กับพี่น้องในพื้นที่ก็ปรากฏว่าเปิ่นได้มีผู้ร่วมบุญมาแห่มหลายท่านด้วยกันต้องอนุโมทนาขอบคุณกับโยมแม่ครูธนวันเป็นอย่างสูงเนาะได้ร่วมโดยช่วยกันได้ช่วยเหลือกันเนาะคุณโยมจำเนียนกันทาทองที่วัดตะกี้นั่นนะศรัทธาญาติโยมคุณโยมนิตยาแจงหัวลินส่งกระใสแห่มแล้วนะเจริญปอนโยมแม่นิตยาแจงหัวลินลำปางเจริญปอนอีแม่ติดแล้วแม่ใครได้เบอร์อันของอันติเปิลอันธนาคารเนาะธนาคารของติเปิลจะชื่อติดินเนี่ยเจ้าติดินอีแม่เตรียมตัวจดเลยเจ้าเตรียมตัวจดปีประกาศแล้วเนาะ020 208นะเจ้า877 257 ก็เดี๋ยวเขาจะอ่านคำตัวให้แม่ฟังเนอะครบเนาะเจ้าธนาคารไหนเจ้าธกสแม่ธกสสาขาด้อยรอชื่อบัญชีที่พักสงฆ์อาจารย์เจ้าก่อนเด้อเจ้าธนาคารธกสถ้าอีแม่โอนนี่แค่กดคำว่าธกสมันก็ได้แล้วเพราะเลขบัญชีตะกี้มันมีรหัสธนาคารตุ้ยธนาคารธนาคารธกสเจ้าธกสสาขาด้อยรอเลยเจ้าเจ้าแม่ชื่อบัญชีที่พักสงฆ์เหล่ามนทาชื่อบัญชีที่พักสงฆ์นี่แหละค่ะเจ้าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาอีแม่จ้าน้อยเด้อเจ้าบอกเป็นอย่างคนอื่นจะได้จดด้วยอีแม่กะที่พักสงฆ์เหล่ามนทาที่พักสงฆ์เหล่ามนทานั้นอย่างอีนี่ปลอดภัยกระเป๋าเฮาน้อยนึง
ก่อนว่าจดบัตรตานนี่ท่านห้อมฮื้อก่อนนี่เดี๋ยวเขาเอาดอกเบี้ยหมดนะดอกร้อยละ20เดี๋ยวนะอาจารย์นะ เจ้า สาขาดอสาขาด้อยหล่ออำเภอด้อยหล่อนะกันไหมชาวค่ะเจ้าเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวก่อนฟังเตี้ยแม่นิตยาลำปางนะแม่นิตยาลำปางนะสาธุพ่อแล้วก็อันตีอันนั่นเนี่ยมีแม่ก็ใครได้นะตีว่าเปิดสร้างเม้นอันอำเภอแม่พระนั่นนะด่านสันดอนแก้วนั่นนะสร้างเมนนั่นไอ้แม่อันบัญชีมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเขาเสาะบัตรตันเดี๋ยวเขากลับไปลำปางก่อนเนาะพระอาจารย์กลับก่อนเนาะเจ้าสาธุแม่บุญทักษาอีแม่เนาะช่วยกันเนอะศรัทธาลำปางโทรมากันแน่นหนาเนอะพี่น้องเชียงใหม่เฮาก็ขอบคุณกับอีแม่ทั้งหลายนะช่วยกันเนาะกองทุนของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเขาก็ช่วยกันบัดเดี๋ยวนี้มาช่วยกันซื้อที่ดินถวายกับวัดเนาะสร้างวัดเหล่ามนทาของเฮาที่นี่ร่วมกับครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาที่มาเป็นประธานสงฆ์ขึ้นล่ำตามสร้างเป็นที่พึ่งของศรัทธาญาติโยมบ้านเหล่าเป่าของเฮาที่นี่ก็อนุโมทนาบุญกับอีแม่ทุกสายเนอะที่โทรมาที่จำเป็นแต่อีแม่ใครห้อมแต่ว่าห้อมบัดได้ห้อมบัดจ้างโอนบัดเป็นแต่ว่าเคยไปหาเฮาอยู่แล้วก็ได้ไหว้วานก็ได้เป็นสะพานบุญฮื้อแต่ห้ามห้อมกำนักนะห้าวกำมือเนี่ยเขามีนะอีป่อมาแล้วป่อพินิจมื่นกันบ้านเลขที่222หมู่3อำเภอดอยหล่อห้อมาแห่มปันอนุโมทนาบุญกับอีป่อเนอะขอให้อีป่อร่ำรวยมีความสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปกึดหยังก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการพี่น้องลำปางพี่น้องบ้านสันดานสันดอนแก้วแม่จินดาใจยามีเจ้าขอหมายเลขบัญชีเจ้าตะกี้บัดจดบัดตันเปิ้นล่ะจดบัดตันเจ้าเอาแหมใหม่อาบน้ำสาธุอีแม่มีประกาศแล้วยังมีแล้วเจ้า020เอากำ3ตัวเนอะ020 เจ้า208 887 257ถ้าซื้อเหล็กนี่ม่วนขนาดอีแม่ได้หลายตัวเจ้ามันผูกกันนอกเจ้าแม่ธนาคารธกสเนอะเจ้าธนาคารธกสเจ้าชื่อบัญชีว่าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาเหล่ามนทาเจ้าเจ้าเนาะถ้าจำมาได้จะได้จดบัตรตันจะได้ก็โทรมาวันผูกก็ได้เนาะวันผูกโทรมาเนาะสาธุแม่จินดาใจยามีเจ้าพี่น้องบ้านด่านสันดอนแก้วสถามาแล้วเอาสายบุญของตำรวจเด้อสถาตุ๊ตำรวจบัดเดียวใจบุญใจกุศลอันนี้เขาหันตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกวันที่17นี่นะมาอารุ่มนี่มาจ่วยเปิ้นนี่เป็นนายตำรวจท่านหนึ่งเนอะท่านอาจารย์อันนี้กำเปิ้นเลยเนอะเปิ้นเลยศรัทธาสายลายนามผู้ร่วมบริจาคทำบุญกับวัดเหล่ามนทาสายบุญของร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปี้ยลูกบ่าวของพ่อหลวงทรงอินตาเปี้ยเนาะหมายมีมูลศรัทธาพันตำรวจโทเสกสรรขันคำฉันมิตะเลยนะวะคำฉันตะเป็นก่อนรองผู้กำกับจราจรกลางเชียงใหม่999บาทท่านที่2พันตำรวจตรีสุนทยาปรารมสารวัตรป้องกันและปราบปรามภูพิงราชนิเวศ999บาทท่านที่3พันตำรวจตรีสุธรรมใหม่คำล่า
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชัยประการ999 บาท 4. คุณป้าลำดวนชัยปัญญาอดีตข้าราชการบำนาญจากละปูน 1,000 บาท 5. นายสาริกาสะสางกำใจอาจารย์สาริกานามสกุลยังนี่สะสางเนาะหัวหน้าแผนกช่างโตโยต้าสาขาราชดำเนิน999 บาทนางรัตนาดอกไม้พร้อมครอบครัวตลาดดอกไม้ตลาดเชียงใหม่เนาะ 1,000 บาทแล้วก็นายชินวัตรอาจารย์ครับนายชินวัตรนางเบญจวรรณวงอินผู้ผอกล่องพัฒนาช่างราชทัณฑ์เชียงใหม่500 บาท8นายกฤษอุจเจริญบานปากกองสารปี1,000 บาทท่านนายดาบตำรวจคณิศรปัญจบุรีเจ้าหน้าที่191พจวเชียงใหม่300 บาทแล้วก็นายธนวัฒน์นางวิไลวันสมจันทร์เนาะร้านหมอฟ้ากะหมอกฟ้าบานฟ่อนหางดง 1,000 บาทสทอุดมสทก็ว่า10 โถบอกนะสทอุดมนางสมหมายสมจันทร์บันฟ่อนหางดงแหม500 บาทคุณสิริญญาณนครประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเชียงใหม่ 1,000 บาทคุณอภิชาติบัวผัดเจ้าของโรงงานน้ำพริกจังหวัดระยอง999 บาทดุสถาอันนี้สายเดียวยังบ่เสี่ยงด้วยนะท่านผู้หมวดเพิ่นจะไปเสาะแหมอยู่นะเนี่ยร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียนี้เป็นลูกเบาของพ่อหลวงทรงอินตาเปียซึ่งเป็นผู้ที่ปรารถนาอยากจะให้มีวัดวาเกิดขึ้นที่นี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญที่มาในสายงานของท่านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์จุผู้เจ้าท่านจุผู้เจ้าคนคือท่านเจ้าทั้งหลายได้กล่าวนามไปแล้วนั้นมีความสุขมีความเจริญพญาติอาปาตก็ดีข้อเกณฑ์เว้นภัยก็ดีความกังวลอนตรายในจิตในใจแห่งเจ้ามูลศรัทธาสะพานบุญร้อยตำรวจเอกสุทัศน์ปินอินตาเปียพร้อมกับทีมงานสายบุญของท่านทุกผู้ทุกท่านที่ได้กิตนานามไปแล้วนั้นคือท่านเจ้าทั้งหลายพ้นจากพญาติอาปาตข้อเกณฑ์เว้นภัยคือมาลายหายไปคือกลิ้งกาดออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กลิ้งกาดลงจากใบบัวใบบอนมาดแม้นว่าท่านทั้งหลายจะอุทิศผลบุญตานมวลฝูงหมู่นี้ไปฮือจะกับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเตวบุตรเจ้าเตวดาพญาอินพญาพรหมพญายมราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายที่เขาเจ้าได้ล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนาฮือเปิ้นได้กินได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ทุกข์ได้ถึงสุขเป็นได้แล้วคือเมืองแก้วยอดเดลปานนั่นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีบุญยะราศีที่ท่านทั้งหลายได้หอมบุญเป็นเจ้าภาพที่ดินในวันนี้ก็ดีที่ครูบาอาจารย์ได้มาพัฒนาวัดวาอารามสถานที่ที่นี่คือเป็นวัดวานารามเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอทรงให้ท่านทั้งหลายได้มีอายุมันขวัญยืนได้มั่งมูลตุนเต้าเป็นเจ้าเขาเจ้าของทรัพย์สิ่งเนื่องนองเงินทองให้ไหลมาเทมาปรารถนาสุขสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนาแห่งท่านทั้งหลายจุงสำเร็จพันจุงสำเร็จพันดังสลิสัพปัญโยพระพุทธเจ้าได้เมตตาประทานปอนอันประเสริฐเอาไว้ว่ายะถาวารีวาหาชยสิทธิอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังนิปานังปรามังสุขังในหลายปันเลยปั่นปอนเห็นน้อยวันลาเพิ่นจะได้ย่ำนะแม่ยังมีแหมนักอยู่วันพุกวันนี้บัดตันวันพุกจะล่างมาเป็นน้ำแล้วปิ้นมาเป็นน้ำแล้วเนอะผู้หมดวันนี้ปัตโตโรกอ่านกว่าจะแกะออกมายังแหมนักอยู่อันนี้1 คนนะสถาพี่น้องถ้าหลายๆคนช่วยกันจะได้นักหนาอาตมาจึงมั่นใจว่าพรรษานี้ดีบัดดีแล้วหมดเนาะอาศัยปุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ของเฮาตัวตอนนี้ครูบาอาจารย์พร้อมแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมก็พร้อมแล้วเนาะ
เข้ามาเนอะกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตอนนี้เวลา 19:57 นาทีตอนนี้ส่งเว้นประเคนไม้มีไม้แหมตัวเจฮืออาจารย์เลยอาจารย์เลยเนอะนะเอาไปที่อาจารย์เอาละศรัทธาญาติโยมตอนนี้ตังครูบาอาจารย์ถ้าพร้อมแล้วถวายความเคารพตังในเนอะครูบาอาจารย์ได้กราบพระกราบเจ้าก่อนศรัทธาศรัทธาตั้งบานตั้งจองก็เตรียมตัวเนาะวันนี้เราจะสวดทำวัดสวดมนต์ด้วยกันนะส่วนทำวัดสวดมนต์ฉบับยาวเนอะวันนี้ทำเป็นพิธีเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวกดเตื้อสวดมนต์ย่อนะวันนี้บ่ย่อแล้วเอายาวเลยจ้าคนเฒ่าคนแก่เก้าอี้น้อยมีไหนนี่เนอะอีแม่มานั่งใกล้ๆนี่เลยบ่เป็นอย่างอนุญาตนะเจ็บหัวเข่าแข้งขาบ่ถือว่านั่งสูงกว่าครูบาอาจารย์เฮานั่งห่างออกมาแล้วนิมนต์เจริญปอนมาเถอะอีแม่เดี๋ยวถ่ายรูปออกมามันจะงามเน้นถ่ายรูปนะวันนี้ออกอากาศสดก็เปิ่นถ่ายทอดสดไปนะคนทางบ้านเปิ่นจะหันเอาเถอะนั่งที่เหมาะสมเนอะนั่งที่เหมาะสมนิมนต์ตุลุงเนอะตุลุงยองจัดรายการตั้งในเอาตุลุงเสียงนุ่มเสียงหวานน้อยตุลุงเดี๋ยวก็เจริญพรนิมนต์ไผ่จุดธูปเทียนถวายความเคารพตุลุงครับอดใจรอสักกำเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์นิมนต์นะครับที่นั่งเหลืออยู่อย่างท่านพระมหาสมชาติเปิ้นบอกว่าเก้าอี้ก้อมมีเนอะถ้ามาได้นั่งตรงนั้นก็ได้ไหมยกมือไหว้ไปมือสาจะได้เวลาที่จะได้สวดมนต์ธรรมจักรปวัตนสูตรซึ่งวันนี้จะได้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์จะได้ยื่นโยงองค์การเรียกว่าโยงเข้าโยงขัน5โกฏหักโยงขันหลวงขยับเข้ามานะโยมนะเป็นมันต้องเกรงใจนั่งเก้าอี้ก้อม ตุลุงขอนั่งแทบนั่งเปียงได้อยู่เนอะโยมเนอะเขาได้อยู่นิมนต์นะครับเนอะครูบาอาจารย์นิมนต์ท่านสมชาติมาโดยนะครับถือเป็นปฐมมาฤกษ์ในการสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ปฐมมาฤกษ์ในการตั้งวัดสร้างวัดวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านทั้งหลายที่เดินทางมากรุงมาไกลโดยเฉพาะกับครูบาอาจารย์เฮาเนาะในเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูชลทานพิทักษ์พร้อมกับท่านตุพี่น้อยเฮาเนาะวัดสลีจอมแจ้งแล้วก็ท่านอาจารย์ลุ่งโลดนะท่านก็อยู่วัดดอยตุกโขนิมนต์นะครับนะนิมนต์ท่านอาจารย์จิรเดชทางหน้าเลยนิมนต์ครับเดี๋ยวทางท่านอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์แล้วก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์จะได้เป็นต้นเสียงในการสวดมนต์ธรรมจักรในครั้งนี้นิมนต์ท่านอาจารย์จิรเดชนะครับเนาะวัดยางครามได้มีเมตตาขึ้นนั่งเป็นประธานเลยนะครับนิมนต์ลูกเนนมาเลยนะนั่งทัดบันเนนไปอย่างเนาะท่านสมชาติท่านพระมหาก็มาพิมพ์ตุปี้เพื่อน ตุปี้ทุน้องกันพอดวงจุดเทียนจำนวนไว้ก่อนก็เดี๋ยวจะได้จุดเทียน5โกฏากนั่งตามมาเราได้เลยเอาผ้านั้นมาให้ท่านมหาผ้าท่านมหานั่งนี่เดี๋ยวก็จะได้มอบเวียนประเคียนใหม่ให้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้ดำเนินรายการกันต่อไปนิมนต์ครับบัดนี้ได้เวลาที่จะได้ทำวัดสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับสถานที่เจิญศรัทธาได้ตีก้องตีละกังเหี่ยสักเก้ากำไผ่อยู่ใกล้หันตีดังเก้ากำตีก้องตีละกังเป็นสัญญาณว่าเริ่มต้นตีละกังโดย
นิมนต์ท่านพระอาจารย์จิรเดชอนันตโสวัดยางคามได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยอาจารย์จิรเดชจะได้มีฤทธิ์มีเดช ตามชื่อจากนั้นก็เจิญพระหลวงทรงอินตาเปียได้จุดเตียนขันห้าโกถากแล้วก็นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคอำเภอดอยสะเก็ดท่านพระครูจะได้โอกาสขึ้นขันห้าโกถากก่อนที่เขาจะได้ทำวัดสวดมนต์ศรัทธาที่อยู่ที่นี่นั่งเก้าอี้ก็เป็นอย่างเน้อเอาสะดวกสบายนั่งเก้าอี้ก็ได้ที่อยู่ต่างบ้านก็อนุโมทนาบุญด้วยกันสวดมนต์ที่เริ่ม20:00ก็เพราะว่าไหลหาศรัทธามาค่ำมาแรงเลือกก็กินข้าวกินน้ำบ่สะดวกลูกหลานเลิกโรงเรียนมาค่ำกว่าจะอาบน้ำกินข้าวก็เริ่ม20:00ก็พอดีเปลี่ยนกันโยงเด้อพ่อหลวงยกไปเลยหมู่พ่อจ่าพ่อจายเปลี่ยนกันโยงคนพ่อหลวงลุกไปเลยลุกไปหลังพุ่นพ่อหลวงก็โยงเห็น5 นาทีปวดแขนก็เปลี่ยนแหมคนนั่นก็5 นาทีแหมคนก็5 นาทีขึ้นค่อยมดหมู่พ่อจายตีนั่งตีเนี่ยเอาพ่อหลวงโยงขึ้นก่อนถ้าพ่อหลวงปวดแขนก็ยืนให้คนยืนคนเอาจนท่านพระครูว่าจบนะแล้วก็ก้อยเอามาเกณฑ์พระเจ้าขอในบนท่านพระครูชลทานพิทักษ์ขอโอกาสพระเจ้าประสงค์ได้ทำพิธีโยงขันห้าโกถากตามลำดับสืบไปโยสันนิสินโนวาลาโพธิมูเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจัยโยสัมโพธิมากันจริงว่าอานันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปันนามามิพุทธังอาถังคิโกอาลิยะปะโทจนานังโมคัมปะเวสายะอุจุกามโกสันติกาโลปานิยานิโกตังปนะมามิธัมมังสังโฆวิสุทโธวะละตะคิไนโยสันตินตติโยสัปปะมาลาปะหิโนคุเนหิเนเกหิสมิทิปโตอนาสโวตังปนามามิสังขังโยโสภะกวาพระเป็นเจ้าเลิศองค์ใดนั่งอยู่หันปับปะแหนงเจิงมีกลิ่นสมเปิงเนื้อเต้นเกียวผ่าเปเลวหมู่บาเลวกาเสสูงวิโรธ600 โยชน์ทั่วแดนดินมาละวิจัยโยโตนทลัดทลองส่องแจงมักกะยาเนในโลเกบ่มีใครใดอาจจักมาปูนปานฝูงหมู่มานบ่มาไกลใดผู้ข้าทั้งหลายนบน้อมไว้ขาบวันตาสวาคาโตภะกวาตาธัมโมธัมมังวาลาธาทะลงสะอาดอนุรานมีมักกะภละนิพพานเป็นที่แล้วเสวยสลีสุปฏิปันโนภาคาวาโตสาวกสังโฆสังฆะตัมยัยเยติจมเจย8 องค์การเลยฉแลมเป็นลูกเต้าจินานางสิริติถีถึงโดยเนสติสังฆะกนานังเหตุนั่นนาเลยศรัทธาภูคาทั้งหลายบ่อสลังสังกาไตรรัตนาอนุรานโสดบำบัดโตดเนรปานสลีสัมปติวิธานขอ
สุขได้ดังใจจงนั่นจุงจักมีเตียงเต้ดีลีสาธุโอกาสะพันเตคาเดพระปัญจรัตนะผ่านเพวพระเกียวเจ้าตังอาโกถากและพระเกียวเจ้าทั้ง3ประการในตีคากาละวันนี้ก็เป็นวันปูจุปาตะรักขณาพิรุบาทศาสนาโกดมบรมติโลกาจารย์ยังพงกี้บานงามสะเตืองเลืองเลือเพื่อหือใดกระตำยังตาหน้าป่าละมีศีละป่าละมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปทุกภาวะจาใจใจเหตุนั่นสมณะศรัทธาท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์เป็นต้นเป็นประธานพร้อมกับโดยภิกษุสงฆ์องค์เนนจุตนอันปากันมาในฐานะตีนีโหนแห่งห้องภายนอกหมายมีแก่วัดแก่บ้านกรรมการน้อยนานศรัทธาตายกตาญิกาจุภูจุคนก็บ่ได้ละเสียยังหีดบ่ได้ลีดเสียยังตำนองกองประเพณีแห่งพระอริยะเจ้าอันเกิดแล้วเป็นมาปางก่อนบ่ผ่อนเหือหายสูญจริงใดปากันตกแต่งห้างตำดายังมีทุปะบุภาราจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนเก็บเอามาวางเวียนไว้เหนือขันปันไว้เป็น5 โกถากปะธรรมะปุ้นวิภาคเบื้องตนหัวตีจะขอถวายปูจาสุมากาลวะยังองค์พระมุนีนายพระบทพระบาทพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระอรหันตาธาตุเจ้าตลอดถึงไม่สลีมหาโพธิ์อันมีหลายโกรธมากนานาตุติญาภาคาปุ้นอันทวน2 งามบ่เศร้าจะขอถวายปูจาพระรัศธรรมเจ้าเก่าพระการ10กับตังพระปริยัติธรรมอันงามเลิศแล้วเป็นพระทีปแก้วส่องมกายานตะติญะวานปุ้นอันทวน3 งามบ่เศร้าจะขอถวายปูจายังพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาอัญญาโกณทัญญะเถรเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานจะตุทะขันอันทวน4จะขอถวายปูจาสุมากาลวะยังสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณอันวิเศษอันเป็นเหตุให้สมณะศรัทธาและมูลราชศรัทธาผู้คาทั้งหลายได้ไปจุจอดเวียงแก้วยอดเนรปานปัญจะมวานปุ้นอันทวน5ผู้คาทั้งหลายขอถวายปูจายังคุณปิตามารดาครูบาอุปชาอาจาริยะผู้สั่งสอนยังสาธรสิทธิ์กอขากอกาแก่สมณะศรัทธาและมูลราชศรัทธาวาสันนี่แต่ดีหลีหันมาสันนี่แล้วขอพระเกียวเจ้าตั้ง5 จำพวกและพระเกียวเจ้าตั้ง3 ประการจุ่งมีธรรมะเมตตาวายนาปฏิกหะหับเอายังอามิสะปูจาอันประกอบไปโดยเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนวาปณะภการ1โยกาวจลาปันติตานักผาเจ้าทั้งหลายได้กระทำมังกลกรรมสู่มากาลวะยังพระเกียวเจ้าตั้ง5 จำพวกและพระเกียวเจ้าตั้ง3 ประการได้เสวยยังอานิสังสะเวสสันตละลอยสีมากน้อยโดยพระการชันใดดังอันก็ดีก็ขอให้ผู้ค้าทั้งหลายได้เสวยยังอานิสังสะเวสสันตละลอยสีเสมอดังโยกาวจละปันติตานักผาเจ้าอันเกิดแล้วเป็นมาปางก่อน นั่นจุงจักมีเตียงแต้ดีหลีพ้นโตเตวะสังขาโยดูกลาเทวดาเจ้าทั้งหลายอันรักษายังฐานะตีนีจุโตนจุองค์ตลอดถึงแม่นางธรณีเจ้าตีจุโตนจุองค์ในตีฆากาละบัดนี้หมายมีท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปาโมทย์พร้อมกับโดยภิกษุสงฆ์องค์เนนอันมาผสมจุ่มโนม
กันตี้นีโหนแห่งห้องไปนอกหมายมีแม่อุ้ยนวลเซ่หยีและนางสาวสุทินสีตระกูลพร้อมกับโดยลูกหลานศรัทธาตายกตาญิกาบ้านเหล่าหมู่ที่3จุหลังหอหลังคาเฮือนจุใหญ่น้อยใจยิงก็ได้ปากันมากึดล่ำตำสร้างจักปกสร้างห้างแปลงยังวัดวาอารามมือเป็นติพักสงฆ์แล้วจักขอตั้งวัดต่อไปปลายนาวาสันนี่แต่ดีหลีขออังคาดอาราธนาเทวดาทั้งหลายจุโตนอันรักษายังฐานะตินี้ก็ดีอันรักษายังเจ้ามูลศรัทธากายะอินทรีโตนไปก่อนนาตามหลังและป้างซ้ายและปลายขวาดังอันก็ดีขอต้านเจ้าทั้งหลายจุ้งปากันมาอภิบาลปกปักรักษาและส่งเสริมพัฒนายังวัดวาอารามตินี้คือการกุ่งรุ่งเรืองปันลูกปันหลานปันเป็นหลังเป็นกอบเป็นกำขอต้านทั้งหลายจุงไปจักจุงเอายังขหัดและนักบวชทั้งหลายปากันมาออกเงินและดำเนินการปกสร้างห้างแปลงยังวัดวาอารามตินี้คือการกุ่งรุ่งเรืองสืบไปปลายนาวาสันนี่แต่ดีหลีเตจะบุญกุศลอันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายได้มากระทำในตีฆากาละคืนนี้จักได้สูตรโยโกห้องต่อไปปลายนาก็ขอแผ่ภายยายบุญกุลตานทั้งหลายมวลฝูงนี้เถิงแก่เทวบุตรเทวดาอันรักษายังเมืองเชียงใหม่พับด่านดาวยศสลาบเต้าผาบแดนเมืองตังขุนเจืองยศเยือกย่าวผาบด่านดาวผืนโคง15ราชวงศ์ตองแต้นอันลักเจ้าแก่นคำแดงเจิญเจียมแฝงเตรียมไฟสลี2เมืองใจปูนปานมังลายดงดำกุมกำเวียงแก่นพับดาวแขวนวานมนเจ้ายอดหอโขงโตนองค์อาจเจ้าฟ้าลาดหอหลวงลมเข้าปันพวงติดต่ออันลักเจ้าคอมือเล็กจอมใจเป็กกาแก่นหอปั๊บแม่นหอห่างตั้งเตวบุตรโตนขุมขางยังเมืองเชียงใหม่เทวดาอันรักษาไข่ตวาลานุบุรีติ่งสาผ่านเผาเทวบุตรเทวดาอันรักษายังเสาอินตะขินเจ้าที่กลางเมืองกลุ่มพันเรือง2ตนใหญ่จ้างเผือกไข่หัวเวียงสิงหะเรืององค์อาจขุนหลวงวิลังกลาดอยู่จอมเขาปู่แสะย่าแสะอันอยู่เขาคำดอยใหญ่ขอเชิญมาปัตตาอนุโมทนากับสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาปูคาทั้งหลายไข่จุโตนจุองค์จุผู้จุคนตลอดถึงเทวดาอันรักษายังอำเภอดอยหล่อตินีจุโตนจุองค์ขออังคาดอาราธนาอันเจิญต้านทั้งหลายมาฮับเอายังปุญญาแผ่บุญกุศลอันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้คาทั้งหลายได้กระทำและฝากไปหาต้านทั้งหลายบ่เต้าแต่นั่นจักอุทิศะส่วนบุญส่วนกุศลถึงแก่ญาติกาอาญาติกาแห่งเจ้ามูลศรัทธาและสมณะศรัทธาอันเป็นเจ้าของที่ดังเดิมอันจักสร้างวัดสร้างวาที่นี่ก็ดีอันใดจุติมรณาไปสู่โลกปลายนาอันใด7เจนพระคูณเป็น9 เจนพระคูณเป็นแดนแสนเจนพระคูณเป็นขนาดขอเชิญมาปัตตาอนุโมทนาซึ่งวราขีญาตาแห่งเจ้าเก้าเงาปัทมะมูลศรัทธาในตีคากาละบัดนี้ยามนี้นั่นจุงจักมีเตียงแต้ดีหลีนะมามิพุทธังคุณาสาครันตังนะมามิธรรมังมุนิลาจะเตสีตังนะมามิสังฆังมุนิลาจะสาวกังนะมามิกรรมฐานังนิปปานาทิขมุปายังนะมามิกรรมฐานาตายกาจริญาสังฆาเตสุปัญจสุรัตนตเยสุอติเตวาปัจจุปันเนวาอวิวายะทิวาระโหวากาเยนะวาวาจายวามนัสสวาปะมาทังวากาสิมหาทิสวายะถาธรรมังปฏิกโรมะเตสันโนพันเตพุทธา
ติรัตนะปัญจกังอนุกัมปังอุปาทายะอัจจยังอัจจญโตปฏิคันหาตุขมันตุอายติงสังวริสามะพุทธปูจามหาเตจาธรรมปูจามหาปัญญาสังฆปูจามหาลาภาปูจาละเหปูจายาโตนิอากุโตพเยนะสังขาตุงอิเมตะมะปิเกนะจิอิมินาอากิทุปบุภาลาจาปูจาคารวะกัมเมนะเมตโยเทวปูจิโตสังสรันโตปิหัปปเยนะขมามิหังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังนิปานังปะละมังสุขาเกณฑ์พระเจ้าที่โต๊ะหมู่บูชาเดี๋ยวถ้าว่าครูบาสังฆะทั้งหลายเปิ้นได้เจริญพุทธมนต์จบศรัทธาที่หยาดน้ำเอาก็เอาน้ำหยาดนั้นรวมกันแล้วก็เอาไปหดตีต้นที่เราจะปลูกใหม่หั่นนะเอาตดเอาหดตีต้นมณฑาหั่นถ้าว่าแผ่เมตตาหยาดน้ำแล้วก็ตั้งนี้ไปถ้ามากินตาลที่นี่เขาก็เอาน้ำหยาดไปหดต้นไม้ที่เขาปลูกต่อไปเชิญทุกท่านได้ไหว้พระทำวัดเย็นแล้วก็เจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพร้อมกันบูชาพระเนาะโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสักการะยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปุชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุตโตเปปัจฉิมาชนตานุกะปมานัสสะอิเมสักการะทุกขตาปันนาการุเตปฏิคันหาโตอามากังคารตังหิตายาสุขายาอาระหังสัมมาสัมพุทโธพระคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิอรินตวานเมตังสเมตาภัตันตาอาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกะเมจารุเปกิริสิการตเตจันตาริเกวิมานเนทิเประเตจักขาเมตรุวนาคาเนอารามาวตุเมเกเตภุมมาจยันโตจตุโรกะปาราราชายามะราชาอินโทเวสสุวรรณราชา
อาริยเมตไตโยโพธิสัตาวกาทะโยอาริยสวกาจะปุชนากัลยนาจะสมมาทิฏฐิยาวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเฆปัสสนาพุทเทคารวาธัมเมสัคคารวาสังเฆสัคคารวาอิโตทานโตยาวะปรัมปราอิมัสสมิงสุจักวาเรสุเทวตายังมุนิวารวจนังสาตโวเมสุนันโตธรรมสวนาการโรอายัมปัทันตาธรรมสวนาการโรอายัมปัทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัพพะพุทธานังตัสสิสาวะโอดันทังกาโลมหาเวโลเมทังกาโลสารนังโสสารนังกาโลโลกาอิโตเทปังกาโลโจเดนดาโลกอนทันโยจานาบาโมโคมังกาโลปุเลสาสะโพสุมาโนติโลเลวันโตลันเดวันดันโนโสเบโตโกนาสัมปันโนอนุมาตาเสสาโนธัมโมปัตโตโมโลกาปัจโจโตนาลาโตสาธุปัตโตโมทัลโลสันทัสสะโลโสเมโตอากาโภคาโลโสสัตโตทัพพะโลกาโกปิยาตัสสินัลลาสะโพอัตตัสสิกรุณิโกธัมมัสสสิธัมโมโตโตเดตโตอะสัมโมโลเกติโสจาวาระตาวาโรพุทโธวาจาลาโตพุทโธวิปัสสิจานุปโมสิกิสัพพะโตสัตตเวสัพโพสุกาตายาโกกะโกสันโตสันตาวะโอโกนากามโนนาลัญจาโอกันสัมโพสิลิสัมปันโนโคตโมสักกายาปุงกาโวอันดาวิสันเตสังกันตาอิเมพุทธามาเอเตกากาลุนากุณาสัมปันนาสัพพะโลกาปิโพจิตาเอเตตัสสะบัลลาพุทธาอุตตมากาปุกาลาเตปิสังฆคุณาสุงปิเตเยอมาตังปะตังเอเตพุทธาทินทาจามังกลาอุนเตสัพพันตาทวิสันเตเมพุทเตวันธามิสัพพันตาเตสังยานเนนะสิเลนะกันเตเมตตาภัลเลนะจาเตปิโนละกันโตอะโลกะเยนะสุเกนะจันทวิสันเตเมพุทเตโยนะโลสาลานังกาโตกะปะเนสัตตาสาสะเนทุกขติงโสนากัจจติอัตถวิสัตติพุทธปาริตตาโมหะปัลลาภะกะโตสัมมังวะปุตโตสุขะโตวิมุตโตมัลลัสสะปัสสะโม
โมจายันโตปะเปเสเกมังจานาตังเวยายังพุทธังวาลันตังศิลาสานามาเมเอาได้ กันตา กันเดจาสาเตจายาเสเตหนโตสัพพันตาลายาจาวินาสเมนโตธัมโมทัจโชโย วิยา ตัสสะสะโตตัสเสเสโลกัสสะวิโสติมากังนิยานิโกธัมมาทัลลัสสะทะเลสัตตาวาโหกัลโลโสเจนโนธัมมังวาลันตังศิลาสานามาเม โคตาโน สันตตาหังตันเตจัสสะเตจายาเสเตหนโตสัพพันตาลายาจาวินาสเมนโตสัตธัมมาเตนะสุขตานิโยโกโลกัสสะปะปุปะกิเลสะเสตาสันโตสยังสันตินิโยจะโกจาวะกัตตัมบังเวปิตังกัลลนเตสังฆังวะลันตังศิลาสานามาเมพุทธานุพุทธังสัมมาศิลาติติงตันเตจัสสะเตจายาเสเตหนโตสัพพันตาลายาจาวินาสเมนโตทวิสัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัสเนนามาเม ศิลาสา อาหังเตสังธรรมัญจาสังกัญจาทะเลนานามามิหังนามาการานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาเปเวนัสสันตุอาเสสัตโตสัมพุทเทสัญจจัตตุเวสติสหัสเกตัสสะสัตตสหัสเนนามาเมเสรสาหัง เตสัง ธัมมัญจาสังกัญจาตะเลนะนามาเมหังนามาการานุภาเวนะหันตวสัพเพ อุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสัตโตสัมพุทเตนะโวตัลลสัตเตอัตถจัตตาเลวิสัตติสัตตสหัสเนนามาเมศิลาสาหังเตสังธัมมัญจา สังกัญจา อันตะเลนะนามาเมหังนามาการานุภาเวนะอันตวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันโตอาเสสันโต เมสุตัง เอกังสัมมายังภะคะวานาสิยังวิหารันติอิสิปัตตาเนมิกาทะเลตัลลโกภะคะวาปัญจวัคคีย์เยอามันเตเสดาเวเมภิกขเวอันตาปะปะจิเตนะเสวิตาปายโยจายังกัมเมสุกามาสุขานิกานุโยโกหิโนกัมโมปุตโตจานิโกอนาลิโยอนัตตสันนิโตโยจายังอัตตากิลมัฏฐานุโยโกทุกโกอนาลิโยอนันตสันนิโตเอเตเตกาเวอุปโภอันเตอนุปกัมมะมัจฉิมาบันเตปันตาตาตากะเตนะปิสัมพุทธาจักขุกัลเนยานากัลเนอุปสัมมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัฏันติกัตตัมมาจะสัมภิกขเวมัจฉิมาปันเตปัตตาตาตากะเตนะปิสัมพุทธาจักขุกัลเนยานากัลเนอุปสัมมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัฏันติอายะเมวะเลโยอัตถังกิโกมาโกสยทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสั
สัมมาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสัมภิกเวปฏิปันดาดานดากาเตนะภิสัมพุทธาจากุงการเนยานาการเนอุปัสมายาปิญญายาสัมปทายานิพพานายาสังวัฏติดังโกปันนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาเตเปจัลลาเปตุกามัลลานัมเปตุกังโสกาปะเลเทวาตุกาโทมานะสุปายาสะเปตุกาปิเยสัมปโยโกตุโกปิเยโยโกตุโกยัมเปจังนาลัมปันเตตัมเปตุกังสังเกเตนะปัจจุปันดานากันดาตุกาอิตังโกปานาภิกขเวตุกาไตโยอริยสัจจังยายังตัณหาปโนภาเวตานันติราคาตาตาราตันราบิดันติเนทังกัมมัตตัณหาวิตัณหาวิภาวะตัณหาอิตังโกปานาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเดวะตัณหายาเสสาวิลาคานิโรธจักโกปตินิสโกมุตเตอิตังโกปานาภิกขเวทุกขานิโลกกามิเนปันเตปัฏฐานิยสัจจังอายะเมวะลิโยอัตตังกิโกมาโกสัยยาทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาจิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิตังโกปันอริยสัจจันเดเมภิกขเวปุเพอานันโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอตปาทิยานังโอตปาทิปัญญาโอตปาทิเวชชาโอตปาทิอาโลโกโอตปาทิตังโกปานิตังยาสัจจังปะเลยายันติเมภิกขเวปุเพอานันโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอตปาทิยานาโอตปาทิปัญญาโอตปาทิเวชชาโอตปาทิอาโลโกโอตปาทิตังโกปานิตังโลกังอริยสัจจังปะลิญญาตันติเมภิกขเวปุเพอานันโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอตปาทิยานาโอตปาทิปัญญาโอตปาทิเวชชาโอตปาทิอาโลโกโอตปาทิอิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานันโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอตปาทิยานาโอตปาทิปัญญาโอตปาทิเวชชาโอตปาทิอาโลโกโอตปาทิตังโกปานิตังสมุทัยโยอริยสัจจังปาตัปปันติเมภิกขเวปุเพอานันโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอตปาทิยานาโอตปาทิปัญญาโอตปาทิเวชชาโอตปาทิอาโลโกโอตปาทิตังโกปานิตังสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอานันโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอตปาทิยานาโอตปาทิปัญญาโอตปาทิเวชชาโอตปาทิอาโลโกโอตปาทิทังทุก
กานิโลโท อริยสัจจันเดเมภิกขเวปุเพอนันโนโสเตโสธัมเมโสจักขงโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชชาโอตปาติอาโลโกโอตปาติตังโกปานิตัง กานิโลโท อริยสัจจังสัจจิกัตตปันเตเมภิกขเวปุเพอนันโนโสเตโสธัมเมโสจักขงโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชชาโอตปาติอาโลโกโอตปาติตังโกปานิตังทุกขาอริยสัจจังสัจจิกัตตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนโสเตโสธัมเมโสจักขงโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชชาโอตปาติอาโลโกโอตปาติตังโกปา นิโร ทากามิเนปาติปาทา อริยสั สั จ จ จั จั น น ติ ติ เม เมภิกขเวปุเพอนันโนโสเตโสธัมเมโสจักขงโอตปันติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชชาโอตปาติอาโลโกโอตปาติตังโก ปานิทัง ทุกขานิโลตกามิเนปฏิปทาลิยสัจจังภาเวตัพพันเตเมภิกขเวปุเพอนันโนโสเตโสธัมเมโสจักขงโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชชาโอตปาติอาโลโกโอตปาติตังโกปานิตัง ทุกขานิโล โลทากามิเนปฏิปทาลิยสัจจังภาเวตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนโสเตโสธัมเมโสจักขงโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชชาโอตปาติอาโลโกโอตปาติยาวากิวันจะเมภิกขเวอิเมโส อริยสัจเจโสเอวันติปาลิวัตตังทวาทัสสะกัลลังญาณพุทธังญาณทัสสนังวิสุทธังอโหสิเนวะตวาหังภิกขเวสัตเทวะเกโลเกสัมมาลเกสัพพะมะเกพระมเนยปัจจายสัตเทวามนุสยานุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพโตปัจจยเสก โตจะโคเมภิก กเวอิเมสุจตุโสอริยสัจเจโสเอวันติปาริวัตตังทวาทัสสะการังยะตา ภูตัง ญาณทัสสะนัง โส วิสุทธังอาโหสิ อาทาหังภิกขเวสเทวะเก เกโลเกสัมมาลเกสัพพะมะเกสัสสะมานะพระมเนยปัจจายสัตเทวามนุสยาตาลังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพโตปัญจยเส ยังนันจะปานาเมนอุตตปาติอากุปะเมวิมุตติอายัมมันติมาจาตินาติธานิปุนาภาวติอิตามาโวจะภะคะวะอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตอาภินันทุงอิมัสสมินจาปานาวยากะลานัสสมิงมัญญมาเนอายัสสมาโต วิราจังวิตะมัลลังธรรมจักกุงโอตปาติยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันธังนิโรธามันเตบานิวัตจะภะคะวะตาธรรมจักเกปุมมาเทวาสัตตมโนสเวสงเอตัมภะคะวะตาบาลานาสิยังอิสิปัตตาเนกาทาเยอนุตตลังธัมมจักกังบวัตติตังอัปปติวัตติยังสัมมาเนนวา
เนนาวาเทเวนาวามาเลนาวาพระมุนาวาเกนาจิวาโลกัสสะเมนเตภูมานังเทวานัง สันทังสดวาจันตุมหาราชิกาเทวาสันธามโนสเวสงจันตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสดวาทาวาติงสาเทวาสันธามโนสเวสงทาวาติงสานังเทวานังสัตตังสดวายามาเทวาสันธามโนสเวสงยามานังเทวานังสัตตังสดวาดุสิตาเทวาสันธามโนสเวสงดุสิตานังเทวานังสัตตังสดวานิมันนาราติเทวาสัตธามโนสเวสงนิมันนาราตินังเทวานังสัตตังสดวาปาลานิมิตาส ส วั วั ส ส ดิ ดิเทวาสัตธามโนสเวสงปาลานิมิตาวาสวัสดินังเทวานังสัตตังสดวาพระมปาลิสัจจเทวาสัตธามโนสเวสงพระมปาลิสัจจานังเทวานังสัตตังสดวาพระมปาโลหิตาเทวาสัตธามโนสเวสงพระมปาโลหิตานังเทวานังสัตตังสดวามหาพระมเทวาสัตธามโนสเวสงมหาพระมนังวานังสัตตังสดวาปาลิตาภาเทวาสัตธามโนสเวสงปาลิตาภานังเทวานังสัตตังสดวาอัปปมานาภาเทวาสัตธามโนสเวสงอัปปมานังเทวานังสัตตังสดวาภัสสราเทวาสัตธามโนสเวสงอาภัสสรานังเทวานังสัตตังสดวาปาลิตาสุภาเทวาสัตธามโนสเวสงปาลิตาสุภานังเทวานังสัตตังสดวาปมานาสุภาเทวาสัตธามโนสเวสงอาปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสดวา ภาคินนา เทวาสัทธามโนสเวสงสุภากินนานังเทวานังสัตตังสุตวา ปาลาเท เทวาสัทธามโนสเวสงเวหัปปาลานังเทวานังสัตตังสุตวาวิหาเทวาสัทธามโนสเวสงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธามโนสเวสงอัตตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตตัสสะเทวาสัทธามโนสเวสงโดสันนังเทวานังสัตตังสุตวาสุตตัสสีเทวาสัทธามโนสเวสงโดสัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวากานิกาตตาเทวาสัทธามโนสเวสงอาการนิตากาเทวามนุสเวสงเอตัมภะคะวะปารณาสิยังอิสิปัตตะเนมิกาทะเยอนุตตรังธรรมจักกัง วัติตังอปาวัติยัง สัมมาเนนะวะพระมเนนะวะเทเวนะวะมาเลนะวะพระมุนะวะเกนะจิวะโรกัสสมินติ นะอัปปมาโนพุทโธอัปป ปัม มา มา โน โนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปัมมานาวันตานิสิริสัมปันนิอาเอเวจิกาสัตตปฏิโอนานาปิสารภูโมสิกากัตตเมลกากัตตเมปลิตาปฏิกามันตุโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังติ ติปิ
โส ภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกเวโตอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัตตเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสาวกโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเอเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทิตังจัตตาเลปุเรสายุกานิอัตตาปุเรสาปุคลาเอสะภะคะวะโตกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสัตติสัมมาปินิมิตาสาวุตันดังเกเมกะลังโอเตตะโกลาสะเสนามาลังดานาติธัมมาเวเทนาจิตตวามุนินโดตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานิติเรกามาปิโยติตาสัพพะระติงโกลัมปนาระวะกัมมะกัมมะตันตายากังกันเทสุตันตาเวเทนาจิตตวามุนินโดตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานินาราคิลิงกาจาวารังอันติอันตาภูตังทวาติจักกัมมัสสะเนวาสุตาลุนันตังเมตตัมโมเสกเวเทนาจิตตวามุนินโดตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานิโอกิตาการกามาติอาดาสุตาลุนันตังทวันติโยจันนาปะดังกุลิมาลาวันดังอิสิมิสังกัมธรรมโนจิตตวามุนินโดตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานิสัตวนากันธมุตตะลังเอวะกปินิยาจินจายาทุตตวัจจานังจายากายามัจเจสันเตนะสุมาเวทินาจิตตวามุนินโตตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาลาภิโลภิตามานังอันติอันตาภูตังปัญญาปฏิปัจจาเลโตจิตตวามุนินโตตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานิปานันตพุทธกังเวพุทธังมาอิติงพุทเตนะเตระพุทธเกนะธรรมาปยันโตตุปฏิสเวเทนะจิตตวามุนินโตตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานิทุกขาทิฏฐิพุทธเกนะสุตตะตังพระมังเวสุติโสเตเมติภะคะปิตานังญาณคเตนะเวเทนะจิตตวามุนินโตตันเตจะสาภวันตุเตจยามังคลานิเอตปิพุทธจยามังคลาอัตถกตโยวาจโนตินะติเนสารเตมันตันเตตวนันเนกเวเวตานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกามายานโลสัพปัญโยโคสติสังฆโตธัมมานังวิจัยโยตัตถาวิเลยัมปิติปัสสันติโพชังกาตัทธาปะเลสัมมาตุเปกะโพชังกาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาตากาตาภาเวตาภาโอเลกาตาสังวัตติภิญญายานิพพานายาจาโพธิยาเอเตนะสัจจวาเจนะสุติเตโอนตุสัพพตาสัมมาเยนะโตโมกขลานัญญากัสสะปังคิลาเนทุกิเตติสา
สังเกตาดาเดสายเตจัตังอภินันเทตัวโลกมุจจิงสุตังคันเนเตนะสัจจวะเจนะหนตุสัพพตาตัมมาลาจาปิเขลันเจนาปิปิลิตุจุนทัตเตเลนะตันเจนะปนาเปตวานาสาทัลลังสัมโมทิตวาจาปาตาตัมมาวุตตาสิตานาโสสัจจวะเจนะสุติเตหนตุสัพพตาปะหินาเตจาปาตาตินันนัมปิมะเหสินังมหากติเลสวะปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจจวะเจนะสุติเตหนตุสัพพทาอวามังกลัญจโยจามนาปุสกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังพุทธาวินาสัมเมนตุยันตุนิมิตตังอวามังกลัญจโยจามนาปุสกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังนุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตตังอวามังกลัญจาจามนาโพสกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุโกนาโตเอตายาสัพพปานินังปุเลตวาปาลามิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจจวะเจนะหนตุเตจยามังกลังจยันโตโพธิยาโมเลนันเทวตโนเอวังตวังวิจโยหิจยสุจยามังกเลอปัลลจิตาปัลลังเกสิเสปัตตวิโปกเลปิเสเกสัพพพุทธานากัปปะโตปโมทัตติสุนักตังสุมังกลังสุปปะตังสุโหติตาโนสมุโหโตจะสุยิตังบัมมาจาเลสุปัตตกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัตตกินังปัตตกินังมโนกัมมังบันิติเตปัตตกินาปัตตกินานิกัตตวนาลาพันตเตปัตตกิเนสาลานังอัญญังพุทโธเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจจวะเจนะหนตุเตจยามังกลังนัตติเมสาลานังอัญญังโมเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจจวะเจนะหนตุเตจยามังกลังนัตติเมสาลานังอัญญังสัมโมเมสาลานังวาลังเอเตนะสัจจวะเจนะหนตุเตจยามังกลังนัตติตันนังโลเกวิจเตเวเวตังบุตโตละตันนังบุตตสัมมานัตติตัสสัมมาโสติปวันตุเตยังกินเจละตันนังโลเกวิจเตเวเวตังบุตโตละตันนังสัมมานัตติตัสสัมมาโสติปวันตุเตยังกินเจละตันนังโลเกวิจเตเวเวตังบุตโตละตันนังสัมมานัตติตัสสัมมาโสติภวันตุเตสัมปันนาสุขาสัมมาสัมมาอิตาสันโตสัพโพลิสโลเกวัตมะเทวจัลเลสังคิปกาปัตตนาสันติปัฏฐาวัจนามัตตาปิตาจนิกันตาจัตตาเวทาปฏิกัมมาตาพุทธาเจตวามัลลังสวาหานังจตุสัจจยานาสังเยเปเวงโสนัลลาสะภาตันหังกัลลาทโยพุทธาทวิสตินายกาสะเปปฏิติตาไมหังมัตตะเกเตโมนิสราสิเสปฏิติโตไมหังพุทโตธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัมภคุณากาโลหัตเยเมอนุโลโตสัลลิปุตโตจัตตกิเนโกตัญโยปิติปักขสมิโมคค
ลาโนจาวามาเกทักกิเนสาวะเกไมหังอสุอนันตลาหุลกัสสะโปจามหานะโมอุปสุงวามาสุตเกเกสันเตปินิปกัสสามิสุริโยปะปะบังกโมนิสินโนสิลิสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสสะโปเทโลมาเอสิตาวัตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทัสสิคุณากะโลปุณโนอังคุริมาโรจาอุปารินันทสิวะเรอิเมปัญจมหาเทลานัลลเตติรากามะมะเสสาสิติมหาเทลาจิตวันโตชิโนรัสสะสลันตสิลาเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตตานังปุลโตอาสิตากิเนเมตตาสุตตะกังทัจจกังปัสสะโตอาสิวะเมอังคุลิมาละกังกันทโมลาปาลิตัญจาตนาติยสุตตะกังอากาเสชะทานังอาสิเสสะภะการังสันติตาชินานาวลาสังยุตเตธัมมาปะการังกะดาเดวะสัตโตเมสกันเจนะสัมมาสัมพุทธปัญจเลวัตปิตาทิสัสสะตาภาหิลัญจตุปัตตวาเสสานายังยันตุอนันดาคุณาเดชะสาจินาปัญจลามัญจเมวิหารันตังมหิตะเลสัตตาภาเลนโตมังสัพเพเตมหาปุริสภาอิเจวะเมกะโตละโกโกสิอานุภาเวนะจิตุปัตตวะธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิลามิธัมมานุภาวะปาลิโตติจยาปัญจราปันนลสกัตตานิติตาวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพสันตังอิทังทายาตวงกันนาอิเทวเตปริวัตเตราชทันเทอมนุสเสหิปวะเกปยาเกนะเกวิเศพุทเทอกัลลัมมะละเนนะจะสัพพสัมมามุตโตตะเปตวะกัลลัมมะลิตังตัสเสวานุภาเวนะหุนตุเทโวสุเกสัตตาสุตตสีลังสัมมาทายาธัมมังสุจาริตังจะเลตัสเสวานุภาเวนะหุนตุเทโวสุเกสัตตาลิขิตังจินติตังบุจังทาลันนังวาจานังขันลงปะเลสังเทสานังสุตวัตสายกปวัตติพระรัตนาโอสัตตาโอตัมมังวัลลังอิตังเทวามนุสานังบุตตะเตเจนะโสตินานาสันโตปัตตวาเพทุขาอุปัสสะเมนตุเตสกัตวะธัมมลัตตนาโอสัตตาโอตัมมังวัลลังปาลิลาอุปัสสะมังธัมมะเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาเตปยาอุปัสสะเมนตุเตสกัตวะสังฆลัตตนาโอสัตตาโอตัมมังวัลลังอาหุนายังปะหุนายังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโลกาวุปัสสะเมนตุเตเทวมนุสานังกะกุกังทิฏฐิกังละสังอัมพิลังลาวันนันเจวาสายุวันนังสุขังพลังชีวิตานานุภาเวนะหุนตุเทโวสุขิสัตตาชีวิตานังเจโยตัตตาโอสัตตาโอตัมมังวัลลังสลิลังทุกขังนาเสติเพสัจจังธัมมันตัสสะมากัลลยานังนิจจยังสัมปัลลยานังปุญญานิปัลลโลปฏิทาโหติปานินาอิมินาชีวิตาเนนาตุมหากังกิงภวิสัตติติกายุกาสัตตาโหตุสัพพทายโยโสตัตติสักกัจจังศิลาวันเตสุตติสุนานาทานังวัลลังตัตวา
มหปลังเอวังมหิตาเยสายติตังปุญญสัมปทานตัสมาธิลาภสังสันติปันติตากตาอติอุณสวิจโยนิทิโตเตโจจยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญารักสัพพันตลายานสัมมาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวะติงสมะหาปุริสะละกันนานุภาเวนะอาสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตรสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถะปรมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชะนุภาเวนะอิทานุภาเวนะปารานุภาเวนะยยะธัมมานุภาเวนะจตุลสิทธิสหสธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะอัตตังกิกามกานุภาเวนะอัตตสัมมาปฏิยานุภาเวนะสรปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะปรญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนัตยสัลลนานุภาเวนะตุยังสัพพโลกาสุขุปัตตวะทุกขังโทมานะสุปยาสาสันตุสัพพอันตรายภิวินาสันตุสัพพสังกัปปะตุยังสัมมิสันตุทิกายุตาตุยาหุนตุสัตวาสัชิเวนะสัมมังคิโกหุนตุสัพพทากัสสะปะปะตาวันนาภูมิกังคามหาสมุทธาลกะกะเทวตาสัทธาตุเมอนุลักขันโตสัมพุทโธสัมพุทโธติปะมุตตะโมพุทธมังคลามังคัมมาสัพพะทุกขาปะมุนจเลตัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมมิโรตุตะโสอนุธรรมะมังคลามังคัมมาสัพพะพยาปะมุนจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธนุตตะโลสังฆามังคลามังคัมมาสัพพะโลกาปะมุนจเลทุกขปัตตาจนิทุกขปยปัตตาจนิปยโสกปัตตาจนิโสกาหุนโตสัพเพปิปานิโนตวัตตาสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันโตสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันโตสัตถยาสิลลักขันโตสัพพตาภาวนาภิรัตตาโอนโตกัจจันโตเทวตากตาสัพเพพุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักังพันธามิสัพพโสสุโขพุทธานังอุปโทสุขัสสะธัมมาเทศนาสุขัสสังกัสสะสามัคคีสัมมาคันนังตะโพสุโขกติโยเจโตจันเนตัสสะเมงเกโกตปฏิจายโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโตเทวมนุเศรษฐิวัตปฏิอาทิโจรติมาภติจันติมานัตโตกติโยตปฏิจายตปฏิพระมโนอัตถสัพพะมโหรัตังพุทโธตปฏิเตจัสสาโลกายปัลลมาลาภสันโตเตปรมังทานังวิสัสสะปรมายตินิพพานังปรมังสุขังเอานั่งสมาธิสงบสักกัมหนึ่งก่อนที่จะได้หยาดน้ำแล้วก็ช่วงทำสมาธิก็จะได้นิมนต์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ได้อู้เรื่องการปฏิบัติสักน้อยถ้าเงียบก็การถ่ายทอด
ทางสถานีก็จะเงียบไปพร้อมกัน เพื่อบ่ฮือสถานีวิทยุเงียบก็จะได้นิมนต์ท่านพระครูกัลยาณปโมทย์ได้อู้ไปตวยเพราะตอนนี้นั้นได้ถ่ายทอดออกสถานีวิทยุไปอยู่24สถานีถึงเชียงใหม่ถึงเมืองน่านถึงลำปางถึงพะเยาก่อนที่จะนิมนต์ท่านพระครูกัลยาณปโมทย์ได้อูนั้นก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้อูถึงเรื่องชื่ออารามมณฑาที่นี่ดอกมณฑานั้นเป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสวรรค์ที่บ่มีในโลกมนุษย์จะปรากฏเฉพาะตอนที่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าการประสูติตรัสรู้ปลงอายุสังขารและดับขันธ์ปรินิพพานตลอดจนถึงการที่พระสงฆ์มาประชุมจุ่มนุมกันในวันจตุรงคสันนิบาตก็จะมีดอกมณฑาหรือว่าดอกมณฑาลบเนี่ยตกลงมาปูจาสงฆ์และสังฆะทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายในเวลาที่พระพุทธเจ้าเปิ่นดับขันธ์ปรินิพพานในเมืองกุสินาราทั่วทุกแห่งทุกหนเต็มไปด้วยดอกมณฑาลบสมัยนั้นเมืองกุสินาราเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในพระไตรปิฎกเปิ้นได้เขียนไว้ดอกมณฑาลบหล่นเปียงหัวเข่าคนทั้งหลายไปปูจาพระพุทธเจ้าบ่มีขี้เปอะเปื้อนเท้าแม้แต่น้อยเพราะว่าเดินตามดอกมณฑาลบเจ้ามละแห่งเมืองกุสินาราได้สักการะพระพุทธเจ้าปูจาพระพุทธเจ้ามีการฟ้อนรำขับร้องตุริยะดนตรีประโคมเรื่องเครื่องครัวต่างๆปูจาพระพุทธเจ้าด้วยของหอมและดอกมณฑาลบหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานมหากัสสปะเถระเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์500 รูปเดินทางจากเมืองปาวาแคว้นมละหูข่าวว่าพระพุทธเจ้าประทับที่เมืองกุสินาราเป็นเวลาหลายหมื่นพระมหากัสสปะเถระเจ้านำภิกษุทั้งหลาย500 รูปเดินทางเพื่อจะไปไหว้พระพุทธเจ้าแต่บ่ฮู้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานระหว่างทางหยุดพักแรมลบแสงแดดฮ้อนปืนเก้าไม้ข้างทางพระมหากัสสปะเถระเจ้าได้หันนักบวชนอกศาสนาชื่ออาชีวกะซึ่งเดินทางมาจากเมืองกุสินาราชีวกะคนนี้ถือดอกมณฑามาตวยติดตัวมาตวยเดินสวนทางมาพระมหากัสสปะเถระเจ้าแลหันใจยังบ่ฮู้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานเตื้อก็นึกสังหรณ์ใจว่าเป็นจะใดอาชีวกะเอาดอกมณฑานี้ลุกที่ไหนมาซึ่งดอกมณฑานี้เป็นดอกไม้ทิพย์ที่อยู่บนสวรรค์บ่ได้มีอยู่ในโลกมนุษย์จะปรากฏในโลกมนุษย์ก็ต่อเมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมาการสู่พระคันของพระพุทธเจ้าวันที่พระองค์ประสูติตรัสรู้วันที่พระองค์รวมสงฆ์จตุรงคสันนิบาตและวันที่พระองค์แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นวันที่ดอกไม้สวรรค์จากชั้นดาวดึงส์ตกลงมาเป็นวันที่พระองค์แสดงฤทธิ์ยมกะปาฏิหาริย์หรือผู้มีฤทธิ์แสดงโดยทวยเทพทั้งหลายบันดาลให้ดอกมณฑา
หล่นจากสวรรค์ลงมาพระมหากัสสปะจึงได้ถามข่าวอาชีวกะคนนั้นอาชีวกะก็บอกว่าพุทธเจ้าดับขันธ์แล้วพระมหากัสสปะเถระเจ้าก็ห้องภิกษุทั้งหลาย500 รูปขใจเห่งเล่งฝีเท้าเพื่อให้ไปตันงานพระพุทธเจ้าเมื่อไปถึงแล้วพระมหากัสสปะก็ได้ปูจาพระพุทธเจ้าโดยเอาหัวของตัวเก่าไปแทบที่ลงฝ่าพระบาทพระพุทธเจ้ายื่นออกจากโลงมาพระมหากัสสปะเถระเจ้าเอาหัวตัวเก่าทบกระทบนอบนบพระพุทธเจ้าปูจาทันใดนั้นไฟก็ลุกขึ้นใหม่นอกจากดอกมณฑาลบนี้เป็นดอกของสวรรค์แล้วยังเป็นดอกของนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดีนางผู้นี้มีชื่อว่ากิลินีเทวีขออนุโมทนากับชื่ออารามเหล่ามนทาอันนี้มนต์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ครับขออนุญาตขอโอกาสกับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้ามวลบรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายผู้มีความต้องการในบุญกุศลทุกท่านกายกับใจเฮานั่นมันเป็นที่รองรับเป็นที่เกิดทุกข์กายก็มีทุกข์ใจสุขกายก็มีสุขใจเราศรัทธาญาติโยมมีความทุกข์กายด้วยความเจ็บป่วยหิวกระหายก็ดีเฮาก็สามารถที่บำบัดแก้ไขได้ป้ากันไปหงยุกหงยาในเวลาเฮาทุกข์ใจเฮาจะไปหงยากะเฮาจะไปหาอย่างที่ไหนเรามานั่งพินิจพิจารณาดูว่าตั้งแต่เขาเริ่มแป่งวัดแป่งวาทุกคนปากันมาด้วยใจเบิกบานในการที่จะมาร่วมกันก่อสร้างวัดวาแห่งนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงมาเลงหันว่าโอ้คนเฮาย้อนมีความทุกข์ใจแล้วอยากได้ความสุขใจก็เลยเข้าหาวัดวาศาสนานี่ศรัทธาญาติโยมอาตมาตั้งความใจไว้ว่าวัดจะต้องเป็นที่เกิดแห่งสุขกับมวลบรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคำว่าทุกข์ใจนั่นมันเกิดจากการที่เราเข้าไปยึดถือในอารมณ์ต่างๆมันเป็นธรรมชาติของการมีกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงมันปรุงใจอยู่ตลอดนั้นต่อไปเราจะเอาวัดนี่แหละเป็นที่คัดเก๋าความทุกข์ทางใจเรานี่ให้หลุดให้หายไปพ่องถึงแม้มันบะมดบะเสี่ยงจากคิดจากใจเราก็จะได้มีเวลาคัดเก๋าในชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี่ศรัทธาญาติโยมลองน้อมเข้ามาตัวตนที่เรานั่งเนี่ยเราสมมุติมาโดยตลอดทั้งวันทั้งคืนว่าเป็นเราชื่อนั้นเราชื่อนี้เรามีเป็นลักษณะอาการอย่างนั้นอย่างนี้มาโดยตลอดแต่ที่จริงที่สุดแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นของสมมุติชั่วคราวทั้งสิ้นต่อไปหาลองเลิกว่าความเฮาชื่อนั่นชื่อนี้พอเข้ามาสักแต่ว่าในขณะนี้เขามีกายนั่งอยู่ตรงนี้กายนึ่งเท่านั้นเองหูที่ได้ยินก็ดีลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่ก็ดีล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกายถ้าเราบอกมาเฝ้าพอกายแล้วใจมันจะวุ่นวายเกิดไปทางอื่นตลอดทั้งวันทั้งคืนมันเพราะวิธีการที่เราจะฝึกให้เกิดความสุขทางใจก็คือใจมันได้สงบห้องนั่นเองเนี่ยเราจะฝึกจะในศรัทธาญาติโยมความรู้สึกนั้นคือใจเรามาตั้งไว้กับการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวของกายเขาเป็นที่ระลึกรู้ต่อไปเราลองเอาความรู้สึกคือใจมาพอลมหายใจของเราเองทุกคนมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่ตลอดเวลาถ้าเอาจิตมันน้อมนึกถึงลมหายใจปุ๊บเป็นบุญภาวนาขึ้นมาทันทีเนาะหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เอาใจไว้ที่หูดังกะจะไว้ที่ต้องกะแล้วแต่เคยฝึกมาเพียงแต่ความรู้สึกมาจับจ้องลมเท่านั้นเองหายใจเข้านึกได้กำหนึ่งเป็นบุญขึ้นมาครั้งหนึ่งหายใจออกแล้วลึกรู้ครั้งหนึ่งเป็นบุญครั้งหนึ่งมันจะพังจะเผลอมันจะหลุดไปพ่องก็บ่ต้องไปวิตกวันหนึ่งเฮาหายใจทิ้งหายใจขว้างเป็นบ่ฮู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนครั้งแต่เฮาบ่เคยเอาความรู้สึกคือใจเฮาไประลึกกำกับสักเตื้อ
เพราะนั้นบุญภาวนามันก็บ่เกิดหน้าที่ของเจ้าพุทธต้องการบุญกุศลเพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยสู่พระนิพพานคือการพ้นทุกข์เบื้องต้นคือการหื้อทานเบื้องที่สองคือการรักษาศีลเบื้องที่สามก็คือการเจริญเมตตาภาวนาณขณะนี้ศรัทธานั่งอยู่นี่บุญ3ประการนี้พร้อมเพียงแล้วทานคือการฮื้อโอกาสแก่กายนี้จิตวิญญาณนี้ได้มาสัมผัสได้รับรู้กับธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นการฮื้อทานอย่างยิ่งคือโอกาสชีวิตนี้จิตวิญญาณนี้ได้สร้างความดีสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือการได้เลิกรู้การเจริญเมตตาภาวนาทานคือการฮื้อศีลเฮาได้รักษาแล้วขณะนี้ถึงแม้เฮาไม่ได้เปล่งวาจาสมทานศีลแต่รับรองว่าในขณะที่เฮานั่งนี่ศีล5ทุกคนเสมอบ่บกพร่องปกติดีกายวาจาใจเฮาสำรวมเรียบร้อยนี่เป็นเรื่องของศีลภาวนาก็คือการระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นเองนั่นศรัทธาญาติโยมลองระลึกรู้ไปเนาะลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ถ้าจะกำหนดเข้าไปเอาไว้ที่หูดังหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้ลมสายเดียวกันลงไปถึงต้องดันหนังต้องฮือปองเขาก็ลึกว่าพองหนอเวลาหายใจออกต้องมันยุบกับยุบหนอมันจะได้พองไม่ได้พองอย่าไปกังวลนะเนี่ยเสียงที่รบกวนเขานี่ก็ดีถ้าเขาใส่ใจเขาก็เป็นทุกข์ถ้าหันว่ามันเป็นธรรมดาของเสียงที่กระทบหูเขาก็เป็นทุกข์สิ่งเดียวกันเขาจะคือเป็นสุขและเป็นทุกข์ก็ได้อยู่ที่การตีความของเขานั่นเองนั่นศรัทธาญาติโยมเนาะผู้เฒ่าผู้แก่บางท่านบางคนวัยเขามาถึงขนาดนี้แล้วเขาเป็นเจ้าพุทธเขาได้ทำบุญเขาได้รักษาศีลแต่ภาวนาเขายังไม่เคยฝึกเต็มที่เวลาเขาเหลือน้อยลงนะถ้าเป็นตะวันมันก็บ่าย2บ่าย3บ่าย4บ่ายใกล้จะรับดอยอินทนนท์แล้วนี่เขาจะเอาอย่างแหมน้อกับชีวิตนี้ที่เป็นสรณะเป็นที่เพิ่งแก่เขาความตายใกล้เข้ามาแล้ววันหนึ่งเขาต้องเจอแน่นอนและเขาจะอย่างมาเป็นที่เพิ่งได้ลึกที่แท้ที่เป็นเสบียงติดตัวเขาได้ศรัทธาญาติโยมที่เขาปากันมาคึดวัดคึดวานี่ก็ดีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจุตนจุองค์ก็ดีก็มาคึดถึงตัวนี้ว่าเวลาที่เหลืออยู่บนโลกนี่มันน้อยลงแล้วเขาจะมีโอกาสกี่มื้อกี่วันในการที่มาสร้างบารมีร่วมกันกรรมคนว่าเข้าหูดีให้อย่างไรก็ตามมันก็เป็นของชั่วคราวมาเมินมาก่อจางก็ลืมแต่ถ้าวัดวาสถานที่นี้เกิดอายุยาวนานหลายร้อยหลายพันปีจะเป็นที่กินที่ทานเป็นที่เจริญเมตตาภาวนาวันปฐมฤกษ์ของเฮาวันนี้ได้มาสร้างมาสมอบรมกันที่นี่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่งามที่เฮาจะเบิกทางไปวันข้างหน้าฝากไว้กับพระพุทธศาสนาแบ่งทางดีไว้ให้ลูกแบ่งทางถูกไว้ให้หลานช่วยกันกำจูวัลพุทธศาสนาคือมันยิ่งยาวนานตลอด 5,000 พวสาก็ด้วยหมู่เฮาท่านทั้งหลายนี่แหละนะวันนี้เฮามีโอกาสได้ทำขอคือเป็นปฐมมาเลิกในการทำความดีคือครบองค์3ของเฮาทานศีลภาวนาที่ทำวันนี้พอได้เป็นบุญเป็นกุศลเกื้อหนุนเนาะเพื่อได้สมกรรมกรรมภาธนาจิตอันเป็นกุศลของเฮารวมอยู่กันหน้าที่นี้หลายจิตหลายดวงที่เป็นกุศลก็เหมือนเฮาได้จุดเทียนที่มีแสงสว่างร่วมกันเทียนเล่มเดียวแสงมันน้อยลมพัดมาโอกาสจะดับง่ายแต่ถ้าหลายร้อยแรงแสงเทียนนั่นก็สว่างจ้าดับไปเล่มหนึ่งก็ยังสว่างอยู่ฉันใดฉันนั้นเหมือนหมู่เฮาท่านทั้งหลายที่มีจิตอันเป็นกุศลมาร่วมกันหน้าที่นี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นพลังบุญอันอย่างยิ่งที่จะเกิดขึ้นมีขึ้นในสถานที่แห่งนี้เพื่อความรุ่งเรืองเพื่อความเจริญแห่งพระพุทธศาสนาที่เฮาเคารพนับถือเพราะนั้นขอโมทนาสาธุเนาะพอสมควรเก็บเวลาแล้วนะก็ให้คลายสมาธิเราจะได้ว่าบทตรวจน้ำแผ่เมตตาพร้อมกันสาธุใครมีน้ำหยาดก็หยาดน้ำอีกต่างเนาะเอ
ตังดานากัมมังนิปานาปัจจยโยโอนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปานาปัจจยโย โอนตุโนนิจังอิตังภาวานา กัมมังนิปานาปัจจยโยโอนตุโนนิจัง ยังกินจิ จิ กุ กุ ศ ศลังกาตาภกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโม ตันโต สุนันโตพนโตเยเทวาสามิงทานเนอาเทกาตาเทกายุกา ตาโอนโตสัพพสัตตา ตานังสุเกอาตานังกาเลหาลันโตมาตาเปตาสุเกตาหนโต ตุขะ ปามนจันโตสัพเพ ตาก าสุเกตาหนโตตุกาปามุจจันโตสัพเพ ตากา นิสุเกตาหนโตตุกาปามุจจันโตสัพเพสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุเกตาหนโตตุกาปามุจจันโตสัพเพ นาคันตา สุเกตาหนโตตุคาปามุจจันโตสัพเพเทวาสุเกตาหนโตตุคาปามุจจันโตสัพเพ อาจา เลโยปัจจัยยาสุเกตาหนโตตุกาปามุจจันโต ปาสัมปะเตนัง สามิสันตุโว วันตาเมพุทธัง สัพพะเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเมธัมมังสัพพะเมโตสังฆามาทาเมพันเต เทวันตาเมสังฆัง สัพพะเมโตสังฆามา ตาเม พันเตวันตาเม โอโลปัจจาจาริเยสัพพะเมโตสังฆามาตาเมพันเท เทวันตาเมทานังสัพพะเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเม ลาเม ปัตตะสีมายังสัพพะเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเม เจติยัง สัพพังสัพพะทาเนสุปฏิเตตาสะเลลัตตาตุมหาโพติงพุทธโลปังสักกาลังสัตตาลังกาโลเกเตวะโลเกปัมบะโลเกจัมปุติเป กาติเป สะเลลัตตาตุโยเกสัตตาตุโยอะลังหันสัตตาตุโยเจติยังคันทากุติงจตุลาสิติสังหัสเส มังคันเท สัพเพสังบาทาเจติยังอาหังวันตามิสัพพะโสโอ้วันตาน้อยท่านพระครูชลทานพิทักษ์พันเตสัพพังอปะลาตังกามาตะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินาปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สัทธาสุธีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ9:24ศรัทธาจะเมื่อก็ได้เนอะอนุญาตเอาน้ำหยาดไปฮดที่ต้นไม้เดี๋ยวพระสงฆ์เพิ่งก็จะสนทนากันจนจบ4 ทุ่มถ้าญาติโยมบ่ฟังเมื่อก็ อยู่4 ทุ่มถ้าฟังเมื่อบ้านพักผ่อนก็ตามอัธยาศัยจะก็ว่าจะนั่งฟังกันนี่ก็ได้ก็เดียวจะนิมนต์กำตนเอาอันตนไก่ก่อนลูกอันโดยสเก็ตมาก่อน มาเนี่ยอย่างนี้มาโดยเหตุใดเดี๋ยวรอศรัทธาเอาไปขยับขยายเอาน้ำหยาดไป
หดต้นไม้เรียบร้อยวันพุกนี้ใส่บาตรเนอะศรัทธาเฮามาใส่บาตรเมื่อเจ้าทำบุญตักบาตรเมื่อเจ้าแล้วก็8 โมงเกิงก็จะเริ่มแห่พระที่ประปาที่โฮงเก็บของบ้านไอโลดตั้งขบวนที่บ้านไอโลดทำฝั่งเมือกับแหมเกิงชั่วโมงบ่ได้อยู่ด้วยกันก่อนเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านพระครูชลทานเพิ่นได้ได้จะเอาน้ำหยาดไปโหดต้นไม้นิมนต์ตุลงตังพุ่นก่อนตุลงยองนิมนต์คันเวลาสัก5 นาที10 นาทีเอาใหม่ไปพุ่นสัก5 นาที10 นาทีก็เดียวศรัทธาเข้าตีแล้วก็กันเดียวเขาจะนิมนต์ท่านพระครูว่าไปก่อนขอโอกาสครับครูบาอาจารย์ทุกตนทุกคนด้วยความเคารพกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาก็เสร็จสับเรียบร้อยไปโยมเนาะวันนี้ประทับใจการสวดโยโกฮ้องเนาะปลุกเสกภายในบริเวณขวงแก้วอารามทั้ง3 ใหม่คือกักไปด้วยครูบาอาจารย์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมโดยนะวันนี้ปีติยินดีเนาะบรรทบในโปรโตจักี้สะดุ้งเพราะว่าจุดประทัดให้มันสะดุ้งได้บุญนักเลยนะเนาะก็ขออนุโมทนาเนอกับสายทานบุญกับเจ้าปีในน้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายการทำวัดสวดมนต์ก็เป็นที่เรียบร้อยสวดธรรมจักรปวัตนสูตรก็มาฟังพระสวดก็เป็นดีม่วนดีงานเนาะตุลุงบางตีบางตอนก็บ่ได้แต่ว่าตัวพี่ตัวน้องเขานี่ได้กันดีเขาตัวพี่เชษก็นี่สวดดังเสียงดังฟังชัดนะตัวพี่ต้อมเขานี่เป็นอย่างเนอะจุดไปนะจะไปจุดจะหงเสียกันดู วันนี้ดีอกดีใจศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะเดี๋ยวจะมีการสนทนาธรรมนะโยมเนอะวันนี้ด้วยความเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านเจ้าวาดวัดแม่ห้องไคร้หรือว่าเดียวห้องกับว่าตุลุงแดงนะเปิ้นก็ได้เมตตาได้เข้ามาร่วมแล้วก็เป็นผู้อาวุโสที่เปิ้นได้มาโยงขันขึ้นขันให้โกถากตะกี้นะเนาะเป็นที่ละเมาเอาใจม้วนอกม้วนใจบันเทิงในธรรมเนาะต้องขอบคุณเนอศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันวันนี้นี่ก็ครูบาอาจารย์ก็จะจำวัดจะนอนกันที่นี่ในวันพรุ่งเจ้าเนอะโยมเนอะตื่นตั้งแต่เจ้านะไผกึดใจได้ทายใจถูกนัดสถานที่นี้เต็มไปด้วยครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระตุปีตัวน้องเฮาก็มีไผจะกึดใจได้จัดตานขันเข้ามาเนอะโยมเนอะวันพรุ่งนะเฮาเอาแบบที่เขากรรมเขากรรมที่ปลาเหี้ยวเอากรรมที่ปลาเหี้ยวนี่เฮาลำเลียงขันเข้าไปในเหมือนกับกองทัพงูเห่าดูเจ้าปั่นปอนโดยหมุนตาน่ะปุตตะหมุนนึ่งมาเป็นตาดิม่วนเนาะฉะนั้นญาติโยมหลายวันพวกนี้น้อมจิตน้อมใจวันนี้นี่เป็นเบิกเลิกเป็นปฐมฤกษ์การสวดโยก่อฮ้องวานี้ณสถานที่นี้ก็จะได้ก้านกุ่งรุ่งเรืองเนาะเจริญวัฒนาถาวรอย่างตะกี้คุณแม่เปิ้นได้มานะแม่อย่างก็แม่จันนะแม่จ้ะเปิ้นนั้นได้มาเป็นเจ้าของสถานที่นี่นะเนาะหรือว่าร้านโกย่างการเกษตรขนาดว่าเปิ้นจะมาซื้อเป็น3 ล้าน5 ล้านก็บ่ขายล่างจะได้เป็นที่วัดที่วาเนาะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้รวมพลังกันมาหลายมื้อหลายวันเนาะได้เข้ามาร่วมบุญกุศลแล้วก็อย่างท่านมหาสมชาติว่านะเนาะศาลานี่เหมือนในละมิด แต่ว่าวันซืนนี่ยังมีเด้อยังบ่มีที่เพิ่งปาอาศัยโดยบารมีเนาะ
ครูบาอาจารย์เฮาอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกลพอดีเปิ้นมีวัดจำลองตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางเนาะเปิ้นก็มีการทำบุญยกยอดชัดสายบุญเดียวกันโยมเนาะเปิ้นอนุญาตให้เนาะตองได้ซื้อเนี่ยเป็นหมื่นเนาะโยมเนาะท่านมหาว่าจะกุ้มไปสักภาษานี่จ้ากว่านั้นเนาะหลายปีอยู่เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีแถมน้อยเพื่อจะมาสร้างแทนที่นี่ก็เนาะเป็นศาลาการประเรียนนะตอนนี้บรรเทาไปก่อนกันแดดกันฝนกันลมนะแต่บุญจะเป็นที่รับที่นอนของครูบาอาจารย์ที่นี่นะสดาเนาะดังนั้นวันพุธนี้ก็กะเกียมเนาะนะจะมีการปลูกต้นมณฑานะปลูกต้นมณฑาปลูกเรียบร้อยแล้วก็อีแม่เขาถ้าหากว่ามาวัดมาวาหยาดน้ำหมายตาลเอาน้ำหยาดนะเนาะไปหดเพราะว่าน้ำหยาดนี่ต้นไม้มันอย่างก็ตามมันออกในวัดน่ะลำไยก็ตามใช่ไหมมันงามกันน้ำหยาดหน้ากายดูเนาะห่วงแก้วอารามทั้งสามอันใดบอดดีบอดดักกานะมันคืดมันจานี่เอาไปไหนเอาไปวัดปุ่น แต่มันมีนะสดาเนาะการเข้าวัดเข้าวาแล้วก็เป็นว่าดีและเป็นมงคลนะสดาเนอะฉะนั้นดีอกดีใจพี่น้องเราเป้าตัวก็มีพ่อหลวงทรงอินตาเปียก็เป็นเก้าเป็นกันด้วย ออกปัจจัยด้วยเป็นหมื่นนะอันนี้มาสายบุญเนาะหินตาลโชคดีเนอะแต่ปีก่อนเป็นยังแต่ฟังเพื่อนสนทนาธรรมก็ได้นะญาติโยมเพื่อนก็จะได้สนทนาธรรมพ่ออาจารย์พ่อนานเสิร์ต ก็เป็นพ่ออาจารย์ก็จะปิกเมื่อก่อนนั่นเป็นอย่างเนาะหลายท่านที่เปิ้นจะอยู่ที่เปิ้นจะอยู่ขอบคุณเนอะศรัทธาเนอะที่เปิ้นมาร่วมบุญกุศลด้วยกันสวดม่วนสวดงานเนาะ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองตอนนี้ขณะนี้คลื่นสีขาวเปิ้นก็ได้ถ่ายทอดไปเนาะถ่ายทอดไปหลายสถานีตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะได้ศรัทธาญาติโยมก็จะได้ฟังครูบาอาจารย์กันเนาะในเวลาที่ถึง4 ทุ่ม 10 โมงโดยประมาณวันนี้ได้รับความเมตตาจากตุปีน้อยด้วยเนาะหรือว่าท่านพระอาจารย์สุพจน์จากปุณณวัดห้องปุณณจรปูนห้องกอม่วง ถ้ามีเจนี่นักแกเนี่ยเจสอนอยู่ด้านหลังตุลุงมาขี้ลืมนะเจว่าห้องกอม่วงนี่นะครับจากนั้นก็เปิ้นก็ได้เอารถตู้มานึกการปาญาติธรรมมาเต็มลำรถตู้เนอะขอบคุณนะท่านเจ้าวาดวัดห้องกอม่วงจากจังหวัดลำพูนไปทางปูนไปทางงานไปทางปูนไปทางบ้านที่อันนี้คมอุตสาหกรรมลำพูนม่วนอกม่วนใจนะแม่นอปิกบ้านปิกจองก็บ้านพวกเจ้ามาเจ้าที่นี่เนี่ยตุปินหนุ่มเนี่ยจะเปิดสถานีตั้งแต่ตี 3เนี่ยตี 3ก็จะจัดรายการที่นอกสถานที่โยมเนาะคนละครึ่งตุลุงครับท่านพระมหาสมชาตินะขั้นหน้าไปก่อนถึง5 โมงก่อนท่านพระครูก็จะเข้ารายการเนาะเป็นอย่างอี้นอกสถานที่ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมวันนี้เป็นที่ว่าศรัทธาได้ร่วมบุญกุศลกันนักไผ่บัดเท้าบัดตันไปย่ำเจ้าแต่ตัวเดียวเนื้อเท่าหลายตัวอยู่แล้วที่เขาจะได้ร่วมไม้ร่วมมือหอมปัจจัยตัวเจ้าที่เพิ่นมาเนี่ยมันจะเอาลูกเพิ่นไปหอมกำปันกันเนี่ยวันนั้นเพิ่นจี้กัน ตุลุมได้มาเลยรอดไปพวกนี้โดนนะพวกน่ะตุลุมโดนอย่างวันพรุ่งนี้นะขานนักเขาก็มีท่านกำนันสุทินสุรินตะนะท่านตั้งต้นวันนี้ 20,000 บาทนะก็จะทานวันพรุ่งนี้นะแล้วพรุ่งนี้จะแห่พระเจ้าโดยนิยมเด้อจะแห่พระเจ้าโดยแล้วเมตตาธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็เป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ทั้งหน้านี่นะแล้วก็ทำป้ายทั้งหมดเนี่ยสถานในบริเวณวัดนี่นะแถมจำนวน 15,000 บาทดูสถานเนี่ยนำมาตามหน้าบุญนะ
แล้วก็ท่านก็หู้จักผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีก็จะจักจูงกันมาเนี่ยจะเป็นวัดที่จะเจริญรุ่งเรืองวยนะอย่างว่าดอกมณฑาทิพย์ดอกไม้ลบเปิ้นอยู่บนสวงสวรรค์บ่โดเนาะสดาอันนี้ถือว่าวัดเฮานี่คือเป็นวัดที่จะเหมือนกับสวงสวรรค์ คือดอกมณฑาดอกมณฑานี่เป็นมณฑาทิพย์ดอกไม้สวรรค์สำคัญทางพระพุทธเจ้านะสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยนะตุปีพวกจะนอนเนี่ยเนอะสำหรับทางตุปีเปิ้นก็จะนอนนี่แหละตุปีใหม่ ตุปีใหม่แล้วก็ครูบาอาจารย์ทำร้ายตนแต่ก็เปิ้นก็กางเต็นท์ทำปูนก็มีนะท่านพระครูก็เปิ้นกางเต็นท์ทำปูนนะที่ปุณตุลุงนี่จะจูนี่นั่งรับนี่ค่ะจูพัดลมนี่ครับเจนั่งนี่ ครับผมนิมนต์ครับนิมนต์เลยครับผมขอแตบไตไหวสาครูบาอาจารย์ที่ฟังอยู่ตังวัดตังวาขอความผาสุกในธรรมจุงมีแก่บรรดาพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาที่ฟังอยู่8จังหวัดภาคเหนือจุสถานีคืนนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่มีโอกาสมาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกับพระเจ้าประสงค์อันเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันก็ตะกี้ท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ถามว่ามาเนี่ยอย่างเพมาเนี่ยจะใดก็เลยจะตอบในตอนนี้ออกอากาศให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่ามาตามหน้าบุญมาตามหน้าบุญเพราะว่าตะวันซืนไปที่วัดพระครูเฉลิมพระเกียรติเปิ่นวางศิลาฤกษ์เจดีย์วันที่16ที่ผ่านมาพอวันที่18ที่ผ่านมาก็ไปร่วมงานยกยอดชัดที่วัดจำลองอำเภอแม่วางก็ได้ได้จ่ากันว่าไข่แปลงวัดใหม่บัดนี้ปาเอาคณะสงฆ์อันมีหลวงป่อรองเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นเป็นประธานมาจี้โหนแล้วว่าเจ้าวิหารไว้ตะใดเอาโหงไว้ตะใดเอาศาลาบาทไว้ตะใดศาลาการประเรียนไว้ตะใดห้องน้ำไว้ตะใดแล้วก็อาศัยลูกศิษย์ของครูบาวงศ์วัดพระบาทห้วยต้มคืออาจารย์วรรณชัยมาชี้แจงว่าทิศใดที่เจ้าวาดควรจะอยู่ทิศใดที่บ่ควรจะอยู่ทิศใดควรแปลงมาอย่างใดพ่องก็ได้ได้จ่าได้ตกลงกันแต่วันนั้นเฮาพอที่เปิ้นทายท่านอาจารย์พระมหาสมชาติทายลงYouTube ไล่สดลงต่ออาจารย์วรรณชัยโลดขึ้นโลดล่องคนกำสัพทนโล่นตัวก้นบัดตันเพราะแดดก็ฮ้อนเนี่ยวันนั้นเอาตัดนี่มาตัดนี่วัดจากนี่ไปต่ออีแปลงอย่างอีก็ได้ถือว่าเฮาได้สถาปนิกที่เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูบาเจ้าศรีวิจัยตุเจ้าหลวงวัดบ้านปางเนี่ยไปแปลงวัดเป็นในเป็นเบามีตึงวิหารมีตึงโฮงมีตึงพระเจ้าแปลงอยู่ตลอดครูบาข่าวปีก็แปลงตัวแถมครูบาวงก็แปลงตัวแถมอาจารย์วรรณชัยสืบเชื้อสายมาก็แปลงวัดแปลงว่าแปลงหั่นแปลงนี่จำกรรมเปิดมาว่าทิศนี้ควรอยู่ทิศนี้บ่ควรอยู่ก็ถือว่าหมู่เฮานี่พี่น้องเราเป้านี่โชคดีที่มีภิกษุสงฆ์องค์เนนมาช่วยกึดล่ำตำสร้างเพราะการกึดวัดกึดวาเนี่ยมหาบดีบรรลุกที่ว่ามหาบดีบรรลุก1มีตี้2
บ่มีคนคิดบ่มีต้นคิดแหมอันหนึ่งต้นคิดมีแต่ว่ามีตีแหมอันหนึ่งมีตึงตีมีตึงต้นคิดแต่ว่ามีสตางค์จะสร้างของเฮานี่วัดเราเป้าเรามนทาเนี่ยถือว่ามีครบถึง3อย่างมีตึงตีมีตึงต้นคิดมีตึงสตางค์ติปอจะทำได้อยู่ก็อาศัยพระเจ้าพระสงฆ์อาศัยพี่น้องศรัทธาทั้งหลายช่วยเหลือเพื่อพายกันที่ดินนี่แก้ไปแล้ว1 ล้านยังคงแถม1 ล้านเมื่อแรงนี้ฟังตั้นพระมหาสมชาติออกรายการพี่น้องศรัทธาเผียวลำปางหมดนะเผียวเมืองน่านหมดนะหอมมาถึงแม้ว่าจะเป็นเงิน100-200มันนักก็ตามแต่ถ้าเอาเปาะกันนักแล้วก็จะได้อันอย่างแถมหลายอย่างก็อนุโมทนากับพี่น้องทั้งหลายเนอ ที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองได้ให้ได้หอมกันมาการพกสร้างห้างแปลงวัดวาอารามเนี่ยมันแปลงเกินแปลงสะพานขึ้นไปสู่จันฟ้าแปลงเกินแปลงสะพานขึ้นไปสู่จันฟ้าเพราะวัดวาอารามนะจะเป็นสถานที่เฮาจักทำบุญฮื้อตาลรักษาศีลแล้วก็เมตตาภาวนาก็จะต้องอาศัยวัดวาอารามตึงหมู่ตึงมวลดังนั้นท่านทั้งหลายที่ให้หอมกันมาบอกว่าจะเป็นเงินนักเงินน้อยก็ตามก็ขออนุโมทนากับกุศลและเจตนาของท่านทั้งหลายที่ได้ให้หอมกันมาบอกว่าจะเป็นนักเป็นน้อยก็ตามก็ให้หอมกันมาตามกำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายภัยอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ไปยากมายากก็ให้ท่านทั้งหลายหอมผ่านบัญชีที่พักสงฆ์เหล่ามนทาหมายเลขบัญชีก็020-208-877-257ธนาคารธกส.สาขาอำเภอดอยหล่อท่านทั้งหลายจะให้จะหอมมาทางนี้ก็ได้ถ้าบัตรจ้างก็บอกคือลูกคือหลานกดเข้ามาแล้วก็บริจาคเงินตามกำลังทรัพย์ท่านทั้งหลายถ้าบริจาคแล้วก็ขอได้โทรบอกเจ้าหน้าที่และก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนั่นก็คือท่านอาจารย์วครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์ตุลุงยองอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมว่าได้หอมแล้วเป็นจำนวนต่อใด020-208-877-257อันนี้เป็นหมายเลขบัญชีธกส.ของที่พักสงฆ์เรามนทานี่ท่านทั้งหลายจะหอมต้องพุ่นก็ได้หรือว่ามีเวลาวันพุธตั้งแต่แม่เจ้าเป็นต้นไปก็เชิญท่านทั้งหลายมาร่วมกินหอมทานด้วยกันบ่มีโอกาสมาเมื่อวันก็มาเมื่อเจ้าถ้ามีโอกาสมาเมื่อเจ้าก็ทำบุญสูนทานด้วยกันตามกำลังทรัพย์มีโอกาสมาเมื่อวันคาดว่าคงพิธีคงแล้วก่อนเที่ยงตามกำหนดการที่ได้เขียนกันเอาไว้เพราะว่าช่วงบ่ายจะไปที่วัดพระธาตุสีจอมทองเพิ่นจะมาตั้งประเรียนธรรม3ประโยคตั้งพระครูเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะอำเภอกันที่วัดพระธาตุสีจอมทองวันพุธเวลาบ่ายดังนั้นช่วงเจ้าท่านทั้งหลายก็มาร่วมกินหอมทานด้วยกันสร้างวัดใหม่นี้มันดูต่างท่านทั้งหลายเปรียบแปลงวัดเก่าเฮาบ่ถูกใจว่าโอ้ตุเจ้าน่าจะเอาโฮงไปตรงปุ่นน้อยเอามาแปลงอย่างแมะเพ่ก่อนมันบ่ถูกใจแต่นี่ดูต่างจะได้ดูต่างแปลงดูต่างปกสร้างห้างแปลงเพราะว่ามันยังเป็นวัดใหม่อยู่เฮาว่ากันไปตามมันแบบแปลนที่ได้ได้จากันไว้ที่อาจารย์วรรณชัยแนะเอาไว้ว่าอันนี้คนอยู่ตัดนั้นอันนั้นคนอยู่ตัดนี้จะเป็นต้นดังนั้นท่านทั้งหลายก็เป็นศรัทธาตีนจองห้องวัดเฮานี่ก็เพื่อช่วยเหลือเพื่อฝ่ายกันช่วยเหลือเพื่อฝ่าย
พี่หู้สองน้องหู้หนึ่งช่วยเหลือกันไปบ่มีเงินก็คือเอาแหงมาหอมเอาแหงมาหอมช่วยเปิ่นยกโต๊ะตั้งมานั่งเก้าอี้บ่มีตึงแหงบ่มีตึงเงินนี่ก็ยกมือไหว้อนุโมทนาโดยเปิ่นเพราะบุญกิริยาวัตถุ10เนี่ยมันมีการอนุโมทนาบุญเป็นต้นบ่ต้องจำเป็นเอาสตางค์ใส่ซองแล้วมาหอมอนุโมทนาบุญโดยเปิ่นก็ได้บ่มีสตางค์หอมก็หอมเป็นแห้งเป็นอย่างไปตามกำลังที่เขาจะว่ามาหาได้แล้วก็อันที่สองที่ถามว่ามาอย่างเพมาเนี่ยหยัง มาเนี่ยหยังมาร่วมทำบุญโดยเปิ่นใครหันเปิ่นสร้างวัดวาอารามใหม่เพราะว่าการสร้างวัดใหม่เนี่ยถ้ามาร่วมกินร่วมตานโดยเปิ่นร่วมสูตรโยโกห้องหยาดน้ำหมายตานฮือเทวบุตรเทวดาเนี่ยโอ้มันจะเป็นบุญเป็นกุศลต่อเฮาท่านทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลอันมหาศาลเน้อพี่น้องศรัทธาทั้งหลายวันพุธถ้าเปิ้นกินเปิ้นตานกันก็มาหอมตามกำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายนักน้อยบ่ว่ากันเพราะว่ามันดึงได้หอมกันหลายเตื้ออยู่ประเด็นนี้มีแผ่นดินกับผามตองสองอย่างนี่อยู่มีแผ่นดินกับผามตองสิ่งปลูกสร้างอื่นเนี่ยจะต้องอาศัยพี่น้องศรัทธาทั้งหลายช่วยกันเกาะกลุ่มลุ่มลาไผมีลูกมีเต้าไปอยู่ต่างจังหวัดไผมีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็จักจุงเชิญชวนเขามาบริจาคเงินแปลงหั่นแปลงนี้ถ้ามีกำลังนักก็มาแปลงห้องน้ำเป็นหลังไปแต่จะแปลงจะใดนั่นก็คือถามผู้ดูแลมีท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมว่าอันใดควรจะสร้างอย่างไรบ่ใช่ว่าใครมาแปลงอย่างก็มาแปลงตามใจก็บ่ใช่ก็นะแต่ว่าต้องมามาจากันก่อนว่าเขาจะเอาอันอย่างไว้ตัดใดสมควรจะได้พ่องใจทุนทรัพย์ต่อใดก็วันพุธก็จะมีการแห่เอาพระพุทธรูปไม้หนุนประเดี๋ยวนี้เขามีตึงพระเจ้าไม้พระเจ้าแก้วแล้วก็พระเจ้าตองเหลือง3อย่างครบละก็แหมบะเมินก็จะมีพระเจ้าเกิดขึ้นที่นี่หลายๆตนหลายๆองค์ด้วยบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ผู้กึศกินหอมตาลและพี่น้องศรัทธาทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วพี่น้องศรัทธาบ้านเฮานี่หมู่ที่3เนี่ยก็จะต้องช่วยเหลือเฟื้อฟ้ายกันปีหู้2น้องหู้1ไปจักจุงเชิญชวนเอาผู้ที่มีสตางค์มาช่วยกันปกสร้างห้างแปลงหอมกันไปคนเล็กคนน้อยเพิ่นจะเอาแปลงอย่างอันอย่างก้อนแปลงอันอย่างรูนนี่ก่อยว่ากันไปเขามีกำลังทรัพย์ก็หอมไปตามนั้นวันพุธก็จะได้ฟังพระเจ้าประสงค์9รูปเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิวัดใหม่วันนี้พระเจ้าประสงค์10 กว่ารูปถึงสามเณรก็ได้สาธยายธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอันเป็นพระธรรมเทศนาการแรกของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ญาณธรรมแล้วก็สั่งสอนเวนยสัตว์ทั้งหลายโดยการแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรวันนี้พระเจ้าประสงค์ก็ได้น้อมนำเอาพระสูตรนั้นมามาจามาเทศนามาสาธยายให้เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังวันนี้ก็ต้องขอตัวอีกก่อนจริงๆแล้วว่าจะเบี้ยวท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์เพราะว่าเป็นไข้มา2 วันละวันนี้มาตอนหันว่ามันยังแควนก็เลยปกผ้าปกครัวมาห่วมกินหอมตาลโดยเพิ่นแถมประการหนึ่งก็หับปากอาจารย์อภิวัฒนวิกรมไว้ว่าจะเอาเตียนมาให้ตามปูจาพระแก้วเจ้าตั้ง3 พระการพระแก้วเจ้า5 จำพวกแล้วก็จะได้มาร่วมสูตรโยโกห้องโดยก็จึงได้เป็นสาเหตุที่ว่ามาเนี่ยอย่างจะใดวันนี้ก็ขอแตบไต้ไหว้สาครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งวัดตั้งวาเจริญพรพี่น้องศรัทธาที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองขออนุโมทนาเน้อขอบุญปกปักรักษาท่านทั้งหลายเน้ออายุวันโนสุขังปะลังสาธุครับได้ฟังทัศนสำเนียงของอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เด้อญาติโยม
หรือว่าครูบาแดงเพิ่นอยู่วัดแม่ห้องไคร้แต่ก่อนตุลุงว่าวัดห้วยห้องไคร้บ่ใช่เนอะอันนั้นโครงการพระราชดำริเพิ่นว่าวัดแม่ห้องไคร้เพิ่นดูแลถึง4วัดเลยนะโยมนะถึงบนดอยโดยหลายที่นะเพิ่นจะมีงานส่งน้ำพระธาตุในวันที่28เป็นวันเดือน9ดับพอดีนะก็ภาคบ่ายก็ไปอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปร่วมทำบุญส่งน้ำพระธาตุที่วัดแม่ห้องไคร้อำเภอดอยสะเก็ดของอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นก็มีหลายอย่างเนอะสถานเนอะเปิ้นก็มีจิตที่ว่ามีจิตไปช่วยสงเคราะห์หลายที่หลายทางโดยเฉพาะก็วันที่2ที่3นี้ก็จะไปนอนพุทธมะดอยนางแก้วงานแห่สารูปร่วมบนของครูบาถึง2ก็จะได้ไปกับที่ห้านแถมเนาะโอกาสตอนนี้ขอฟังตังจดตี้ครับเนาะท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ไวสานิมนต์นะครับเนอะพรุ่งนี้จะมีอาการอย่างพ่องให้นะครับไวสาครับผมครับขอน้อมกราบถวายความเคารพพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าที่อยู่ณที่นี่ก็ดีที่ฟังรายการขณะนี้เจริญพรพระแม่สถาญาติโยมทั้งหลายก่อนอื่นขอโมทนาสาธุกับโยมรายหนึ่งเพิ่นโทรมาบริจาคร่วมอยู่ 10,000 บาทเนาะแต่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยในส่งที่เฮาท่านทั้งหลายท่านครูบาอาจารย์นำศรัทธาสวดมนต์ตะกี้หลังจากสวดมนต์แล้วโยมก็โทรเข้ามาที่อาจารย์ท่านพระครูวิวัฒนวิกรมร่วมทำบุญจำนวน 10,000 บาทไม่ประสงค์ออกนามนี่เป็นอานิสงส์เกิดขึ้นแล้วกับเฮาท่านทั้งหลายที่มีจิตเจตนาอันดีด้วยการประโลภกันกึดวัดกึดวาที่นี่ก็ด้วยสาเหตุว่ายุคนี้สมัยนี้บ้านเมืองมันพัฒนาศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะเรื่องถนนหนทางน่ะพอมันเข้าไปที่ไหนมันนำความเจริญไปแต่ศรัทธาญาติโยมลองสังเกตว่ามันผ่านบ้านเมืองที่ไหนแล้วมันจะทำให้วิถีชุมชนคนเฮามันมีการกระทบบางที่บางแห่งก็แปลงสะพานลอยข้ามหากันบางที่ก็แปลงอุโมงค์ลอดไปตามทางที่มันเปลี่ยนไปได้แต่ว่าบางที่บางแห่งนั่นมันจะด้วยสภาวะเหมาะสมอย่างใดหรือบ่เหมาะสมเปิ้นมาได้แปลงต่างให้สะดวกคือศรัทธาญาติโยมที่เคยสัญจรข้ามไปมาระหว่าง2ฝากถนนเนี่ยก็มีปัญหาสาเหตุนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่จะต้องมีดำริการสร้างวัดเกิดขึ้นมาในที่นี่ก็เพราะว่าวัดเก่าวัดเดิมที่ศรัทธาญาติโยมเคยไปกินไปตามนั่นอยู่คนละฝากถนนคนเฒ่าคนแก่จะข้ามก็ยากลำบากเพราะว่าถนนซีเลนสายเชียงใหม่ฮอดนี่มันจะมีรถวิ่งนักศรัทธาเพราะมันเป็นสายท่องเที่ยวอำเภอไดหล่อนี่อยู่ระหว่างอำเภอจอมตองกับอำเภอสันปะตองซึ่งแยกมาจากอำเภอจอมตองเพราะนั้นถนนสายเชียงใหม่ฮอดนี่เป็นถนนที่มุ่งตรงมาหาแหล่งท่องเที่ยวก็คือโดยอินทนนท์เป็นหลักและป่ายปะปอทางใต้จากอำเภอจอมตองไปอำเภอฮอดนั้นมันมีต้าหินต้าทรายอยู่เพราะนั้นรถบรรทุกที่ขนหินขนทรายมันจะวิ่งนักขนาดป่ายปะปอรถขนขยะจากตัวเมืองเชียงใหม่ล่องไปอำเภอดอยเต่าบ้านแหมมันมากมายถ้าเขามาอยู่อาจารย์ว่ารถวิ่งนักแต่นักว่าเพราะนั้นคนเฒ่าคนแก่เฮาหมดสิทธิ์ที่จะข้ามถนนคนเดียวได้จะรถถีบรถเครื่องไปก็ลำบากหลายท่านหลายคนต้องประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยบางทีก็ถึงแก่ชีวิตก็มีอันนี้ก็เป็นที่น่าเอ็นดูสงสารแล้วศรัทธาญาติโยมบอกในเมืองไทยเฮาประเทศไทยเฮาเพิ่นประกาศว่าเข้าสู่ยุคของผู้สูงอายุละคือจำนวนคนแก่คนเฒ่าในสังคมจะมีนักกว่าคนหนุ่มคนสาวคนที่เป็นวัยทำงานหาลองมาแยงพ่อก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่าในครอบครัวนั้นบรรดาลูกเต้าที่จะมาดูแลพ่อแม่เดี๋ยวนี้ก็มีภาระนักขึ้นต้องไปสวะหากินก็โอกาสที่จะคอยบริการป้าพ่อป้าแม่ไปวัดไปวาคงยากลำบากน้อยลงแล้วเฮามาคิดถึงวัยผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ไปได้นี่เขาก็จะบ่ค่อยคิดเรื่องวัดไก่วัดใกล้วัดยากลำบากเขาบ่คิดถ้าได้เพราะเขาบ่ได้หันประโยชน์ที่จะไปตลอดแต่พอวัยผู้สูงอายุแล้วนี่ความสุขของคนเฒ่าคนแก่ถามว่ามันจะมีที่ไหนมันการกินการอยู่บางสิ่งบางอย่างก็พรั่งพร้อมสมบูรณ์แต่ว่าใจมันยังเป็นทุกข์ใจมันยังโหยหาเรื่องความดีเรื่องบุญกุศลก็จะต้องไปวัดไปวานั่นแหละคนเฒ่าบางคนกองหา9 วันศีล
กากบาทไว้แล้วบนปฏิทินว่าวันไหนมันจะเป็นวันศีลอุ่นใจใครไปวัดพอวัดไปยากลำบากก็เป็นดีดูได้ก็พอจะขอลูกขอหลานก็เกรงใจเขาบ่มีเวลาที่จะบริการจะติดคนอื่นไปก็ทุกอย่างเมื่อมาเล็งหันตรงนี้ว่าเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุเรื่องความปลอดภัยของมวลบรรดาศรัทธาญาติโยมเขาก็ต้องควรจะแป่งวัดแป่งวาเพื่อได้ใช้บริการอย่างวัดเรามณฑาที่ตั้งนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านพอดีมันเป็นตั้งซุ้มนะเฮามาหันแล้วศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์บางขั้นบางคนก็ไม่ได้มาหันได้ยินก็เสียงแต่พอมาหันแล้วก็เปิงดีสร้างเปิงดีแปลงหลายท่านหลายคนก็บอกว่ามันเหมาะนะที่จะแปลงเพราะว่าจะอำนวยความสะดวกแก่ศรัทธาญาติโยมผู้มากินมาทานอย่างนี้ประกอบกับเหมือนท่านพระครูชลทานพิทักษ์ว่าตะกี้บางที่แค่แปลงแต่เนอะบ่มีตี้มีกษัตริย์ซ่อหาตี้บ่ได้บางที่บางแห่งมีตี้บ่มีตังบ่มีเจ้าศรัทธาที่จะไปกึดร่างสร้างแปลงวัดอันนี้เหตุการณ์เนี่ยตามมาว่าที่สถานที่นี้เนี่ยมันประจวบเหมาะที่สามารถเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าเขาจะยังบอกสามารถที่จะหาเงินทองไปปลดหนี้หรือว่าไปใจกล้าตี้คือกับเจ้าของตี้เดิมเปิ้นแต่ก็เป็นคงพอไปแล้วคงจะเป็นเรื่องมันยากเกินวิสัยสำหรับหมู่เฮาที่จะช่วยกันต่อไปหน้านะหลายตี้หลายแห่งพวกก็กึดอย่างเฮานี่แหละทำอย่างเฮาในที่สุดก็สำเร็จได้ว่าเกินวิสัยที่เราจะทำได้ในฐานะที่เป็นจะพูดด้วยกันที่หันก้าวการสร้างวัดสร้างวาถามว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหลายท่านหลายคนบอกว่ามันจะเกิดความแตกแยกก่อหลายท่านหลายคนคิดอย่างนั้นหลายที่หลายแห่งก็เป็นอย่างนั้นบอกว่าจะเกิดความแตกแยกก่อความแตกแยกนี่ถามว่ามันจะเกิดเพราะอย่างมันไม่ได้เกิดเพราะอย่างหรอกมันเกิดที่ความคิดเฮาบ่ได้ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมพี่น้องบนเขาบนดอยเหมือนกับอาตมาเขาเคยไปกับท่านอาจารย์วรรณชัยทั้งหลายที่หลายแห่งในหมู่บ้านเดียวกันนั่นบ่ได้คนหมู่มีทั้งหลายศาสนาอยู่ร่วมกันเพื่อนสามารถอยู่ร่วมกันยังมีความสุขเกื้อกูลกันตลอดเพื่อนบ่มีการคัดแย้งศาสนานั้นมีงานศาสนานี้ก็ไปช่วยเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาบ่มีความขัดแย้งบ่มีความผิดพ้องหมองใจอยู่กันยังมีความสุขเฮาอาตมาก็มาเกิดว่าเฮาคนบ้านลุ่มเนี่ยถ้าเฮามาเทียบแล้วการพัฒนาด้านการศึกษาก็ดีหลายสิ่งหลายอย่างเฮาก็เทียบเท่าว่าเฮาเจริญกว่าบนเขาบนดอยแต่ถ้ายังกึดอย่างอันอยู่เฮาก็แสดงว่าจิตใจเฮาคงแย่กว่าเปิ้นก้าที่เฮามากึดถึงความขัดแย้งเพราะนั้นความคิดเหล่านี้ถ้าเฮามืนตากว้างเฮาไปหู้ไปหันหลายๆที่แล้วสิ่งเหล่านี้จะบ่มีเลยในความคิดว่าคำว่าขัดแย้งมีแต่การรวมสมานฉันท์เท่านั้นเองวัดเองเป็นที่จะทำให้เกิดความสุขศรัทธาญาติโยมอาตมาไปเจ้าว่าเวลาเราตุกกายนั่นเราก็จะไปหงยาเพื่อไปดูแลรักษาสุขภาพคือมันอยู่ได้ไปหาหมอไปบำบัดรักษาแต่เวลาเราตุกใจเราจะไปที่ไหนเอาโรงพยาบาลเนี่ยถามว่าอยู่ดีๆเขาค่อยไปหงยาก่อนหงยานั่นแปลงงามแตะงามว่าเขาปากันไปแอลพ่อไปนะเมินเสถิดหมอนาดเขายังไม่ค่อยไปเนาะก้อนหมอนาดก็ก้องหาเขาจะได้ปิกบ้านก่อลองไปนอนอยู่โรงพยาบาลก็ก้องหาที่จะปิกบ้านคนเฒ่าซ้ำหายนะกลัวไปได้ไปวัดกลัวหมอจะนัดวันนี้วันศีลก้าบัลล่างไปอย่าตัดวันศีลนะก้าอย่างเนี้ยเพราะนั้นมาคิดถึงว่าตุกกายเขาไปหาหมอได้แต่ตุกใจเขาจะไปที่ไหนมันก็ต้องไปวัดศรัทธาญาติโยมนะหรือศาสนาอื่นเพิ่นก็มีที่เพิ่งของเพิ่นคิดอิสลามเพิ่นก็มีที่เพิ่งทางใจเพิ่นก็ต้องไปแสวงหาตามเพิ่นเพราะนั้นเราคิดใจกว้างแล้วโดยเฉพาะหมู่เฮาที่เราเป็นพระสงฆ์เนี่ยเฮาเผยแผ่เฮาถ่ายทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อบำบัดทุกข์เพื่อคลายทุกข์แก่มวลบรรดาคนที่อยู่ในโลกนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นในชีวิตของพระองค์ท่านได้ศึกษาศาสตร์แห่งการพ้นทุกข์หรอหันว่าชีวิตมันเป็นทุกข์เพราะนั้นก็จะหาเพื่อที่จะวิธีทางในการพ้นทุกข์เฮาเองเป็นพระสงฆ์ก็ดีหรือว่าเป็นผู้เข้าใจในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเฮาก็ต้องเป้าหมายนี่แหละมาเป็นประเด็นในการทำงานของหมู่เฮาว่าที่ไหนก็ตามที่ไหนก็จ้างชุมชนไหนก็ดีที่มีความทุกข์กายทุกใจอันใดก็ดีเฮาก็จะต้องเข้าไปคลี่คลายหรือว่าไปช่วยเพิ่นเหมือนหมู่เฮาต้านทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกันณวันนี้อาตมาเองในนามของพระสงฆ์ขอโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง
ที่มีความคิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเป็นกองเดียวกันในฐานะเขาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหมือนเดียวกันเกื้อหนุนกันนะที่จะทำความดีนี่คือให้สำเร็จต่อไปข้างหน้านั่นศรัทธาญาติโยมเวลาทำมาวัดแล้วบรรยากาศของวัดจะต้องเป็นที่ฮือความสุขอาตมาสังเกตวันนี้ตั้งแต่เริ่มบุกเบิกมาเนี่ยทุกคนมาทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขถึงแม้เขาจะเหน็ดเหนื่อยญาติโยมบางคนบอกว่าโอ้ท่านเหยปีกไปถึงบ้านมาคืนรับเหมือนเพื่อนบุบนี่มันอิดมันอ่อนมาถึงวันการใต้การเหนือแต่ก็มีความสุขมีความสุขที่ได้มาทำร่วมกันอาตมาครูบาอาจารย์หันแล้วก็ชื่นใจโอ้นี่เนาะวัดเป็นที่ฮือความสุขมาทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขแล้ววัดเองจะต้องเป็นที่สมานกลมเกลียวของคนในชุมชนนะคนในชุมชนบางทีเขาเครียดกันเขาจังกันด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเพราะการเมืองท้องถิ่นนี่ก็สำคัญที่สุดนั่นปลาคนแตกกันเนาะเลือกตั้งพ่อหลวงเลือกตั้งอบตพ่องก่อนมาได้มากลายเป็นปอกเป็นระบบว่าบ้านไหนเมืองไหนมีเหมือนกันหมดอาตมาว่าคือเอาวัดเป็นที่ตัวประสานเวลาโคดกันจังกันยังบ้านยังจองนี่โอ้มถ้าไปหามันปะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีการมีงานตายเป็นเมนน่าไปหากันแต่เมื่อมีวัดควรจะมาวัดเอาวัดเป็นที่ประสานสมานสามัคคีเนาะวัดที่จะเป็นหล่อมละลายพฤติกรรมที่บดีแก่หมู่เฮาเข้ามาร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเพราะนั้นคติในใจได้มากับครูบาอาจารย์ได้มาขึ้นวัดขึ้นวาช่วยกันกับสถานีสิ่งที่เป็นอุดมคติคือว่าเมื่อเข้าวัดแล้วขอให้มีความสุขนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะนั้นการที่เราได้ร่วมกันนี้ผู้ที่เกื้อหนุนก็ดีศรัทธาญาติโยมที่ได้หอมได้ให้ได้หอมมาโดยที่ยังไม่ได้หันกับตาได้ยินก็เสียงก็ร่วมกันมาทำบุญเหมือนโยมตะกี้ก็โทรมาหรือว่ากดมาบอกว่าขอร่วมบริจาค10,000 บาทโดยที่ประสงค์ออกนามเนี่ยอาตมาเกิดว่าก็ด้วยว่าเขามีอุดมคติมีความคิดอันหนึ่งอันเดียวกันว่าวัดเป็นที่สร้างความสุขวัดเป็นที่สร้างบุญสร้างกุศลเขาถึงกล้าที่จะคิดจะทำร่วมกันอย่างนี้อันนี้ขอโมทนาเนาะกับศรัทธาญาติโยมกับครูบาอาจารย์ที่มีส่วนร่วมช่วยกันบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเงินก็ได้แต่เป็นเรื่องกำลังใจในการที่จะมาฮื้อกำลังใจซึ่งกันและกันถ้าวันพรุ่งนี้ซึ่งมันเป็นฤกษ์งามยามดีในการเปิดตี้ก็ขอถ้าว่าใกล้เนาะมีโอกาสได้มาร่วมกันในการทำบุญช่วงเจ้าก่อนงายก็จะมีการตักบาตรใส่บาตรทุเจ้าประมาณกี่ตัวทุเจ้านับแล้วประมาณจะเป็น10 ป่ายก็ฮะ อาตมาบอกโยมว่าทีแรกก็2-3 โต๊ะนี่เนาะโอ้เอาไปมามันเป็นโหลมันแบบนี้ถ้าจะมี10 ป่ายเนาะเพราะนั้นศรัทธาญาติโยมเตรียมอาหารมาใส่บาตรเจ้าอาหารสดนี่นะเสร็จแล้วก็พอขวายมาเขาก็8 โมงเกินนี่จะได้ทำพิธีตั้งวัดนี่ก็ยังมีพิธีบวงสรวงกับเทพไตรเทวาลักษ์ได้รับรู้รับทราบตั้งบ้านเขาก็จะมีการแห่อัญเชิญพระพุทธรูปอาตมาเองได้เอาพระพุทธรูปจากวัดมาถวายไว้ที่นี่องค์หนึ่งคือเป็นผ้าไม้บรรนุนหน้าตักก็กว้างอยู่แล้วก็ประมาณตัวคนเขาเนี่ยเนาะแล้วก็ทำจากไม้บรรนุนแกะสลักเป็นพระหลวงพ่อเพชรจำลองหลวงพ่อเพชรที่อยู่จังหวัดพิจิตรวัดท่าหลวงนั่นชื่อเปิ้นงามนามเปิ้นเพราะเนาะไม้บรรนุนหลวงพ่อเพชรใครเอามาเป็นมงคลละเลิกประดิษฐานไว้ในศาลาหลังนี้ที่เขาจะสร้างเป็นวิหารชั่วคราวนี่แล้วก็มาเต้าแต่นั้นหมายมีท่านอาจารย์ท่านพระครูสาธิตสารคุณท่านเจ้าวาดวัดหนองผ้าขาวอาตมาก็ขอว่าท่านอาจารย์ไข่ตาลผ้าแก้วสักองค์เนาะเอาเพื่อเอามาเป็นประธานบนโต๊ะที่เปิ้นบวงสรวงนะท่านอาจารย์ท่านพระครูได้ยินก็ยินดีปีดาบอกโมทนาสาธุเพื่อนก็ตาลผ้าแก้วหินขาวอมชมพูมาองค์หนึ่งหน้าตัก5 นิ้วอันนี้มาเป็นประธานบนโต๊ะแต่นที่เขาจะได้บวงสรวงแล้วส่วนในที่บนโต๊ะหมู่บูชานั่นอาตมาเองได้ฮือสลาแบงชื่อแต้ลืมละโยมพินิจบ้านเพื่ออยู่ติดวัดในพอดีเป็นศาลาหล่อพระที่งดงามละอ่อนอายุบัจจัยนักเตื้อเคยเป็นศาลาไปปั้นพระประธานที่วิหารหลวงวัดม่อนห้วยแก้วอาตมาหันฝีมือก็เลยกึศจะละอ่อนคนนี้ฝีมือดีก็เลยแล้วพอดีมาแปลงวัดติดกับวัดศาลาบ้านศาลานี่ก็เลยบอกว่าพระองค์แรกของอารามแห่งนี้ของวัดเหล่ามณฑานี่ขอให้เธอได้ตาเนอศาลาเป็นองค์แรกจะองค์น้อยองค์ใหญ่แต่หัวไม่มือนะกันแต่ขอเป็นองค์แรกที่ตานจากเธอก็บอกว่าคนอื่นห้ามตานเนอ
แต่กี้ในก็โอ้แกได้ยินก็มีความปิติโอ้มีในใจผมแล้วอาจารย์ผมมีองค์หนึ่งผมจะมาตานที่นี่แต่กี้เอามาตานแล้วองค์5องค์9นิ้วเนาะเป็นศิลปะผ้าสิงห์หนึ่งปางมารวิชัยแบบศิลปะแบบเชียงไฮ้อู้สามสัมภาษณ์ตะกี้หล่อด้วยเนื้อโลหะเนื้อเงิน2กิโลและเนื้อนิกเกิลแหม5กิโลรวมน้ำหนักแล้วประมาณ7กิโลราคาเท่าไหร่ก็ถามเอาลุมตึงมดตึงมวลท่านตึงแก้แห้งถ้าเป็นปกติก็ประมาณ 50,000 บาทนะองค์น้อยนี่ 50,000 บาทนะแม่นะเป็นผ้าจะเป็นผ้าประจำยังอารามเป็นวัดแห่งนี้เป็นปฐมฤกษ์แล้วโยมแบงก์ก็บอกว่าผมใครตั้งชื่อสลักไว้ที่ฐานว่าจะชื่อผ้าอย่างดีถามครูบาอาจารย์ก็นอกก็เลยถามไปถามมาไปถามท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เธอชื่อยังก็พินิจเพราะฉะนั้นเราใส่ชื่อว่าพระปฐมพินิจมณฑาเป็นองค์แรกในการตันไว้ที่วัดเหล่ามณฑาแห่งนี้แล้วก็ต่อไปหลายองค์ก็คงจะเป็นฝีมือของช่างคนนี้แหละที่ได้มาปั้นที่ได้มาหล่ออย่างที่สถานที่นี่ซึ่งเป็นเนื้อเป็นนอเนื้อของที่นี่เป็นศาลาซึ่งเป็นศาลาฝีมือดีของอำเภอดอยหล่ออันนี้สิ่งหลายๆอย่างมันเป็นเหตุมันมีคำว่าบังเอิญมันเป็นสิ่งที่เปิ้นจัดสรรไว้แล้วเพียงแต่เขาบอกว่าคนไหนจะต้องมาทำหน้าที่อันใดในการที่จะสร้างวัดอันนี้เกิดขึ้นมานะหลายเรื่องหลายอย่างแต่ที่อู้กันมาว่าพอเขาเริ่มขึ้นวัดมันก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่จะเป็นตัวเชื่อมโยงทำให้ปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราจะทำมันคลี่คลายไปในเรื่องทิศทางที่ดีได้อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะกับศรัทธาญาติโยมเพื่อมีความปิติต่อกันแล้วก็หลังจากที่แห่พระเข้ามาเพื่อนวงสวงเสร็จแล้วเขาเอาพระมาตั้งบนแท่นเขาก็เริ่มทำพิธีทางสงฆ์พระสงฆ์ที่นิมนต์มาจำนวน9 รูปไปถอนก่อนเนาะถอนตี้ทั้ง2 ผืนนี่เสร็จแล้วก็มาเจริญพุทธมนต์แล้วก็ถวายทายธรรมแล้วก็เลี้ยงเพลถวายเพลก็เลี้ยงเข้าพระสงฆ์ก็เป็นว่าเสร็จพิธีในวันนั้นวันพรุ่งนี้ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมได้เตรียมตัวตามนี้เนาะจะมามาได้พอสมควรแก่เวลาขอได้เตรียมกิจมันเดิกละต่อไปจะยืนโยนไม้ให้ท่านอาจารย์อภิวัตรพระครูเวทนาวิกรมเพราะสถานีเพิ่นปิดแล้วเนาะขอได้นิมนต์ท่านได้ต่อครับผมนิมนต์ครับปิดเลยกะเนาะรวดปิดเลยเอาศรัทธากลับบ้านได้ใส่บาตรวันพุกลูกเจ้ากินพักทั้งปลายลูกควายกินพักทั้งเก้าลูกเจ้าได้หลายลูกควายได้น้อยใครมีบัวละวงก็เอามาลงที่เมืองนี่เนอะข้างเมืองดอกบัวละวงตัดแล้วก็เอาเป็นเงามัน7 วันในน้ำหดเตื้อเขาจะหับหดถือเปิ่นตึงสูบมา7 วันในหดเตื้อพุทธรักษาชื่อก็เป็นมงคลชื่อต้นพุทธรักษาคือดอกบัวละวงหงอามาตย์ในธรรมมีในธรรมแต่กี้อู้กับท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ละอ่อนที่อันจะเกิดปีนี้ตั้งชื่อเนอะถ้าเป็นป้าชายเด็กชายมนทา ถ้ามันเท่ามาที่เกิดเมื่อไรเกิดปีเพื่อนแปลงวัด อุ้ยเกิดเมื่อไรเกิดปีเพื่อนแปลงวัด ถ้าเป็นแม่ยิงกับมนทารีมนทริกอีเนอะถ้าเป็นแม่ยิงนะเราอ่อนบ้านเฮาไผเกิดปีนี้ไผหาล่องเล็งพอละไผ7 เดือน8 เดือน6 เดือนเนี่ยไปถึงฮอดสุดปี65ถ้าเป็นแม่ยิงตั้งชื่อเด็กหญิงมนทริกาปอจายนี่เด็กชายมนทาเด็กหญิงมนทริกาเนี่ยมันจะได้จำนะก็กลับบ้านเดี๋ยวมันเป็นชื่อฝรั่งเนาะเป๊ปซี่เป๊ปเซอร์แอปเปิลงามดีมนทริกาเป็นดอกไม้บนสวรรค์มนทาดอกไม้บนสวรรค์ต่อไปก็ดอกมนทานี่เป็นดอกที่เปิ้นปูชาพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ลงมาปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา
ตอนที่พระนางสิริมหามายารับฝันหันจ้างเอาดอกมาบูชาแล้วก็ดอกมณฑาลบตกจากสวรรค์มาบูชาตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แล้วก็วันจตุรงคสันนิบาตวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมจุ่มนุมกันพระพุทธเจ้าเพิ่นประกาศพระพุทธศาสนาเมื่อพระสงฆ์ไปเผยแผ่ธรรมะก็มีดอกมณฑาลบนี่มาตกลงมาแล้วก็ที่ครั้งสำคัญที่สุดที่ได้บอกไปตะกี้ครั้งสำคัญที่สุดก็คือตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองกุสินาราพระมหากัสสปะเถระนี่เป็นพระนักธุดงค์เป็นพระนักธุดงค์บนใครจะเดินธุดงค์นี่ต้องเอาวัดปฏิบัติของพระมหากัสสปะปูจาพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะเถระเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์500 รูปเปิ้นจะมาบูชาพระพุทธเจ้าเปิ้นบูชาพระพุทธเจ้าตั้งใจว่าจะมาไหว้พระพุทธเจ้าไปภาคกลางป๊บลบฮ้อนก็มีอาชีวกะคำว่าอาชีวกะก็คือนักบวชนอกศาสนานักบวชนอกศาสนาคนนี้ไปร่วมงานเขากำลังเกียมที่จะป่งศพพระพุทธเจ้าอาชีวกะก็เปียดอกมณฑานี่ลุกที่ในงานมาเหตุดอกหนึ่งก็เตียวส่วนทางพระมหากัสสปะก็พักกลางตังลุงไปไหนมาเอกลูกเมืองกุสินารามานี่เปิ้นมีงานอย่างพุทธเจ้าเปิ้นดับขันธ์ไปแล้วปรินิพพานไปแล้วก่อนทีก็พระมหากัสสปะก็ถามก่อนเอาดอกนี่ลูกไหนมาเอกดอกนี่มันจะตกเมืองมนุษย์นะดอกมณฑานี่มันตกปุ่นดอกเมืองสวรรค์ปุ่นเอาลูกไหนมาอาชีวกะก็ว่าเอาลูกปุ่นกุสินารามาพระมหากัสสปะก็หูแล้วนี่พุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเข้าใจเฮ่งบอกให้ภิกษุทั้งหลาย500 รูปเข้าใจเฮ่งไปเนอไปไหว้พุทธเจ้าเนี่ยอันนี้ดอกมณฑานี่เป็นดอกหอมจะให้กลิ่นในตอนเจ้าเมื่อเจ้ามาส่งกลิ่นหอมเขาปลูกแวดนี่เมื่อเจ้ามาหอมไก่นี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะอันพวกก็เฮือตุลุงยองเปิ้นมาอู้ต่อส่งข้อมูลเฮือตุลุงแล้วบางคนอาจจะรับละสถานีก็ขอได้ยุติการได้ประชาสัมพันธ์การได้จัดรายการภาคสนามไว้ยุติไว้เพียงเตอีก่อนครูบาอาจารย์เจ้าเปิ้นก็จะได้พักผ่อนศรัทธาญาติโยมบางท่านเปิ้นก็จะได้มานอนที่นี่ท่านที่ฟังวิทยุก็นึกภาพไปโดยถ้าใครหันภาพก็เข้าใน YouTube ของวัดไฝหินเข้า Facebook ของวัดไฝหินหันภาพไปโดยถ้าจะฟังเสียงวันผู้มาเจ้าก็9 สถานีตี 3ศรัทธาอยู่ใกล้อยู่หิมนี่ก็ไหลไปที่ 103.50 ตี 3ไหลไปที่ของบ้านทุ่งเรดิโอญาติโยมอยู่จังในหัวในเวียงเมืองเชียงใหม่สันทรายสารปีแม่แตงแม่ริมโดยสะเก็ตอันนี้ก็ฟังที่ 104.50 วัดไฝหินตังเวียงปะเป้าปนก็ฟัง 90.0 มาค่ำยามคืนนี่ก็ฟังที่ดอยหมอกเรดิโอทุกขึ้นวันพวกนี้เปิ้นจะถ่ายทอดหลายท่านก็ถามว่าจะหอมที่ดินอย่างใดเมื่อใดอันนี้วันพวกจะแจ้งรายละเอียดแล้วเราจะเกี่ยมกันไว้ปลายปีพุ่นก่อนเนาะอันนี้เราก็ก้อยมากะมาเกี่ยมกันดีๆคือศรัทธาเขาแล้วเข้าแล้วน้ำคือเข้าได้เข้าหลองให้ก่อนเกี่ยวเข้าอย่างแล้วหมดเราก็ก้อยมากินมาตานเรื่องที่ดินต่อไปเนาะ
เอาละขอได้ยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงได้บังเกิดแก่เจ้าของสถานีทุกคลื่นครูบาอาจารย์ที่สละเวลาร่วมกันเผยแผ่ธรรมะเพื่อพุทธศาสนาตลอดจนถึงพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ที่บ้านที่จองรับดีฝันดีเหมือนกันกูคนกูตันส่งเวลาให้ตุลุงยองได้ลาสุดท้ายฝืนไฟอย่างใดก็ว่าไป นิมนต์จบครบถ้วนนิมนต์ก็สมควรเวลาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังหลากหลายเนอะครูบาอาจารย์ได้มาอู้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้สาธยายธรรมเกี่ยวกับดอกมณฑาทิพย์โดยเพื่อก็ส่งข้อมูลตรงลงจะเอาเมื่อเจ้ากรรมแต่บางทีเพิ่นหลับละ อาจารย์เพิ่นส่งข้อมูลบรรพวกก็จะได้มาอู้มาเอินกันเนาะสำหรับในวันนี้ก็ขออนุโมทนาเนี่ยกับญาติโยมทางบ้านทางจองขอบคุณทางคณะทางฝ่ายหินที่เพิ่นมาถ่ายทำโดยการนำทีมโดยทุกพี่หนุ่มโดยเนาะพอสมควรแก่เวลาสำหรับในค่ำคืนนี้ก็เห็นจะฟืนไฟบุหรี่ไม่สูบได้เป็นการดีจุดธูปจุดเทียนบูชาพระบูชาเจ้าหุงข้าวต้มแกงทำเสร็จสับดับไฟเสร็จเรียบร้อยรับฝันดีเมื่อคืนนี้ราตรีสวัสดิ์จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลัง